ฮือหูนะหูตลอดหูตัวว่าจะคิดจะทำจะอู้จะคิดอย่างนะจะไปฮือมันเป็นอกุศลฮือคิดอย่างแต่สิ่งดีๆเนาะตอนนี้ก็อู้ธรรมะไปหน่อยนึงเปิดหัวไปก่อนก็เดี๋ยวให้จะเปลี่ยนกันตุ้ลุงเนาะตุ้ลุงยองตอนนี้ยังมาออกนอกมาอู้ออกจากอันนี้เตือนเนี่ยมาออกกระเครื่องกระจายเสียงเตือนเนี่ยออกแค่วิทยุเนี่ยเนาะตอนนี้คงจะถ่ายทอดแล้วเนาะตุ้ลุงแม่ก็เพิ่นออกเสียงวิทยุแล้วเนาะพอใจอู้ไปคนเดียวลุ่มพออย่างผีบ้าเนี่ยตั้งนอกก็ไม่ได้ยินเนี่ยได้ยินตัวเก่าแล้วเอาหัวอันอย่างว่าวิทยุเอาที่ฟังในครอบหูเนี่ยอู้ไปออกมาออกกับโบหู ก็นึกว่าตัวลุงจุกันนั้นอู้หมอคนเดียวนี่ไงนั่นเนาะแกเนี่ยจะได้อยู่เป็นกู้เป็นกิมกันเนี่ยวันนี้วันจนถึงแล้วจึงเสร็จงานพวกนั้นเนาะโอ้วันนี้ก็อย่างว่านะหลายตีหลายตังเป็นวันสุดท้ายละวันเกือบรองสุดท้ายของเทศกาลกาละเวลาที่จะทอดกฐินกันแล้วพอถึงวันแห่งพวกนี้วันเดือนเพ็งเนี่ยหมดเวลาทอดตึ้งได้ละใครจะมีเจ้าภาพมีเจตนาจังใดก็ได้นะเปิ้นถึงมาได้มามีพระบรมพุทธานุญาตละเปิ้นฮือเดือนเดียวนั่นน่ะเปิ้นฮือเดือนเดียวนะต่อไปนี่ไผจะให้จะฮ้องจะให้ทอดกฐินก็ต้องรอปีแน่พุ่นนะรอปีแน่ใครจะเป็นเจ้าภาพกฐินก็จองกันวัดใดก็แล้วแต่ที่เปิ้นมีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาท่วนไตรมาสจำพรรษาที่หั่นแล้วก็นำไปถวายนะเรื่องผ้ากฐินเป็นของเรื่องผ้าก็จริงนะตุเจ้าที่ได้รับผ้านั้นพวกก็ได้รับอานิสงส์ของเปิ้นแล้วท่านที่ได้รับกฐินก็ได้รับอานิสงส์เปิ้นเนี่ย แต่ว่าเรื่องของหมู่เฮาที่เฮาจะได้วัดวาอารามต่างๆที่จะได้ก่อสร้างก็เป็นแห่งส่วนหนึ่งนะอันนี้เป็นเรื่องของบริวารนะเรื่องผ้าก็อานิสงส์ของผ้าก็รับไปตุเจ้าก็ได้รับไปอานิสงส์ของญาติโยมในส่วนของที่ถวายได้ถวายผ้าก็เป็นแห่งส่วนหนึ่งนะได้ฮื้อถวายเครื่องนุ่งห่มเหมือนได้ฮื้อได้ถวายผิวพรรณวรรณะนะคนเฮาเนี่ยวรรณะผ่องใสอานิสงส์นี้ได้ทานกฐินจะทำให้เกิดมาจากใดจะได้เป็นแต่เจ้าคนนายคนนะจะได้เป็นหัวหน้าเพิ่นตลอดนะมีลูกน้องบริวารมากมายพ่อยังพ่อเฮาได้ไปเจิญเพิ่นมาเจิญเพิ่นมาร่วมกันหรออย่างเงี้ยมาจวนกันเป็นบริวารเป็นเพื่อนเป็นพุงกันคนเฮาจะอยู่ในโลกในสังคมเนี่ยไม่ใช่เกิดมาคนเดียวเป๊กเล็กในโลกเนี้ยไม่ใช่ว่าจะเกิดมาเป็นอยู่คนเดียวเขาต้องมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องเนี่ยต้องมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องมีบริวารมีลูกมีเต้าอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือบริวารถ้าคนไหนไม่ได้ทำอย่างนี้ไว้ไม่ได้จักชวนกันไว้อยู่คนเดียวก็บ่หัวเนาะเกิดมาจากไหนบ่ว่ามันมีญาติมันมีพี่น้องเนี่ยเขาว่าคนอย่างใดเนี่ยบางทีก็เกิดมาแต่มันมีญาติก็มันมีพี่น้องก็มีไปกันหมดอยู่คนเดียวเป๊กเล็กเนี่ยแสดงว่าบ่ได้จักชวนบ่ได้ร่วมทำบุญกับเปิ้นบางคนเฮาเนี่ยเปิ้นนึงในพุทธศาสนาเฮาถึงเชื่ออย่างอันหรอเนาะว่าคนเฮาเนี่ยต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเนี่ยบางทีก็เกิดกันเป็นพี่เป็นน้องเคยมาเป็นพี่เป็นน้องป้องเดียวกันก่อนเนี่ยเพิ่นว่าทำบุญทำกรรมร่วมกันถ้าได้ทำบุญร่วมชาติได้ตักบาตรร่วมกันถึงได้มาเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยเพิ่นว่าคนเฮามันมีกรรมเป็นของตนกรรมะพันธุกรรมะปฏิสารโนมีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เนี่ยคนเฮาที่เฮาเจอกันถึงวันเนี่ยแสดงว่าเฮาได้ทำบุญร่วมกันมาก่อนเนี่ยการเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็พบพุทธศาสนาเนี่ยเกิดเป็นมนุษย์แล้วพบพุทธศาสนานี่เป็นเรื่องยากโอ้ปัจจัยธรรมดาอย่างเคยเปิ้นเคยเปรียบไว้ในพระไตรปิฎกก็ดีครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนไว้ก็ดีเปิ้นว่าเนี่ยมันเปรียบเสมือนเต่าเนาะเต่าตาบอดเต่าตาบอดตัวหนึ่ง
ลอยไปสู่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลมีเต่าตัวตะบอดนะ100 ปีเต่านั้นจะหายใจออกมาหายใจเตื้อหนึ่งแต่จะมาโผล่ตันใดหมัวในมหาสมุทรเนี่ยมันกว้างขวางขนาดไหนก็กึดเอาคนเดียวลองนึกมโนภาพเอาแล้วก็มีบนห้องว่าครึ่งวงกลมหรือว่าแอกเนี่ยแอกที่มันเอาลองเอาส่งแสงวอนจะเป็นสามเหลี่ยมแล้วเนาะเป็นกลมๆมนๆเนี่ยกึ่งเดียวนั่นแหละมนนี่ยังไม่ใจแต่ไหนถ้ามนนี่แสดงว่าใหญ่ไปอยู่ถ้ากึ่งเดียวกึ่งของวงกลมอันหนึ่งลอยอยู่ในทะเลเหมือนกันอยู่ในมหาสมุทรเหมือนกัน100 ปีเมื่อเต่าเกิดขึ้นออกมาหายใจเมื่อใดเต่าที่ออกมาหายใจนั้นเอาคอเข้าซุปเข้าไปตัดที่บนของว่าวงเกิงวงนั้นตัดมาใดเนี่ยความยากของการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยยากถึงขนาดนั้นบนของว่ากิจโสมนุสปฏิราโภการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นเรื่องยากกิจโสมนุสปฏิราโภเกิดการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเรื่องยากกิจฉังมนุษย์ชีวิตตังมนุษย์พอเกิดเป็นมนุษย์จะทำให้มีชีวิตยืนยาวก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันเป็นเรื่องยากคนเฮาเนี่ยบางทีอายุเกิดมาเนี่ยอายุสั้นบางทีบางคนก็ไม่ได้เกิดสักกรรมแทงไปเหียหลอดไปเหียคนเฮาบางทีก็พอใหญ่โตขึ้นมาสักน้อยมีโรคมีภัยมาเบียดเบียนเหียอีกก็มีจะให้มีชีวิตยืนยาวจนหมดอายุไขนี่ก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันกว่าเขาจะใหญ่ขึ้นมาจะเติบโตขึ้นมาเนี่ยจะเป็นถึงขนาดนี้เนี่ยได้ทำบุญเนี่ยได้มาทำบุญได้อยู่ได้ศึกษาได้มาหากินเนี่ยไม่ใช่ว่าง่ายๆนะเกิดมาอยู่ในท้องพ่อแม่9 เดือน8 เดือน9 เดือนดอกเกิดมาอยู่ในนั้นเกิดออกมาแล้วพ่อแม่ก็ต้องฟุ่มฟักเลี้ยงดูแหมเลี้ยงดูจนเติบใหญ่เติบโตขึ้นมากว่าจะใหญ่ขึ้นมาเสี่ยงน้ำนมปัจจัยเสี่ยงสตางค์ปัจจัยลูกบ่สบายบางทีบ่สบายตั้งแต่น้อยๆต้องรักษาดูแลรักษากันไปใหญ่ขึ้นมาโรคภัยไข้เจ็บแหมสปะคนเขาจะมีอายุยืนยาวนี่ก็ยากเพราะว่ากิจฉังมุทุสะชีวิตตังการมีชีวิตคือมันยืนยาว100 ปีพันปีเป็นเรื่องยากเป็นไปบ่ได้แล้วก็กิจฉังธรรมะเตสนังการได้ฟังธรรมก็เป็นเรื่องยากนะเพราะว่าเราเนี่ยคนที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็มี2 อย่างแล้วมาพบพุทธศาสนาแหมมาได้ฟังเทศฟังธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นเรื่องยากเป็นเรื่องยากเป็นเพราะว่าการเกิดแล้วก็มาเจอพุทธเจ้าการอุบัติเกิดขึ้นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นเรื่องยากคนท่านที่จะปรารถนาเป็นโพธิสัตว์จะเป็นพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ได้เป็นนายนำสัตว์ทั้งหลายในโลกเป็นนายนำสัตว์ทั้งหลายเนี่ยสอนคนทั้งหลายเนี่ยสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกเนี่ยต้องสร้างบ่มสร้างสมบ่มบารมีมโหกี่ร้อยกี่จัดกี่แสนจัดอย่างพระพุทธเจ้าเขาที่องค์ปัจจุบันเนี่ยได้สั่งสมบารมี10 ตัดเนี่ย10 ตัด30 ตัดเนี่ยตานะศีละเนคขมะวิริยะขันติตัวเนี้ย10 ประการเมตตาอุเบกขานี่นะสร้างมาถึง4 อสงไขยป้ายแสนมหากัปต้องสั่งสมบารมีถึงขนาดนั้น10 จัดสุดท้ายก็คือสร้างบาร
ารมีเนี่ย10 อย่างเนี่ยแต่ว่าตอนเป็นพระโพธิสัตว์นะตั้งความปรารถนานะออกปากออกนี้แล้วเนี่ยแฮมมโหกีแสนจัดนะมโหกีอสงไขยวันรวมแล้วเนี่ย4อสงไขยไปแสนมหากัปนะบางองค์บางท่านพระพุทธเจ้าบางองค์บางท่านก็สร้างถึงสูงสุดถึง16อสงไขยนะอสงไขยมันเมินได้ก็เกยอู้เกยจ่าคือคณะสัทธาทั้งหลายผู้ฟังทั้งหลายฟังแล้วว่านะการจะเกิดเป็นพระพุทธเจ้านะเป็นเรื่องยากเนี่ยหมู่เฮาทั้งหลายนะจัดนี้ตอนนี้ถือว่าเฮาทั้งหลายนะมีโอกาสโชคดีแล้วนะโชคดีขนาดนะถึงว่าบางทีร่างกายสุขภาพร่างกายมันบดีบดักสักตะใดบ่ค่อยแข็งแรงอันนั้นมันอยู่ที่ตัวเก่าทำหรอเนาะคนเฮาเนี่ยทุกคนทุกท่านทุกบุคคลตัวคนเนี่ยมันต้องว่ามันเป็นเพราะบุญกรรมนำแต่งนะบุญกรรมนำแต่งที่เราเคยได้ทำไว้นะในอดีตชาตินะมาถึงส่งผลมาถึงปัจจุบันนะทำให้เราเป็นอย่างนี้นะคนที่จะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็เพราะเวรบุญกรรมนะทั้งบุญทั้งเวรทั้งกรรมนะมาด้วยกันมันสูญกันไปนะเมื่อเราเป็นผู้ดุชนผู้หนาไปด้วยกิเลสมันธรรมดานะบางทีก็พังเพอสติไปพ้องกำเป็นยังตั้งอกตั้งใจกันให้ไม่ตั้งความปรารถนานะความมุ่งมั่นปรารถนากันให้ไม่เนาะอันนี้ก็โอธรรมะไปเล็กๆน้อยๆนะช่วงเจ้านี่ปากิณกะคาถานะเพราะว่าวันนี้จนถึงเซตการเซตงานพวกมันต้องปีโคศกมีผู้ดำเนินรายการประกาศประชาสัมพันธ์ไปตลอดแต่ในช่วงนี้ยังมาเปิดเสียงเปิดสายเตื้อเปิดเสียงเปิดสายเตื้ออันประกาศให้บริเวณเตื้อในความนี้ตื่นกันแล้วนะประเด็นเนี่ยเต็มหมดแล้วนะประเด็นเนี่ยคนที่เปิ่นจะมาตั้งกฐินเนี่ยที่มาแต่ว่าไม่ได้มานะบัดว่าไม่ได้มาก็มาวันนี้มาวัดเจ้านี่ต้องมาเจ้านะถ้ามาขวานี่ตึ้งตันละนะรถเต็มหมดละเป็นว่าเสาะหาโต๊ะปะละมาเตอะนะเพิ่นถึงว่าท่านที่อยู่ไกลๆที่วัดวาที่อยู่ไกลๆเพิ่นถึงมาตั้งตั้งแต่ตะวานะความขนาดในอำเภอไดหล่อจำตองเพิ่นเอามาตั้งไว้ละตั้งไว้เซตเรียบร้อยแล้วก็ปิ้นปิกไปจำวัดไปนอนที่วัดที่บ้านใดเพราะว่าเพิ่นอย่างเพิ่นอยู่ใกล้ถึงเวลาเพิ่นก็มาแต่ว่าวัดวาอารามทั้งหลายที่อยู่ไกลๆเนี่ยบนดอยพวกก็มีตะวาก็หันนะพี่น้องบนดอยก็มาทางแม่แจ่มนะทางแม่แจ่มพุ่นน่ะบ้านเนี่ยก็แต่ว่าก็ไปพ่อก็จำมาได้เหมือนกันหันเพิ่นนอนนั่นนะพี่น้องบนดอยหรอปากันยอก็มานะอยู่บนดอยนะครูบาอาจารย์เพิ่นป่ามาพอมาฮับกฐินยากนะโอ้บนดอยก็ยังบ่มีโอกาสนะบางวัดบางวาบ่มีโอกาสที่จะเกยฮับกฐินเลยนะวันนี้ก็ถือว่าโชคดีโอกาสดีได้มาฮับที่มอญฤาษีนั้นเรื่องยอดเรื่องจตุปัจจัยนั้นก็แล้วแต่เนาะปีนี้สมันนักเนี่ยสมันนักเหลือกุ๊กปีนะเพิ่มขึ้นติ๊กๆปกติความจริงแล้วนะวัดมอญฤาษีนี่เขาจัดมาเป็น20 ปีละนะ20 ปีแต่ก่อนก็ไม่ได้ออกวิทยุไม่ได้ออกประชาสัมพันธ์ยังนะปีใดถ้ามีเจ้าภาพมีความประสงค์อยากจะมาตอดเนี่ยเพิ่นก็มาตอดที่มอญฤาษีเนี่ยเพราะว่ายังเพราะเพิ่นรู้จักมอญฤาษีนะรู้จักจากไหนก็รู้จักจากครูบาอาจารย์เนี่ยที่เพิ่นมาเข้าปริวาสนี่ละเข้าปริวาสเนี่ยเอาเพิ่นมาหารสถานที่นะสัปปายะกว้างขวางสามารถจะรองรับคนได้เป็นหมื่นๆอย่างเงี้ยนะแล้วก็หลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดเพิ่นก็มีความเมตตาอนุเคราะห์เรื่องสถานที่โอ้นายกบุญธรรมบุญมาเลยนี่บ่ได้ออก
อันอ่าประชาสัมพันธ์เตื้อออกวิทยุอย่างเดียวออกทางไหนนี่บางองค์บางท่านเพิ่นกำลังนอนเนาะเพิ่นก็พักผ่อนนะจะไปรบกวนเพิ่นเอาพุ่นน่ะกว่าจะออกกระจายเสียงให้มันทั่วบริเวณวัดนี่นะมันก็ต้องพุ่นน่ะใกล้ๆสว่างนะ5 โมง 6 โมงพุ่นน่ะนะถึงจะเปิดตอนนี้ก็คนเดียวนี่นะนั่งเนี่ยตุเหลียววกเหลียววักไปตัวลุงหายแซบไปทางใดพ้นเนอ ปุ้นหันละก็จะเอิ้นมากันมาคนละชั่วโมงนะเนี่ยเบรกคนละชั่วโมงก็เอาละก็เดี๋ยวมันเกินชั่วโมงแล้วไหวแล้วเนี่ยตัวลุงเนอะชั่วโมงคนละชั่วโมงเปลี่ยนกันเนี่ยวันนี้พิธีก่อนพิธีการเนี่ยก็ต้องได้เนี่ยดูแลวัดวาอารามกันดูแลเพื่อนสาธมิกครูบาอาจารย์ตัวกันเนี่ยดูมีหลายรูปหลายองค์ที่เป็นลูกศิษย์วัดมณฑฤษีเป็นทุเจ้ามณฑฤษีพวกก็เตียวไปเตียวมาเนี่ยดูแลรักษาความปลอดภัยแนะนำให้บรรดาผู้ที่เข้ามาอีกตะกี้ถึงมณฑฤษีเขาเนี่ยมันมีจัดงานมา30 กว่าปีละจัดงานปริวัติเข้ากำหลวงเนี่ยเมื่อครูบาอาจารย์ที่เพิ่นเคยเข้ามาสมัยก่อนๆสมัยนุ่มๆเมื่อตอนถึงนี้ตอนนี้ก็เมื่อเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ได้มีกำลังมีศรัทธานักมีคนศรัทธาที่ต่างกรุงเทพกรุงทางที่เพิ่นเป็นลูกศิษย์เพิ่นอยากจะมาทำบุญเนี่ยพวกกันนึกถึงนะมีที่หนึ่งมีที่หนึ่งเนี่ยอาตมาเคยไปเข้าปริวาสประเดี๋ยวเนี่ยรุ่นนั้นน่ะรุ่นแรกๆที่จะมาเข้ากรรมกันเข้าปริวาสกรรมกันนี่นะเข้ากรรมหลวงเนี่ยประเดี๋ยวนี้เป็นครูบาอาจารย์กันหมดละที่เหลือก็มันนักละคนที่อายุนักคงมารอดละไปละเกณฑ์คนอายุเขานี่มันตึงมาเกินเนาะมาเกิน100 ปีไปกันหมดครูบาอาจารย์สมัยนั้นเมื่อตอนนั้นอายุ30 ปี30 ปีประเดี๋ยวมันก็60 ปลายแล้วเพราะว่าจัดมาปีที่30 ปลายแล้วก็เว้นช่วงสถานการณ์โควิดเป็น3 ปีเนาะเกือบ40 ปีแล้วฉะนั้นเพิ่นก็เลยรู้จักตอนแรกเขาก็บ่ได้ประชาสัมพันธ์ยังเพิ่นมีกี่วัดกี่วาเขาก็นิมนต์เอาใกล้ๆเคียงๆเนี่ยอำเภอจอมตองได้รอนี่ละเพราะว่ามันได้มานักเจ้าภาพมันมีมานักบางทีก็มีสัก100เจ้าภาพได้สัก100 คน100-200 กล่องอย่างนี้เป็นต้นต้องมีเจตนามาก่อนว่าจะได้สักกี่กล่องเขาถึงไปนิมนต์แต่ในงานมหากฐินเนี่ยสามัคคีที่ท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรเป็นเจ้าภาพมาเนี่ยปี11 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นหลักร้อยขึ้นไปหลักร้อยแล้วก็ถึง200-300 ปี2 ปีที่ผ่านมาก็300ละมันนักอย่างว่าเนี่ยก็แบ่งปันกันไปเท่าจะปกติแล้วเพื่อจะให้ตั้งต้นยอดกฐินเนี่ยประมาณ30,000 บาทประมาณนั้นแต่ปีนี้จะได้เท่าใดกับหัวเนอะเพราะมันนักขึ้นจะมาโหจะตัดให้มันเหลือ300ก็เอ็นดูกันเมื่อมาตั้งมาบางวัดบางว่าตั้งอกตั้งใจมาจากไกลปุ่นเหอะปุ่นสำเมืองกาเมฆแจ่มเนี่ยเพิ่นมาถึงแล้วจะไปตัดเพิ่นออกก็บ่ได้จำเป็นได้รับหมดก็ต้องเฉลี่ยเกลี่ยกันไปให้มันได้เหมือนกันหมดรับแต่ใดนายกเพิ่นก็ท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรรับหมดมาฮู้จะตัดเพิ่นไปตัดเพิ่นก็อีดูเนาะเพิ่นตั้งอกตั้งใจแล้วเพิ่นมาอุตส่าห์มาถึงวัดมณฑฤษีแล้วจะมาฮื้อผิดหวังต้องได้กันก็คงจะยอดปีนี้ก็บอกว่าจะได้แต่ใดเนาะแล้วก็ส่วนยอดที่หมู่เขาทั้งหลายใส่บาทกันเนี่ยคนละบาท2 บาท5 บาท10 บาทก็ดีแต่ว่าต่อมาภาพหันเนอะแบงค์50ก็มีเนอะแบงค์50นี่หันมีกู้โตะเลยมีกู้โตะ50 บาท400นะประมาณ400ตีว่า400ตึงทำบุญกับวัดมณฑฤษีใน400 4 5 22 20,000
คิดได้โอ้ตกเลขกับบ่กะเกิดไปเกิดมาน่ะ400 4 5 20 4ปันกันเนาะ โอ้4 5 20 4 5 20โอ้20,000กันเนาะโอ้20,000กันใน50 บาทก็โลเนาะก็ใจน้อยๆเหมือนกันนะเนี่ยอันเนี้ยคนละบาท2 บาทก็เป็นยังรวมกันแล้ว10,000 คนก็ได้10,000 บาทแล้วโลเนาะ วัดละบาทอ่ะถ้า4เฉลี่ยเอาคนละบาทเฮามาทั้งหลายทั้งมวลเนี่ย10,000 คนตี10,000 คนคนละบาทก็10,000 บาทแล้วเหรอวัดละ10,000 บาทแล้วเหรอเนาะอันเนี้ยก้อยข้าวหอมที่หอมลอมริบบนวันคนละบาทนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาแล้ว10,000 คนกับ10,000 บาทแล้วลูกเพิ่มขึ้นมาเนาะ2 บาทก็20,000แล้วเนี่ยอันเนี้ยมาร่วมกันนะมาร่วมด้วยช่วยกันกำจูพระพุทธศาสนากำจูพระภิกษุสงฆ์องค์ข้าเจ้าเพื่อจะได้เอานำยอดยอดปัจจัยเนี่ยไปก่อสร้างไปแปลงวัดวาอารามไปสร้างวัดสร้างวาสร้างถาวรวัตถุไว้กับบวรพุทธศาสนาเขาได้ละเป็นของกลางเป็นของสงฆ์บ่ใช่ของไผเป็นของสงฆ์ที่มาจากทิศทั้งสี่เมื่อเป็นตั้งความปรารถนาว่าเป็นที่ถวายแด่ของสงฆ์แต่ถวายพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าแล้วไผจะมาใจก็ได้ไผมาใจก็ได้ขอตั้งความปรารถนาว่าภิกษุทั้งหลายอยู่ในทิศทั้งสี่ที่ยังแบบมาก็ขอขึ้นมาเมื่อมาแล้วมาถึงแล้วมาถึงวัดแล้วก็ขอให้อยู่เป็นสุขเป็นสุขเนี่ยต้องตั้งความปรารถนาไม่ใช่ว่าวัดของเฮาวัดของกูเนี่ยวัดของกูวัดของมึงมาได้ของสงฆ์ทั้งนั้นน่ะของพุทธศาสนาหมดอะจะไปเป็นเหมือนนกไม้มหากะนกไม้มหากะได้ไหมหรือว่านกอะไรอย่างเงี้ยด้านนกไม้มหากะเขาจะเปรียบเทียบเหมือนว่านกกาแก่เนี่ยมันถึงห้องเนี่ยบนวิหารเนี่ยของกู้อีหรอ ต้องได้สร้างสักหน่อยเนาะห้องของกูอ่ะมันห้องเนี่ยขี้ตกเหี่ยบุนี่นะตุลุงมันห้องนะของกู้เนี่ยพวกเรานกไมหากะเนี่ยจะไปยึดว่าเป็นของเฮามาใจเนี่ยเป็นของพุทธศาสนาหมดละเนาะตอนนี้ขอมอบเบนประเคนไม้ตุลุงอาจจะไปพักผ่อนจะไปชอบกินกาแฟกันนี่เอาละมอบเป็นประเกันใหม่คือตุลุงมาแล้วประมาณเกือบชั่วโมงเนาะเกือบชั่วโมงแล้วเอาตุลุงต่อก็เดี๋ยวตุลุงให้ชั่วโมงก็เดี๋ยวชั่วโมงปลาย2 ชั่วโมงก็แล้วแต่ละท่านอย่างใดก็ห้องกันเขาอยู่ตรงเนี้ยเนาะเปลี่ยนกันโอเคคนละชั่วโมงกราบนิมนต์ครับขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งขอถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการพระภิกษุสามเณรเจ้าจุตนจุองค์เด้อครูวัดวาอารามเจริญปอนกับบรรดาศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองเนาะในบริเวณวัดนี่ก็ศรัทธาญาติโยมตอนหลายก่อนมาหนาละหิตาก็ลองไปเซอร์เวย์พอเนาะลองไปเซอร์เวย์พอเปิ้นก็ซ้ำพองก็ลุกสะปึกผ่าสะปึกผ่อนตบผ่าตบผ่อนผ้าห่มที่นอนมันนอนกันโจขังโจคาวพองก็ย้ำลุกเดียวก็มีเฮ้ย และบางพองก็มาแล้วมันโตแต่เมื่อหอมลุกก็มีเนี่ยทั้งคืนหงเนี่ยเป็นล่ำเป็นนอนกันเฮ้ยแต่ตัวลุงขึ้นรับดีนี่ศรัทธาญาติโยมเป็นมหาทาน
อันยิ่งใหญ่แต่เน้อที่เปิ้นอยู่ไกลเปิ้นก็มานอนกันนอนที่จูเนี่ยนะจูวัดมอนฤาษีฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอาจารย์พระครูสมเมธธรรมเสวีก็เตี้ยวไปพอนะไปเยี่ยมไปใจครูบาอาจารย์ยกมือไหวไปมือสาเนี่ยก็มาสังเกตว่าติตุเจ้าครูบาอาจารย์เปิดมาเนี่ยบางต้นก็โอ้เท่าแก่เลมอนมาเตียวกุกะนาโมก็มีนะแต่บางตุนนี่มาก็นุ่มแน่นอยู่เป็นตุวัยรุ่นก็มีนี่ก็ที่เปิ้นมาไก่เจ้าก็ไปสนทนากับโยมบุญปันตาเหียงหวยงูในเปิ้นก็มากับพระคุณเจ้าศรัทธาเปิ้นต่างเมืองฝางก็มีหลายวัดหลายว่าเนาะไม่อายใส่ปากการบางตุนบางองค์ก็มานอนตรงในศาลานี่นอนโซฟาก็มีเอกตัวลุงก็ลุยไล่นอนนี่หลายเต็นสังเนี่ยรับดีห้องรับดีให้แต้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายในวันนี้นี่เปิ้นก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา9:00 นพวกก็หาเนาะในการกินการทานในครั้งนี้เนาะซึ่งตาเจ้านี่ก็อาจารย์พงศกรท่านพระอาจารย์เชื้อผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมอนฤาษีก็มาเปิดโหไปก่อนละ มาเปิดรายการไปก่อนแล้วก็ถึงเวลาไปก็ห้องตุลุงเข้ามาก่อนที่จะมานี่ก็เตียวไปบางวัดก็กำลังปักตุ่นปักยอดกันที่วางนี่ก็มีลายอยู่เด้อศรัทธาเนี่ยที่เปิ้นกำลังจะมากันวันนี้นะบางวัดก็เปิ้นก็ปักตุ่นมาเลยเรียบร้อยเป็นดีงามหูงามตามนหูมนตาเนี่ยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนี่ยกันมีบุญก็ไม่ได้มาปะกันมีธุระก็ไม่ได้มาหันกันอย่างเปิ้นโซนะ ก็โดยเหตุว่าบริเวณวัดมอนฤาษีนี่สถานที่เปิ้นหือเปิ้นกว้างโดยบ่ว่าจะเป็นตีห่มตีเงาแล้วก็ตีปืนเก้าไม้ก็ตอกเรียกเตียนปืนเก้าไม้เรียกว่าเป็นลมณียสถานสปายะเนาะที่เปิ้นมาจุกันในรถก็ป้อมมิติจอดเหมือนกันเนอะตึงศรัทธาญาติโยมมันนั่งอยู่เต็นนี่นะเจ้านะพอไปตั้งลุมตั้งลางเนี่ยมากันเป็นกลุ่มเหมือนกันเนอะตุเจ้านำทีมาเดศรัทธาหลูบล้ามตามตัวกำตุงกำทงพองอัตบริวารกฐินนี่กะนะบริวารกฐินก็เดี๋ยวหมู่นั้นมาก็เดี๋ยวกลุ่มนั้นมาถ้ามากันเป็นกลุ่มเป็นก่อนก็เป็นความที่ว่าหาได้พอได้ปีไหนก็จะมีให้ตื่อเดียวในงานบุญกฐินแจกทานเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายซึ่งก็ปีไหนก็จะมีให้ตื่อเดียวการกินใหญ่ทานหลวงเพราะว่าเปิ้นกำหนดกฎเกณฑ์กำหนดกฎการว่าวัดแต่ละวัดก็ต้องมีตุเจ้าตั้งแต่5 ตุนขึ้นไปนะแล้วก็ผู้ติดตามทำดูหงตันกาแฟนี่มันจะไม่คืนหงก็เนาะตัวลุงไปจิบมาให้หน่อยนึง กาแฟบนกับกินกับตาลเนี่ยเนอศรัทธาดอกเหลือว่าผู้กำวันสุดท้ายแล้วนะสำหรับการละตาลกฐินแต่ละปีในวันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมเบิดตื่นจืนขึ้นมากันแล้วมาฟังตังเมืองฝางตังหุยตองซักบาดังเฮาเมืองฝางนี่แล้วก็
แต่ตั้งวัดไฟหินนี่ทีมงานของเปิ่นมานอนจูนะดอกตัวปีตะวันเขาสามเณรนัดเขาเนี่ยแล้วก็ทีมงานก็เปิ่นมาถ่ายทอดจูครับนี่เลย มีตึงเสียงตึงภาพเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายกำก่อนนั้นก็อาจารย์มหาสมชาติเปิ่นก็เอาเครื่องมาถ่ายทอด แต่ว่ามีภาพเดี๋ยวนี้มีตึงภาพตึงเสียงแล้วเนาะผสมผสานกันไปญาติโยมที่มาแล้วเนาะตอนนี้ก็ยังเปิดเครื่องใหญ่ด้วยนะกันในวิทยุเนี่ยเหมือนกับอยู่คนเดียวแต่พอปัตตนก่อนเริ่มลำให้นะพี่น้องสตาบืดก็อาจารย์ประครูอภิวัฒนวิกรมเปิ่นก็จะมาตินีทำกรรมหนึ่งนะขวายมาปูนเกินเปิ่นจะไปปูนขืนดอยคุณแปะอันนี้ตุลุงก็ไม่ได้ไปนะปีนี้ก็เพราะว่ามันซุบจับกันนะเด้ก็จะไปตีวัดพระธาตุดอยหล่อเต็มกำหนึ่งทีนี้ก็ควายมาก็โคศกฆราวาสญาติโยมนะท่านสจสทเขาเพิ่นจะมากันกัลยาณมิตรของท่านนายกเพิ่นก็จะมาประจำหน้าที่กันอีกอาจารย์เชื้อแต้มอีกนะที่จริงนี่ก็ตั้งท่านพระอาจารย์จิตอนาลโยตุปีนี่เปิ้นนิมนต์ไว้เมื่อละเนาะแล้วก็เปิ้นมาซุบจับกันนี่ก็จำเป็นจะต้องไปตั้งตุปีก่อนนี่นะควายมาบุก่อนบ่ไปเด้อ อย่าฮือก็บ่ดีเนาะสัจจังเวอมตตาวาจาหับเปิ้นแล้วเปิ้นก็มีไผก็จำเป็นจะต้องไปช่วยเปิ้นหั่นนะปัดหิมกิมไก่กันเนี่ยศรัทธาญาติโยมพระธาตุโดยน้อยโดยหล่อนี่มันไก่กันเนาะเวลากินตาลเนี่ยก็กินหอเติงถึงกันนี่กะนะคนละกันบ่ได้มาปะกันในวันนี้เนาะเป็นวันที่วันอาทิตย์ที่26วันนี้ละเนอศรัทธาญาติโยมของเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช2566เข้ามาแต่ก็อยากจะเอาข้อคิดคติธรรมมาฝากศรัทธาญาติโยมสักน้อยก่อนที่จะตื่นจืนกันคือมาก่อนที่จะถึงเวลาที่จะเปิดเครื่องใหญ่ถ้าเปิดเครื่องใหญ่แล้วมันจะดังเนาะโอ้เครื่องเสียงนี่เปิดติดรอบทิศทางอยู่ตั้งได้มุมได้ยินหมดอะนะเวลาเนาะต่อไปถึงเวลาเป็นสิ่งเดียวในโลกที่ทุกคนได้รับเสมอกันบ่มีไผได้เปรียบบ่มีไผที่จะเสียเปรียบกันเลยแม้แต่คนเดียวแต่ไผก็จะใช้เวลาแต่ละวินาทีอย่างมีคุณค่านะแล้วก็คุ้มค่ากว่ากันนี่แหละปิ้นเลิงที่น่าคิดนะเวลาเปิ้นมาหือมาเตาเดียวกันหมดศรัทธาเวลาคุณโรยคุณตุกมีเตาเดียวกันหมดเวลาบ่เคยลำเอียงแต่ว่าเขาจะใช้เวลาให้มันคุ้มค่าอย่างได้เองนะกันเนาะใช้เวลานี่ศรัทธาเวลามีเตากันแต่ทำไมคุณเฮานี่สถานะนี่ยังบ่เตากันนี่นะความคักมันบ่เตากันนี่นะตุลุงทองว่าเปิ้นหือคติธรรมว่าโอ้คุณเฮามันคักมันมาบ่เหมือนกันเวลามีเตากันแต่นะลูกมาเจ้าเป็นบรรยากาศมาได้หอมนึงแล้วอีน่ะโอเคเขาย้ำลูกจากที่นอนหรือเนาะเนี่ยเปิ้นการได้หอมมาแล้วเฮาย้ำได้อย่างสักอย่างแต่เวลาเตาเดียวกันเอาเวลาเฮาไปรับไปนอนให้หน่อยนึงอีน่ะดังนั้นก็เวลานี้บ่เคยลำเอียงเตาเดียวกันหมดแล้วเพิ่นว่าหวังปิ้นอย่างยิ่งว่าเนื้อหาแห่งความหักในหนังสือโอ้อันนี้เป็นหนังสือเนาะซะดาหนังสือของตุอุ้ยนะหลวงพ่อบุญปันนี่ยิบมาตัวนี่นะ เปิดก็เป็นคติธรรมเนาะขันเวลากันไปก่อนที่ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมแต่เปิ่นจะมานี่ครับอาจารย์เชื้อนะแบ่งปันเวลากัน
กันตอนเจ้าขันเวลากันไปนะออกวิทยุไปนะแต่เครื่องโหลงเครื่องเสียงนี่เปิ้นยังเปิดเด้อถ้ากันเปิดก็เดือดร้อนกะพองก็ยังตื่นด้วยก็มีนี่เนาะเปิ้นก็นอนกันไปเลพอตามกองตามซอยนะพี่น่ะเปิ้นเอาเต้นมาโดยเรียบร้อยนะสาธุเจ้ากลางเต้นแอบหาเนาะนอนหาเนาะไปเจ้าก็เปิ้นกำลังเก็บเต้นเก็บสังเต้นสนามนี่นะสดาญาติโยมปอนน้อยปอนนั้นสะเดินไปก่อนนอนลุยไหลนอนไปน่ะอีนะแต่ก็อากาศก็พอดีเนี่ยมันจะว่าหนาวแต่ว่าสดาตังบุญนี่ก็เปิ้นเปิดพัดลมไว้ก็เนาะต้องห่มผ้า เปิดพัดลมโลงไว้อะนะทุกมามเจ้าตุลุงก็ไปปีเตมันหนาวสีเย็นมาอาจารย์เชื่อเข้ามาก็จัดรายการไปเลยแต่แล้วเป็นว่าเปินของเฮาทั้งโลกนะพระพุทธเจ้าเปิ้นทรงสอนว่าสรรพสัตว์ล้วนเป็นเปินรวมตุกเกิดแก่เจ็บตายของเฮาจึงควรคิดแต่ในทางที่ดีงามแก่เปินรวมโลกของเฮาเนี่ยจะท่ากึดถึงเนาะพูนเฮาเรียกว่าเป็นเพลินรวมเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันหมดนะที่เฮาได้มาเกิดลมกันเนี่ยนะได้มาปบมาปะกันเป็นบุญญาวาสนาน้ำส่งบางพองก็มาปะกันก็สั่งบุญบารมีรวมกันอย่างที่ได้มากันว่าเนี่ยนะได้สั่งบุญบารมีรวมกันมาเนี่ยบางคุณนั่นนี่เปิ่นย้ำได้กินได้ทานสักกรรมมีบุญถึงสักกรรมไว้นะโอ้ลุ่มหายตายจากกันไปอีกก็มีนะแต่เพราะว่าอยู่ด้วยกันโดยความหักหักแปลงแฝงไฟหักกันแปลงกันเหมือนกับเฮาเกิดมาลมโลกเดียวกันนะศึกษาหำเฮนบางพร้อมก็ไปปะกันนะก็หักกันแป้งกันเรียกว่าสร้างบุญสร้างกุศลกันมาในจัดเหลียวปังหลังแต่บางคนไปปะหันกันก็บาดยับตากันนี่นะ เรียกว่าไม่ได้ไปสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันจัดเหลียวปังหลังอยู่กันเป็นว่าโดยความหักอยู่กันโดยความหักอยู่กันโดยความเมตตาอยู่กันโดยความปรารถนาดีต่อกันและกันนะครับเปิดมนุษย์ทั้งหลายทุกวันเวลาเปิดว่าเฮามีเมตตาทำคำจุนโลกเฮามีเมตตานะแปลว่านอนก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขตื่นขึ้นมาก็สบายจมจืนนะสบายจมจืนบ่ฝันหันไล่หรือตื่นตกใจแม่นว่าไปตีตังใดก็มีผู้โหมหักไข่ผงผีปีศาจน้อยใหญ่ปียาเปงนี่ดอกเทวดาเตรียมแฝงวงแวดเฝ้า ไฟยาพิษเลยหอกดาบนั่นเล่าบ่ขาหืดตาย จิตใจมุ่งหมายปินสมาธิได้เร็วด่วนใบหน้างามแหลบล้วนผ่องผิวใสสติก็บ่หลงไหลเมื่อกระทำการละมรณะเนี่ยคือบ่หลงตายนะก่อนตายก่อนสังนี่จิตใจเป็นสมาธินะบักกะวนกะวายไปด้วยความสงบอันนี้ก็สวรรค์วิมานแต่ไปด้วยความทุรนทุรายเนาะ ทุกขติจะเป็นที่หวังไงนะสดาในธรรมประมาณเนาะฉะนั้นก็หักกันแป้งกันอยู่กันด้วยความหักด้วยความเมตตาธรรมด้วยความปรารถนาดีซึ่งกันและกันไปมีความหักแปลงแฝงใฝ่มีความปรารถนาดีซึ่งกันและกันไปทุกวันเวลาเนี่ยแล้วเพิ่งก็ว่าเกิดมาเพื่อความดีงามเกิดมาปบมาปะกันสั่งคุณงามความดีเกิดมาสั่งความสุขสั่งความเรียกว่าสั่งความดีงามสั่งคุณงามความดีเอาบ่ได้เกิดมาเปิดทำลายซึ่งกันและกันแต่เฮาเกิดมาเปิดช่วยเหลือซึ่งกันและกันนี่สั่งสรรค์ให้มีความสุขความเจริญสมดังความมุ่งมาตรปรารถ
ไปมือสาญาติโยมก็หูจักเตียวไปเตียวมา โอ้ตุลุงมานอนนี่กาเอ็นะตักไทยปราศัยซึ่งกันและกันนอนเนี่ยกาเอ็นะอีแม่เขาก็นอนเนี่ยอีพ่อเขาก็นอนเนี่ยก็สนทนากันไปอย่างปินตีอู่กันไปเนี่ยละชั่วทำแต่ดีเฮาบอกควรตีจะกึดยังอู่อันยังทำอันยังตีปินไปในต่างเหี้ยมโหดดุร้ายเหี้ยมโหดดุร้ายแต่ควรจะกึดอู่ทำคิดพูดทำแต่ในสิ่งที่ดีเป็นกุลเป็นประโยชน์จะนะเป็นประโยชน์แก่ชีวิตของเฮาแล้วก็ผู้อื่นอย่างแท้จริงนี่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเป็นหนังสือคติธรรมขอทาเดือนของตุอุ้ยนะหลวงพ่อบุญปันปุญญธรรมโมตุลุงเนี่ยมันบ่เหมือนเปิ่นศรัทธาญาติโยมมันเหมือนอาจารย์เชื้อเขานี่เปิ้นมีสักคลิปอย่างสักอย่างอู่ไปโลตุลุงก็มีตัวจ่วยนี่นะศรัทธาเนาะเอาหนังสือมาลองหลับไว้พองกาอีน่ะการว่าพักสันนาไม่ก็ไปอย่างนึงนะเนาะโอ้ศรัทธาไปก็ยกมือไหวส่องแล้วใส่บาตรกันไปเนอะศรัทธาเนอะสอนตัวเองนี่สอนตัวเองฝึกสอนตัวเองว่าบ่มีอันยังดีขึ้นจากความโกรธความเกลียดนะความพยาบาทจองเวรปองไล่ผู้อื่นอันนี้บ่ดีเตะๆซะนะเป็นเรียกว่าพยาบาทจองเวรผู้อื่นบ่ดีเลยนอกจากว่าผลไล่ที่มันจะย้อนกลับมาทำลายความดีความงามในจิตในใจของเขานั่นเองนะไปกึดประทุษร้ายต่อเปิ้นนี่นะจากนั้นเขาก็มองโลกในแง่ดีกึดดีทำดีนะคิดดีทำดีจะทำให้มันถูกต้องลองลายนะสัทธาญาติโยมทั้งหลายพื้นฐานที่แท้จริงของชีวิตเป็นว่าความหักที่เป็นพื้นฐานในการพัฒนาชีวิตให้ขึ้นสู่ความดีความงามก็คือความหักในพระรัตนตรัยนะหักในพระรัตนตรัยก็คือมีกุลเกี่ยวทั้งสามนะกุลพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปินตีสรณะตีปึงปินตีปฏิปึงของหมู่เฮาเจ้าขาดทั้งหลายสดานะเป็นว่าพื้นฐานที่แท้จริงของชีวิตนะความหักตีปิ้นพื้นฐานในการพัฒนาชีวิตขึ้นสู่ความดีความงามก็คือความรักในพระรัตนตรัยรักในพระพุทธเจ้ารักในพระธรรมรักในพระสงฆ์ด้วยนะชีวิตก็จะไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนบ่หวั่นไหวโดยสิ่งที่มากระทบแล้วก็เป็นว่ารักในพระพุทธเจ้านี่เพียงจะได้รักในพระพุทธเจ้าก็คือคิดถึงพระพุทธองค์บ่อยๆนะนำมาประทับแนบสนิทไว้ในจิตในใจของเฮาจิตใจของเฮาก็จะอยู่กับพระพุทธเจ้าผู้มีความกรุณาดุจมหาสมุทรมีน้ำพระทัยที่บริสุทธิ์และมีปัญญาหูแจ้งในอริยสัจอันนี้คุณของพระพุทธเจ้าหักในพระพุทธเจ้านะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายหักในพระพุทธเจ้าแล้วก็หักในพระธรรมแถมนะในพระธรรมหักในพระธรรมก็คือหมั่นศึกษาหำเพ็ญธรรมะเอาธรรมะมาเป็นดุจกระจกคอยตรวจตราความผิดพลาดและนำหลักธรรมมาปรับปรุงตนเองเสมอเนี่ยเอาธรรมะเนี่ยนะอย่างบางทีบางเตอนี่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายคุณเพิ่นเข้าถึงธรรมะนี่จะปรุงหมดนะปรุงอันนี่จังบางคุณไปหันเปิ้นเปิ้นกบคุณเปิ้นลำเปิ้นรวยคุณเปิ้นลำเปิ้นรวยแต่บางเตอบางทีก็มีพยาธิอัมพาตมาเบียดเบียนเนี่ยก็คือว่าเฮาปรุงคือพยาธิพยายามนี่มันมีภัยนะที่มันปิ่นนะเจ็บปิ่นยินอุ่นนี่มีเหมือนกันหมด
บางปุนบางพองประกอบมา ทะลงกรรมมาใจกรรมก็มีนะมันก็บะเนเนี่ยหักในพระรัตนตรัยหักในพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าแล้วก็ธรรมะก็คือประทีปนะประทีปในการใจธรรมะเป็นหลักปฏิบัติในชีวิตประจำวันก็เหมือนกับเฮาเนี่ยมีดวงประทีปส่องหนทางในความมืดเนาะมีแสงประทีปส่องหนทางหืนเดินไปโดยบ่ผิดผาดเดินได้เรียบร้อยก้าวหน้าปีนไปโดยดีชีวิตก็จะบ่ตกต่ำนะแสงสว่างแห่งความมืดนะความมืดมนอนตการนี่เขาไปไหนก็หู้ว่าจุดใดหน่วยใดทางใดจะปิ้นหลุมปิ้นบ่อจะมีอันตรายแก่ปากน้ำก็นะแต่เขามีดวงประทีปนี่ส่องนำทางชีวิตดวงปัญญาส่องนำทางชีวิตดวงประทีปแสงสว่างส่องนำทางชีวิตก็จะเป่าเกิดอันตรายก็จะไปถึงจุดหมายปลายทางดำเนินชีวิตอย่างราบรื่นเรียบร้อยเนี่ยธรรมะก็จะเป็นเกาะกันภัยเนอะศรัทธาญาติโยมธรรมะก็จะเป็นเกาะกันภัยดังคำบาลีที่เปิ้นกล่าวไว้ว่าธัมโมหาเวลัคติธรรมจาริงธรรมยอมหักษาผู้ประพฤติธรรมนะผู้ใดประพฤติธรรมอย่าธรรมยอมหักษาผู้นั้นฮือหู้รอดปลอดภัยเพราะว่าฮืออยู่รอดปลอดภัยเฮาจึงควรที่จะนึกถึงพระธรรมไว้เสมอ หนังสือธรรมะนี่ก็เข้าทาเนอะศรัทธาเนาะแล้วก็เพราะว่าต้องรักแท้เนี่ยรักแท้มันจะว่าแพ้เงิน อันนั้นมันเพ่งเนาะพระธรรมเพิ่นบอกว่าเพราะว่าพระธรรมบอกว่าการดื่มของเมามีโทษคือเสียทรัพย์เกิดโรคก่อเกิดการทะเลาะวิวาทนี่หน้าชาไม่รู้จักอาย คนดีเขาดูหมิ่นสติปัญญาก็เสื่อมถอยว่าดูเรารู้อย่างนี้ต้องยับยั้งชั่งใจงดเว้นมิฉะนั้นก็ชื่อว่าเราไม่รักพระธรรมอย่างแท้จริงสะดาเนาะอันการว่าดื่มน้ำเมาเนี่ยมันก็เป็นอย่างอันแต่นะบางคนนี่บ่ปากนะเนาะเอาไม้จี้ตาปอมแผ่ปากกันใส่ไปสักซองตองนี่เอาแล้ว ปิ้นตีนปิ้นมือเนอะเปิ้นปึงเปิ้นวาเนี่ยปะโตใส่ไปซองตองอู่เลี้ยวแป๊ดนี่เรียกว่าอันโหดต่อมันต่อจังตุการดื่มน้ำเมามีโทษหลายอย่างเหมือนกันเนี่ยเปิ้นวานะเพราะว่าแต่บางคนนี่ก็ดีแต่ตุลุงก็ไปประสบการณ์มานี่บางคนเนี่ยเปิ้นก็เลิกเหล้าโดยเพราะว่ามาบวชเนี่ยนะมาบวชปิ้นตุนปิ้นองค์ปิ้นตูปิ้นเจ้าก็ตัดได้หมดนะก็เลยเป็นคนที่ด้วยตุยปีดีงามแล้วก็สุขภาพก็ดีขึ้นมาเพราะว่าอย่างเพราะว่าบุญผ่าเหลืองคุ้มครองไงนะ พอไปรักษาที่ไหนก็หายนี่ด้วยนะมาบวชปิ้นตุเจ้านะท่องกินข้าวไหลหายตุยขึ้นมาเองอะเนาะ ตอนนี้บรรยากาศก็คุณก็ขึ้นมาบางพองเอารถตู่มาเนอะศรัทธาจอดโคเอาลุงแล้วก็เอารถไปจอดตั้งนอกตั้งหลังกันแล้วมากันเป็นกลุ่มดูหมาก็เห่าไว้นะ อันเดียนสภากาแฟเนี่ยครูบาอาจารย์ก็ดีคุณบ้านเพิ่นก็ไปหับกาแฟโฮงตานกาแฟเพิ่นมีคืนหุงเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายโฮงตานกาแฟอย่างตะว่านี่เปิ้นมีอันโฮงตานเรียกว่าโฮงตานนั้นเนี่ยโรตีอันจากปักไต่โตเขาแถวเย้าเหยียดเฮ้ยเขาวันลำเนี่ยลำกับพอเพิ่งเขาแถวจัดคิวกันเนี่ยวันนี้ก็จะมีแถมหนักอยู่เด้อที่เปิ้นจะมากันนี่นะศรัทธาเป็นโฮงตานก็ดีสังก็ดีโดยเฉพาะก็
ตังดันหน้าบนเนอตังอันพระเจ้าหลงบุญนะตังพระเจ้าหลงบุญนะเพิ่นก็มีโฮงตาลอยู่ แต่ว่าเพิ่นทอดเนี่ยทอดไก่ทอดกุย บุญก็ได้ใส่กว่าติมได้แตกแล้วก็มีแถมกำหนึ่งนี่ศรัทธาญาติโยมเพราะว่าอย่านอกคอกมันไปเจอคือนอกคอกนะในคอกมันดีกะอย่านอกคอกประธรรมเพิ่นบอกว่าลูกเอ้ยการพนันมีโทษถ้าเธอชนะก็จะก่อเวรนี่ถ้าเธอแพ้ก็เสียดายทรัพย์ของเธอย่อมหมดไปสิ้นไปไม่มีใครเชื่อเธอนะ เกียรติยศชื่อเสียงหมดไปฐานะก็ไม่ดีตั้งเนื้อตั้งตัวไม่ได้ เมื่อเรารู้แล้วยังขืนทำเราก็เป็นลูกนอกคอกนอกทางเป็นคติธรรมเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแต่เปิ้นลิ่นการพนันเปิ้นลิ่นใดก็มีนะมันมีสองอย่างตึงใดตึงเสวันนี้ไปโอ้มันจะวันของเฮาเว้ยวันนี้นี่เจ้ามือกินหมดเลยเนาะ การพนันน่ะสักวันหนึ่งก็ได้ขึ้นมาไอ้นี่มันบ่แน่นอนเป็นอาชีพที่บ่ค่อยแน่นอนเนาะแล้วก็เขาจะย่างเนอะบางคุณย่างบ่ได้นะก็ว่าผีการพนันมันมีอันเอาคืนนะมันได้คืนสักเตือเนี่ยทำกรรมในบ่รักพระอริยสงฆ์เนี่ยพระอริยสงฆ์ก็คือเรารักพระสงฆ์นั่นเองสาวกของพระพุทธเจ้าท่านมีปกติปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์เอาพระอริยสงฆ์เป็นผู้นำชีวิตของเฮาเดินตามพระเฮาก็จะบะเดินเพราะว่าเฮาก็จะบะเดินตามผีตามมาร ไปตามพระเนี่ยนะก็จะเป็นมงคลอย่างยิ่งเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเพราะว่าเอาพระอริยสงฆ์เฮานี่โอ้ติดตามเป็นผู้นำต่างชีวิตนะครูบาอาจารย์มหาเถระตีเปิ้นละสังขารไปเนี่ยโอ้หนักเตะเนอะนับตั้งแต่ครูบาปอนะครูบาเจ้าศรีวิจัยดักบุญแห่งล้านนาไทยนี่ครูบาเจ้าศรีวิจัยดังไปทั่วโลกเนอะซะนะเปิ้นได้กล่าวว่าบุคคลสำคัญของโลกครูบาเจ้าศรีวิจัยนี่ครูบาเจ้าศรีวิจัยนี่เพิ่นก็เป็นคนทางบ้านนอกบ้านนาเกิดที่บ้านปางนี่ซะนะมันจะในโหดในเวงสักหน่อยนะโอ้ปอควายนี่ปอเบิ่นดอกแม่อุสานี่เป็นแม่เบิ่นแล้วก็เป็นมีพี่น้องหลายก็หลายคุณอยู่นะเปิ้นได้หันตุลุงได้อ่านประวัติว่าโอ้วันนั้นเปิ้นจะเกิดด้วยเนาะแม่อุสาเจ็บท้องคำยามคืนปรากฏว่าฟ้าห้องฟ้าข้างสะท้านสะเทือนว่ะนะสะเทือนเรือนลั่นหลังจากที่แม่เปิ้นคลอดออกมาปุ๊บฟ้าที่คำรามฟ้าที่ห้องก็สงบลงว่านี่แปลว่าจะตุนบุญมาเกิดจ้ะพอควายเปิ้นก็เลยตั้งชื่อเปิ้นว่าเด็กชายอินตาเฟือนนี่ดอกคือพญาอินเรือนลันถึงอินถึงพรหมฟ้าห้องฟ้าคังนี่เนาะหรือว่าเด็กชายฟ้าร้องไงเนาะครูบาเกิดมาก่อนเปิ้นได้เลี้ยงควายอยู่ยามหนุ่มยามแน่นเลี้ยงควายไปหันพระธุดงค์มาไปไหวเปิ้นไปไหวพระธุดงค์เพิ่นก็ตักไปว่าโอ้แถมหน่อยนี่ท่านจะได้เป็นพระเป็นตุเจ้าเนอะถ้าจะเป็นตนบุญกำแล้วนะเปิ้นทำนายไว้ครูบาก็ได้เป็นตนบุญแต่ก็ยังว่าเนาะไม่มีมารบารมีไม่แก่กล้าก็โดนกันแกงหลายอย่างเขาอ่านชื่อว่าประวัติเทระประวัติเพิ่นน่ะ คุณเฮามีมารบารมีไม่แก่กล้าครูบาก็โดนจองจำโดนอย่างหลายอย่างเนาะตั้งกฎหมายปองกาตั้งวินัยอย่างต่างๆเนี่ยแล้วก็ตามรอยพระอริยะเรารักเมื่อเฮาหักพระอริยสงฆ์เฮาก็ต้องเดินหือดีเดินหือตรง
เดินให้เป็นธรรมเดินเพื่อออกจากความทุกข์ความเดือดร้อนเหมือนกับพระอริยสงฆ์ของเฮานะอันนี้เนาะศรัทธาเครื่องตั้งน้องเปิดแล้วด่ะเอาตั้งในก็เปิดเลยเนาะ ตั้งในนี่ก็เดี๋ยวผมจะสั่งการเนาะจะสั่งการเป็นอย่างก็เดียวอาจารย์เชื้อนี่เป็นไปบอกตั้งเจ้าหน้าที่ดีเจบนว่าเปิดเครื่องได้เลยไอ้โด ศรัทธาจัดโยมเนอตอนนี้ก็ควายมาเตือนหน่อยละนะในตอนนี้นี่ศรัทธาที่มาแล้วก็หาตีหาตางกระเดียวตุลุงจะลองเปิดสายพอสักคำนะ เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวเอาไม้ออกนี่กันไม้สนามเลยเดี๋ยวเปิดเช็คไม้เลยนะเดี๋ยวเอานี่เลยตอนนี้กำลังลองเครื่องเสียงในช่วงเจ้านี้เนาะตอนนี้จะได้เปิดออกประชาสัมพันธ์คือบรรดาคณะสัทธาที่อยู่ในบริเวณวัดในควงแก้วอารามวัดม่อนฤาษีได้ยินตัวตะกี้ความจริงก็ออกวิทยุวิทยุตั้งแต่ตีสามเป็นต้นมาถ่ายทอดเสียงออกจากไปยังสถานีวิทยุต่างๆแล้วตอนนี้ก็จะได้เปิดเป็นเครื่องเสียงไปตัวแล้วก็จะมีการถ่ายทอดเสียงไปทางยังสถานีวิทยุขึ้นพระพุทธศาสนาหลายขึ้นด้วยกันหลายสถานีด้วยกันแล้วก็เขาจะได้ยินได้ทราบตึงต่างวิทยุตึงต่างที่อยู่ในบริเวณห่วงแก้วอารามนี้จะได้ยินพร้อมกันตอนนี้อย่างมายื่นไมค์กันเนี่ยบอกเข้าใจ โอ้เฮาจะมาพอจะมาเพื่อเป็นกำลังใจไปได้เนาะแต่เจ้าก็ออกไปเป็นชั่วโมงหนึ่งแล้วตอนนี้ก็ทดสอบเสียงไปตัวเนาะก็เป็นอย่างเนาะออกขึ้นวิทยุไปตัวปุ่นตั้งในนี่ตะกี้มาฮือมีเสียงเตื้อมาฮือมีเสียงออกกับวิทยุท่านนายกบุญธรรมบุญมื่นนายกเทศมนตรีตำบลขวามุงก็มาเวียนวนอยู่ตรงเนี้ยบัดใดบ้ามามีเสียงออกกับวิทยุปุ่นประเดี๋ยวนะ เสียงเจ้าอยู่อันต่างเครื่องต่างนอกได้ยินก็ต่างนอกเด้อเนาะถ้าจะมาแจมตั้งเพก็เรียนเชิญเจริญพรเด้อตะกี้ก็วนโคศกฝ่ายคารวาสของเฮาจะได้ซับเปลี่ยนกันในช่วงเจ้านี้ก็ตมาภาพถึง2 รูป 2 องค์เนี่ยก็เปลี่ยนกันตัวลุงได้เกือบชั่วโมงอยู่นี่ยังมาถึงได้รู้ว่าครบชั่วโมงเต้อยังไม่ได้ครบเคสเต้อเดี๋ยวต้องเอาต่อเด้อ เอาต่อบอกให้อันญาติโยมโอ้ตี 5เนาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุเมธธรรมเสวีในบารมีธรรมเจ้าอาวาสกระเดียวตี 5เกิงว่าอันตี 5ตรงนะตี 5ตรงญาติโยมพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการจะสวดธรรมจักรกับนิมนต์มาทางบนไว้เนอะในบนแท่นอาสนะสงฆ์ตั้งบนแท่นหน้าพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าตันใจตั้งบนไว้เนอะ5 โมงตรงหลวงพ่อจะปาสวดฉลองกฐินโดยฉลองสวดธรรมจักรปวัตนสูตรกันถ่ายทอดเสียงไปทางสถานีวิทยุทั้งหมดถึงมวลกันวันนี้เมื่อเจ้านี้ประมาณ9 สถานี8-9 สถานีด้วยกันอย่างเช่นว่าสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมวัดฝ่ายหินแล้วก็สถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางวัดพระบาทอุดม
โดยบารมีธรรมของหลวงพระดิษฐ์พระคุณหลวงพ่อนั่นนะความจริงก็จำว่าเนี่ยมาได้ก็ลืมนะครับถามยื่นถามตุลุมพวกครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์นะเจ้าคณะอำเภอฝางนะวัดพระบาทอุดมแล้วก็สถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมนะมนต์เสียงธรรมอำเภอแม่แจ่มนะวัดบุพารามนะแล้วก็สถานีวิทยุมจรลำปางเนี่ยแล้วก็สถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อนสถานีวิทยุบ้านห้วยตองซักเนี่ยห้วยตองซักอำเภอจำตองแล้วก็สถานีของป่าอุดมบ้านลงวัวสันปะตองนะแล้วก็สถานีวิทยุสีคำเรดิโอบ้านนาเหลืองนอกจังหวัดน่านนะแม่นโมดนะในทั่วบางทีก็ทั่วจังหวัดภาคเหนือเนี่ย8-9 สถานีตัวกันเอาละตอนนี้นะกำลังบางวัดบางวากำลังมาตั้งต้นกันตัวลุงเนาะไปเชอร์เวย์กันมาจะว่างมานักแล้วเรือแม่เมื่อกี้วัดเนอะว่างไปไหนเต้อเนอะเอาต่อตัวลุงอย่าอู้สักกรรมเนี่ยเขาเตียวไปมาเขาว่าเขามาคือกำลังใจเขาไปยื่นไม้เขาก็กำไม้หม้อ อันนี้มาตกน้ำบ่อนี่เอาไม้ล่อนี่ขึ้นมาทันทีเราอินเลยเนาะเขาก็มาหูตัวเราเขากำไม้เนี่ยการว่าก็นึกว่าตัวลุงก็นึกว่าตัวลุงยองเพิ่นคงก็นึกว่าธรรมาภาพจะมาอู้นะแต่ความจริงกับมาใจเพิ่นนะกลัวเพิ่นง่อมเพิ่นเหงานะกลัวเพิ่นง่อมเพิ่นเหงาก็เลยนะตอนนี้ก็ไปปุ๊บอะไปเชอร์เวย์ละนะไปตรวจตาเนาะด้านนายกบุญธรรมบุญมื่นจะแจมด้วยก่อนออกสถานีวิทยุด้วยอะไรเนี่ยกินข้าวอยู่เอากองทัพต้องเดินได้ด้วยท้องต้องอิ่มก่อนวันนี้วันค่ำเดินมีเวลาเนอะจนแล้วงานปุ๊บเอากินเพื่ออิ่มนายกเทศบาลตำบลขวามุงอันนี้เป็นวันนี้จะมาร่วมกันเป็นโฆษกเป็นโฆษกะนะเพื่อประกาศโฆษณาประชาสัมพันธ์ในบริเวณงานเนาะประชาสัมพันธ์ให้รถอีซูซุTFR นอหนูกอไก่8181ย้ายตัวนะต้องเอาไปจอดตั้งนอกเด้อเอาไปจอดตั้งนอกบริเวณเนี้ยตั้งแต่ข้างวัดนะทางทิศเหนือของอุโบสถเป็นต้นไปมีลานกว้างขวางคือไปจอดตั้งนอกเด้อเลยว่าตั้งหลังวัดเนี่ยที่ไหนว่างก็จอดแต่ห้ามมาจอดตั้งในตอนนี้คณะชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านโดยพ่อหลวงอุทิศจาใจพ่อหลวงหมู่บ้านปากตังสามัคคีก็ส่งชุดชลบมาจัดสถานที่เกี่ยวกับการที่จอดรถจอดลานเด้อขอความเมตตาขอความกรุณาบรรดาโซเฟอร์ไดเวอร์ทั้งหลายขอให้ฟังเพิ่นหน่อยบัจจุบันจอดกำเดียวกำเดียวเนี่ยมันวันค่ำก็มีบางคนเอาง่ายเพราะว่ามันใกล้ดีว่ากลัวกลัวรถเป็นจะได้จะนึ่งอันที่มาจอดขวางทางขึ้นมาเนี่ยจะอันตรายกว่าเกิดมาหูดใส่กันขวางทางกันก็มีเปิ้นจะเอาครัวมาลงในช่วงเจ้าเนี่ยมันเติกเปิ้นเนาะจะได้ก็ขอความกรุณาย้ายรถโดยรถอีซูซุTFR นอหนูกอไก่8181เชียงใหม่รถนิสสันอาเมล่านิสสันอาเมล่างองูนอหนู1601เชียงใหม่ย้ายตัวก้นโพก้นโพขี้ข้างโพระวังขี้ข้างจะเป็นหอยขี้ข้างจะเป็นหอยเนื้อรถมารับรองเด้อภัยเป็นภัยกับบ่หัว
เฮาไปจอดขวางพวกนั้นอยู่เหือเนาะบางทีรถมันหนักวันนี้มีรถหลายปันกันนะซึ่งจะได้เป็นรถลาของคณะบรรดาครูบาอาจารย์วัดวาอารามต่างๆก็มีวัดคนรถของคนที่จะมาร่วมทำบุญตักบาตรใส่ตักบาตรกฐินเฮาก็มีอันนั้นน่ะเอาไปจอดเพื่อเป็นตี้เป็นตางเด้อประชาสัมพันธ์เนี่ยตลอดงานเนี่ยมันเป็นอย่างนี้คนเก่าไปคนใหม่มาเหมาะนะได้ประกาศให้เหมาะ แต่แล้วมันเรื่องธรรมดาธรรมดาเรื่องกับงานนี้นะโอ้นะกะอนุโมทนากับพี่น้องบ้านห้วยงูในเนอะนำเอาเข้ากันจินนะเข้ากันจิน
บริการน้ำมาดึงได้แห้งอ่ะเดือดตึงคืนห้วงอ่ะนะก็ฮับกาแฟได้ตะกี้ตุลุงก็ไปส่งข้อไอ้แก้วนึกะตาเป่งลึงเด้อ โดยเตจะบุญกุศลที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องศรัทธาก็ต้องขอบคุณทางทีมงานของวัดไฟหินโดยนะครับเน้อโดยเมตตาบารมีธรรมมาจากพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจเปิ้นได้นำทีมตุปี้ตะวันนำทีมมานะฮะถ่ายทอดเสียงทั้งภาพทั้งเสียงในวันนี้ตัวนะครับเนาะนิมนต์นะครับเด้ออาจารย์เชื้อครับมาแล้วนะเดี๋ยวเขาจะได้สวดมนต์อบรมสมโภชกันมาแล้วเดี๋ยวขอน้ำอุ่นมา2 แก้วเนอะเอาน้ำอุ่นมา2 แก้วตัวเจ้าหน้าที่เอาละตอนนี้จะได้เวลาเด้อขอไว้สาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีนะครับเนาะมีแล้วอันนี้ใจไม่ลอยเนี่ยเนาะกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์เนอะครับที่อยู่บริเวณวัดขึ้นมาตั้งบนมาสวดเจริญพุทธมนต์ฉลององค์กฐินเฮาโดยการสวดธรรมจักรปวัตนสูตรซึ่งเป็นปฐมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเฮากราบนิมนต์เพื่อพร้อมแล้วกราบนิมนต์พระครูสุเมธธรรมเสวีเลยครับกราบนิมนต์มนต์กราบโยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังเอเมหิสักการเรหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอภิปุจยามะสาธุโนพันเตวังกวาสุจิระปะเรเนพุโตปิปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสะอิเมสังการเรนุกัตตาปานาการะโภเตปฏิคันหาตุอัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินิมนต์ตุลุงเชื่อได้สักเคเอาสวดแบบไทยเนอะสถานเนอะสวดแบบสังโยกเนาะชัดเจนคณะศรัทธาคนใดที่สวดได้ก็สวดโดยครูบาอาจารย์ไปเนอะนิมนต์ท่านอาจารย์ตุลุงเชื่อได้สักเคแบบไทยหาเรนตวันนัมเมนตังกัมเมนตาภะดันตาอาวิกิตาจินตาปริตังภานันโตสังเขกาเมจารุเปกิริสิกรตาเตจันตลิเควิมาเนทิเประเทจักเมตรุวนาคหะเนเคหะวัตุมิเกนเตอุมมาจยันตุเทวาจลาธารวิสเมยะขะคันธปนาคา
ติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวจนังสาธโวเมสุนันโตธรรมสวนาคาโลอายัมพันตาธรรมสวนาคาโลอายัมพันตาธรรมสวนาคาโลอายัมพันตาศรัทธาทั้งหลายพอหน้าพระพุทธรูปพอพระพักตร์พระองค์สัพพันนรังสียานุภาเวนะเหมือนพระองค์แผ่รัศมีมายังพวกเราทั้งหลายนึกภาพพระพุทธรูปได้สื่อไปถึงพระพุทธเจ้านะขอพระพุทธเจ้าเป็นที่จังที่เปิงที่พระองค์ได้แสดงปฐมเทศนาธรรมจักรกับปวัตตนสูตรคนได้บรรลุธรรมหนึ่งคนคือท่านพระอัญญาโกฏัญญะแต่เทวดาทั้งหลายสัทธมนุษย์สาเวสงเอิญประกาศกันเป็นชั้นหมื่นดกธาตุแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลนับประมาณมาได้เทวดาทั้งหลายท่านอนุโมทนาได้บรรลุธรรมกันเป็นโกฏโดยพระธรรมของพระองค์บทนี้มาฉลองกฐินของพวกเราทั้งหลาย386กองยกมือไหว้สากันเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิขังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิอนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมโพธิตวาตถาคโตปัฏฐมังยังอเทเสสิธรรมจักกังอนุตตรังสัมมาเทวะภวันเตนโตโลเกอัปปติวัตติยังยะถาคตาอุโภอันตาปฏิปฏิจมันชิมาจตุสวาริยสัจเจสุวิสุทธังญาณทัสสนังเทสิตังธัมมราเชนะสัมมาสัมโพธิกิตนังนาเมนะวิสุตังสุตังธัมมจักกัปวัตตนังไวยากรณปาเทนะสังเอตันตัมปนามาเสเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาภาราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิกทาเยตันระโคภะคะวาปัญจวัคคีเยเพ่งโคอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาบัพพเช
เตนันเสวิตัมปะโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคเอโนกัมโมพวนทวนจะนิโกอนาริโยอนันตสันนิโตโยจายังอันตะกิลมัฏฐานุโยโคทงโคอนาริโยอนันตสันนิโตเอเตเตวิกเวอุปโภอันเตอนุปกัมมมัจฉิมาปฏิปทาตถาคเตนะวิสัมพุทธาจังคุกรณียานกรณียอุปสัมมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวันตติกัตตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจังคุกรณียานกรณียอุปสัมมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวันตติอายะเมวะอริโยอันทังกิโกมังโคไสยติทังสัมมาเทนเดสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจังคุกรณียานกรณียอุปสัมมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวันตติทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวดงกันธรรมนาสุปายาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโคทงโคปิเยหิวิปปโยโคทุกโคยัมปิจังนัลภติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโพโนภวิกานันติราคะสหคตาตันตรตัตตราภินันทิเนสัยยติทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนะภิกขเวดงกนิโรธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะเสสวิราคะนิโรธจะโคปฏิเนสังโฆมุตติอนาลโยอิทังโคปนะภิกขเวดงกนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอันทังกิโกมังโคไสยติตังสัมมาเทนติสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวบุมเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจังคงอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโกปณิทังทุกขังอริยสัจ
จังปะเรนเยยยันติเมภิกขเวปุมเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจังของอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลกอุทธปาทิตังโกปณิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุมเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจังของอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุมเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจังของอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโกปณิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตัมปันติเมภิกขเวปุมเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจังของอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโกปณิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะเหนันติเมภิกขเวปุมเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจังของอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิอิทังทุกขนิโรธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุมเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจังของอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโกปณิทังทุกขนิโรธอริยสัจจังจัตติกาตัมปันติเมภิกขเวปุมเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจังของทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโกปณิทังทุกขนิโรธอริยสัจจังจัตติกตันติเมภิกขเวปุมเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจังของอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิอิทังทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุมเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจังของอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโกปณิทังทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเมภิกขเวปุมเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจังของอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโกปณิทังทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุมเปอนันโนสุเตสุธัมเมสุจังของอุทธปาทิญาณังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชา
อุทธปาติอา โลโกอุตตปาติยาวะเกวันจะเมภิกขเวอิเมสุจโตสุอริยสัจ เจโสเอ เอวันติปริวันตังทวาทสาการังยถาโพตังญาณทัสสนังนาสุวิสุน ดัง อโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสัตเทวะเกโลเกสมาระเก สัพพรามเกสั สั น ตสมณพรหมณิยาปัจจายสัตเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมโพ พุท ธ โธปัญจ จัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวันตัง ทวาทสาการัง ยถาบัวตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสัตเทวะเกโลเกสมา ระเก สัพพรหมเกสัตสมณพรหมณิยาปัจจายสัตเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมา สัมโพธิง อภิสัมโพธโธปัญจัญญาสิงญานันจะปนเมทัสสนังอุตตปาติอากุปปาเมวิมุตติอายมันติมา ชาตินัต ติทานิปุนัพพะโวติอิธรรมโวจะภะคะวาอัตตมนาปัญจวัคคียาเพ่งโคภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุงอิมัสสเมนจะปนวัยยากรณะสเมิงพันยมาเนอายัสสมโตโกนทันยัสสวิรชัง เวตมรังธรรมจังคง อุตตปาติยังเกณฑ์ที่สมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภะคะวะตา ธรรมจังเกภุ ภูมิมาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงเอตัมภะคะวะตาภาราณสยังอิสิปตะเนมิกขทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมณเณนวา พรหมเน นวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกณจิวาโลกัสสมินเตโอมมานังเทวานังสันตังสุตตวาจาตุมมหาราช จิกา เทวาสันธมนุนสาเวสุงจาตุมมหาราชิกา นังเดวา นังสันตังสุตตวา ตาว วติงสาเทวาสันธมนุนสาเวสุงตาวติงสานังเทวา นังสัต ทังสุตวายามาเทวาสัตตมนุนสาเวสุงยามานัง เดวา นังสัตตังสุตวาตุสิตาเทวาสัตตมนุน สาเว เวสุงตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตวานิมมานรติ เทวาสันต มนุนสาเวสุงนิมมานรตินังเทวา นัง สัตตังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวา สัน ธรรมนุษสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวา นัง สัตตังสุตวาพรหมปริชัดจาเทวา
สันตมนุนสาเวสุงพรหมปริจันจานังเทวานังสัตตังสุตวาพรหมปโรหิตาเทวาสันตมนุนสาเวสุงพรหมปโรหิตานังเทวานังสัตตังสุตวามหาพรหมาเทวาสันตมนุนสาเวสุงมหาพรหมานังเทวานังสัตตังสุตวาปริตตาภาเทวาสันตมนุนสาเวสุงปริตตาภานังเทวานังสัตตังสุตวาอัปปมานาภาเทวาสัตตมนุนสาเวสุงอัปปมานาภานังเทวานังสัตตังสุตวาอาภัสสราเทวาสัตตมนุนสาเวสุงอาภัสสรานังเทวานังสัตตังสุตวาปริตตสุภาเทวาสัตตมนุนสาเวสุงปริตตสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาอัปปมาณสุภาเทวาสัตตมนุนสาเวสุงอัปปมาณสุภานังเทวานังสัตตังสุตวาสุภกินนาหกาเทวาสัตตมนุนสาเวสุงสุภกินนาหกานังเทวานังสัตตังสุตวาเวหัพพลาเทวาสัตตมนุนสาเวสุงเวหัพพลานังเทวานังสัตตังสุตวาอวิหาเทวาสัตตมนุนสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัตตังสุตวาอัตตปาเทวาสัตตมนุนสาเวสุงอัตตปานังเทวานังสัตตังสุตวาสุทัสสะเทวาสัตตมนุนสาเวสุงสุทัสสะนังเทวานังสัตตังสุตวาสุทัสสีเทวาสัตตมนุนสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัตตังสุตวาอากานิตตกาเทวาสัตตมนุนสาเวสุงเอตัมภะคะวตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิกขทาเยอนุตตรังธรรมจังกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมณเณนวาพรหมเณนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกณจิวาโลกัสสมินติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะโมหนเตนะยาวะพรหมโลกาสันโทอัปปวังคันสิอายัญจดัสสะหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตถโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพคนทันโยอัญญาสิวัตโพคนทันโยติติทังอายัสสมโตคนทันยาสอัญญาคนทันโยตเววนามังอาโหสิติต่อไปเป็นบทสิริทิติอ้างอนุภาพต่างๆของพุทธองค์อ้างเอาคุณพระรัตนตรัยมีในบทหนึ่งว่าสัพพันนรังสียานุภาเวนะโดยอนุภาพสัพพันนรังสีของพระองค์
พระองค์แผ่ทุกเช้าวันละครั้งละ3 รอบแผ่ไปยังหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลนับประมาณไม่ได้เราก็โมเมเอาเองเนาะว่าขอให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งอยู่ในข่ายพระองค์ด้วยเถิดบุญกรรมบุญจูบุญรักษาคณะสัตยาทั้งหลายทุกๆคนเนอขออ้างเอาคุณแก้ว3 ประการอานุภาเวนะในบทสิริติติปกป้องคุ้มครองรักษาคณะสัตยาอยู่ดีมีสุขหิมากล้าขึ้นคิดปรารถนาใดได้สำเร็จทุกเมื่อทุกประการคุณเขาอ้างเอาคุณพระรัตนตรัยเป็นโลกไปแจกคุณเขาตั้งหลายคุณพระรัตนตรัยอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆเนอสิริติติมติเตโชจยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตปุญญาธิการัสสัพพันตรายนิวรณสัมมัตถัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตวันติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสิตยานุปยัญชนะนุภาเวนะอัตถนตรสัตตมังคลานุภาเวนะสัพพันนรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะดัสสะปารมิตานุภาเวนะดัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะดัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะยัยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตรธรรมานุภาเวนะอัตถังกิกมังกานุเวนะอัตถสมาปัตติยานุภาเวนะจรพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะปัลลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตตานุภาเวนะรัตนัตตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโรกโสกุปัตถวทุกขโทมนาสุปายาสาเวนัสสันตุสัพพอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสเมจจันตุติกายุกาตุยหังโหตุสัตวัจจจีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพดาอากาสบัพพตวนะภูมิขังคามหาสมุทรอารักขกาเทวตาสดาตุมเหอนุรักขันโตทุกขปัตตาจเนทุกขาพยาปัตตาจเนพยาโสกัปปัตตาจเนโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเอสัมปทังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมดันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัตตายสีลังลาคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขันจันตุเทวตาคตาสัพเพอุทธาภลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันดามิสัพพโสอโลกายาปาลามาลาภาสันตุเถปรมังทนังวิสาสาปรมายาตินิพพานังปรมังสุขังอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆส
สังฆังนะมามิการเจริญพุทธมนต์ธรรมจักรปวัตตนสูตรซึ่งเป็นปฐมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งได้ทรงเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคือโกฏัญญะพราหมณ์วัปปะพัทธิยะมหานามะแล้วก็อัจฉชิเป็นปัญจวัคคีย์ได้ขอบวชอุปสมบทในพระพุทธศาสนาเป็นพระสงฆ์องค์แรกเมื่อจบธรรมจักรปวัตตนสูตรนี้ถือว่ามีพระรัตนตรัยครบองค์สามประการคือหนึ่งได้แก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสองคือพระธรรมเทศนาคือธรรมจักรปวัตตนสูตรรัตนะที่สามคือได้เกิดพระสงฆ์เกิดขึ้นแล้วเป็นองค์แรกในโลกคือโกฏัญญะพระโกฏัญญะเถระเจ้าซึ่งได้ดวงตาเห็นธรรมได้เมื่อจบธรรมเทศนาธรรมจักรปวัตตนสูตรแล้วก็ได้ดวงตาเห็นธรรมได้หันว่าโอ้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งปวงนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดานี่อันนี้เป็นว่าดวงตาหันธรรมหันแค่นี้เนาะหมู่เฮาหันหรือยังว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาต้องเกิดเป็นจักขุปัญญาด้วยตาในตาเนื้อตาในปัญญาเฮาไม่ใช่ตาเนื้อหันด้วยปัญญาหันแต่ความเป็นจริงว่าสิ่งทั้งปวงนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปตกอยู่ในเป็นอริยสัจทั้งหมดทั้งมวลคือหนึ่งทุกข์สองสมุทัยเหตุที่เกิดทุกข์สามนิโรธคือความดับทุกข์แล้วก็นิโรธคามินีปฏิปทาคือหนทางแห่งการดับทุกข์นั่นเองต่อนนี้ไปมอบหมายมอบเวรประเกณฑ์ใหม่คือทางท่านนายกบุญธรรมเนาะเพื่อจะได้ประกาศประชาสัมพันธ์อย่างเกี่ยวกับงานบุญงานกุศลเฮาต่อไปขอเจริญพรยกมือ10 นิ้วแตบไตรไวสาในปารมีธรรมของท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกรูปจุตนจุองค์ณวัดม่อนฤาษีควงแก้วอารามแห่งนี้กราบเรียนพี่น้องท่านสาธุชนพุทธศาสนิกชนทุกท่านณบัดนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นแล้วในการถวายกฐินตกค้างหลังจากที่ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีได้สวดธรรมจักรปวัตตนสูตรเป็นที่เรียบร้อยถือว่าเริ่มต้นของการประกอบกองบุญกองกุศลเรียนพี่น้องที่อยู่ตั้งนอกก็ดีที่อยู่ตั้งในนี่ก็ดีเวลาในขณะนี้มีอยู่เนอวัดใดที่มาถึงแล้วบางวัดเปิ้นจัดเตรียมตั้งแต่ตะวาอย่างจากที่เขาได้ประชุมกันว่ามาเจ้ามาเตรียมกันก่อนก็คือความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีตอนเจ้าวันนี้เอาต้นมาตั้งต้นละหมื่นที่เขาได้ไปก่อนยังมาได้ถวายแต่เนอเงิน10,000ที่ไปยังมาได้ถวายเตื้อรอจนวิธีการเสร็จสิ้นก่อนเราจะได้ถวายดังนั้นพี่น้องที่เอาต้นมาท่านก็ตั้งไว้แต่ละวัดเรียงตามลำดับในปารมีธรรมของท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีท่านเรียงไว้เรียบร้อยคืนนี้ท่านคงบรรลับที่ผ่านมานี่นะผมหันมาถึงที่นี่ตี 3ท่านพระครูทำงานอยู่ตลอดพี่น้องโอ้ทำงานเพื่อพุทธศาสนาแต่ทำงานเพื่อหมู่เฮาแต่หันแล้วก็อินดูท่านดังนั้นเมื่อเฮาอินดูท่านแล้วความสะอาดเป็นเรื่องที่สำคัญเวลาเฮากินอันอย่างไปเนี่ยมันมีถุงดำหรือว่าถุงขยะอยู่
หรือถ้าหาว่าที่ใดบ่มีท่านก็เก็บนะครับจะไปคือมันรกเนอเพราะว่าจะมีการเข้าปริวาสกรรมในเดือนธันวานี้แถมคือต่อจากนี้แล้วต่อเนื่องมันจะมาเป็นตุกกับตุเจ้าพระนายของวัดม่อนฤาษีเป็นบาปเป็นกรรมเน้อพี่น้องเน้อขอประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องนะครับตุเจ้าพระนายพระเถรเน้นน้อยที่มาถึงแล้วท่านมาฉันกาแฟมาดื่มกาแฟก่อนแล้วก็ฉันเจ้านะครับปุ้นตีไตองค์พระเจ้าตุนหลวงเอาง่ายๆนะครับที่ใต้ฐานพระเจ้าตุนหลวงเนื้อกว้างขวางโฮงฐานเปิดแล้วท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านพี่ชัยเลิศพงษ์อดิศรคือเทียมงานของอบจมาเริ่มตั้งแต่ตี 1แล้วดังนั้นไปฉันเจ้าไอกอนเนอร์ตูปี้นายน้องพี่น้องคณะสราเฮาก็เหมือนกันนะครับกินข้าวกินน้ำให้มันเรียบร้อยบางท่านบางคนมานอนที่นี่นะครับหลายวัดนะครับผมมาถึงนี่รอบพระวิหารนี่มีกำมุง มีข้ามุงครอบนะท่านนอนแวดพระธาตุเจ้าเจดีย์เป็นที่ละเมาเอาใจเป็นที่มีความสุขพี่น้องที่เคารพหลังจากที่ท่านมาถึงแล้วท่านจัดเตรียมสถานที่ของท่านแล้วก็เฮ้อไผ่ก็ได้อยู่ตรงนั้นเฮ้อตุเจ้าพระเนรมันไปฉันเจ้าไว้ก่อนไปฉันกาแฟก่อนเปลี่ยนกันพัดกันเพราะเวลาในขณะนี้5 โมงเกิงโดยประมาณยังมีเวลาแถมนักนะครับส่วนพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่จะใส่บาตรที่เปิ้นตั้งบาตรไว้นะครับหยอดเข้าไปเตอพี่น้องยกมือสาธุการหยอดเข้าไปยิ่งให้ยิ่งได้ครูบาเจ้าศีลธรรมเปิ้นว่าไว้ยิ่งยิ่งได้นะครับดังนั้นพี่น้องตาลไป386 บาท386 บาทตะกี้อีแม่เพิ่นมาถามผมว่าท่านนายกอันจะที่แลกเหรียญมีก่อตอนนี้ผมตอบว่าได้เนอแม่เนอเพราะว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นยังบอกมาเตื้อกูเตื้อนั้นเขาจะแพ็กเป็นร้อยนะครับตอนนี้ก็แลกในบาทก็ยังบาแต้เตื้อนะแลกในบาทก็ยังบาแต้เตื้อนะครับอันนั้นก็ท่านก็หาวิธีการเอาเองกันแล้วกันเนอที่จะแลกเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10ถ้าบ่มีเหรียญก็ใส่เป็นแบงค์ไปเลยแม่นะครับบาทละสาว386 บาทกับบรรนักบรรณาประมาณ2 ปัน 3 ปัน ขอบคุณทุกเครือข่ายสถานีวันนี้เราทอดกันเนี่ยขอบคุณทุกเครือข่ายสถานีของคลื่นวิทยุเพื่อพระพุทธศาสนาคลื่นวิทยุชุมชนคลื่นวิทยุเพื่อธุรกิจทุกสถานีตะกี้ท่านอาจารย์นั้นบอกว่าประมาณ9 สถานีแต่นี่จะเริ่มเพิ่มขึ้นแถมกระผมเองก็เคยจัดรายการวิทยุรายการอู้จ่าภาษาหมอธรรมตั้งขึ้น 92.25 เครือข่ายเยาวชนเพื่อชุมชนและเยาวชนเชียงใหม่ห่างเหินไปเมินนะแกหลังจากที่เป็นสจ.ก็งดจัดพอมาเป็นนายกเทศมนตรีก็ภารกิจนักก็เลยงดจัดพี่น้องที่อยู่ต่างบ้านถ้าจำเสียงกันได้ก็เอิ้นเข้ามาได้นะถ้าเอิ้นบัตันกันลุกขึ้นมาเตรียมตัวมาที่วัดม่อนฤาษีวันนี้คนเป็นหมื่นบ่ได้โมบ่เหมือนสมรักคำสิงเนอะบ่ได้โมท่านต้องมาพิสูจน์เอง386 หัววัดเนี่ยที่มาเอากฐินเนี่ยนะครับและนอกจากนั้นก็มีกองทุนต่างๆที่มันมาตั้งแถม3-4 กองทุนด้วยกันนะครับที่ท่านนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรเมตตาเช่นโรงเรียนวังขามป้อมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพและก็กองทุนพัฒนานะครับพันธุ์ปลาล้องบะม่วงที่นายกบุญธรรมดำเนินการอยู่ท่านนายกพี่ชัยเป็นก็เมตตาดังนั้นบาทที่ตั้งไว้ทุกบาทท่านใส่เข้าไปเตอะหมดสตังค์ที่ไหนก็ยุดเมื่อนั้นถ้าบ่มีก็แลกแถมนะครับแลกแถมบัดนี้ขณะนี้เวลานี้นะครับพี่น้องพุทธศาสนิกชนมาถึงแล้วเจิญเนอะโฮงตาลนะครับเปิดบริการแล้วนะครับกาแฟดื่มถ้วยดื่มกาแฟแล้วเอาถ้วยไปเก็บไว้เป็นตี้เป็นตังเนอะพี่น้องเนอะบางท่านเอาถ้วยกาแฟไปดื่มตั้งนอกแล้วเอาไปวางไว้ตรงเก้าไม้พ่องอย่างพ่องนะครับมันก็จะทำให้
แม่บ้านม่อนฤาษีเฮาเนี่ยต้องไปเก็บถ้วยกาแฟมาล้างแถมมันเป็นการเป็นภาระถ้าท่านเอาวางไว้ตรงที่เปิ้นจัดไว้เดี๋ยวแม่บ้านแผนกเปิ้นล้างเปิ้นก็จะล้างแล้วก็มาบริการต่อแถมนะครับต้องขอขอบคุณในความร่วมไม้ร่วมมือเบื้องต้นไว้ณโอกาสนี้นะครับพี่น้องที่เคารพครับที่เขาตั้งต้นกฐินเรียงตามลำดับนี่นะครับถ้าหากว่าท่านบ่ฮู้ท่านก็ไปพอบุญครับที่พระธาตุเจดีย์ฮะเนอข้างพระธาตุท่านนะท่านพระครูสุเมธเพิ่นติดปลายลายชื่อไว้หมด ติดรายชื่อไว้หมดแล้วก็บอกว่าแถวท่านอยู่ที่ตะใดนะครับแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามไปเรื่อยๆนะครับส่วนสังฆทานนั้นมาฮะนั่นสังฆทานที่นายกบุญธรรมขอไว้จะไปออกรางวัลมัจฉาพาโชคผมตั้งไว้ที่ข้างพระธาตุเจ้าเจดีย์ฮะเนอที่เขียนว่าจุดรับสังฆทานเอาเฮ้ญาติโยมเอาไปวางไว้ตรงนั้นนะครับเอาเฮ้ญาติโยมไปวางไว้ตรงนั้นวัดละสั่ง2 สั่ง3 สั่ง4สั่งแล้วแต่เนอถ้าวัดใดไปได้เตรียมมาผมก็ตั้งบาทไว้เพื่อท่านจะเมตตาเงินทุกบาททุกสตางค์ผมจะไปซื้ออาหารปลาจะไปพัฒนาล่องมะม่วงซึ่งขณะนี้ผมปล่อยพันธุ์ปลาตามโครงการพระราชดำรินะครับไว้เป็นหมื่นตัวแล้วก็พัฒนาโดยการจ้างแมคโฮจ้างคนงานเข้ามาดูแลพอกอยเพื่อที่จะอนุรักษ์พันธุ์ปลาและขณะเดียวกันก็คืนระบบนิเวศให้กับธรรมชาตินั่นก็เมตตากับท่านพระคุณเจ้าแต่ละวัดที่ขอไว้เนอถ้าเอาไปไว้ตอนนี้ก็ได้เมื่อหนึ่งมันจะไม่ได้สูญสันอุ่นอันกันถ้าบ่ได้เอาสังฆทานมาก็เอาสตางค์ยอดแทนสังฆทานกันแล้วแต่เมตตาเนอะครับเนอะวัดใดที่มาถึงแล้วท่านบอกฮู้ว่าท่านอยู่ตรงไหนท่านไปพอท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีติดป้ายชื่อไว้วัดนั้นถึงวัดนั้นแถวตีตะใดที่ข้างพระธาตุเจ้าเจดีย์เนอะครับเนอะที่ข้างพระธาตุเจ้าเจดีย์ที่มีรูปของนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรนะครับผู้เป็นสะพานบุญมหากุศลครั้งนี้ติดอยู่ตรงนั้นนะพี่น้องก็ไปพอแล้วก็มีรูปของสมเด็จพระมหาธีราจารย์ซึ่งวันนี้พระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่ระดับประเทศกรรมการมหาเถรสมาคมสมเด็จพระมหาธีราจารย์เมตตามายาวันม่อนฤาษีตามนิมนต์ของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านพิชัยเลิศพงษ์อดิศรวันนี้เขามาเอาบุญเอากุศลมาคารวะพระผู้ใหญ่พี่น้องที่มาถึงแล้วบอกต้องรอเวลานะครับ2 มือล้วงกระเป๋า2 เท้าก้าวเข้ามาหยิบสตางค์เหรียญบาทเหรียญ5 เหรียญ10หยอดบาทเข้าไป386 บาทถ้าท่านหยอดกำบัตรก็จะได้386ใจ386ถ้าท่านหยอดกำ5 บาทก็จะใช้เงินประมาณ 2,000 ป่ายยอดกำ10ก็3,860 บาทถ้ายอดกำ100ก็30,000แล้วแต่หน้าบุญเนอพี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับถ้าหากว่าท่านมาถึงแล้วเนี่ยรถเนี่ยทางเรามีเจ้าหน้าที่ชรบทางท่านผู้หลวงอุทิศจาใจผู้หลวงอุทิศจาใจตั้นผู้ใหญ่บ้านที่ดูแลพอกอยดูแลศาสนสถานพร้อมกับทีมงานชรบกำนันผู้ใหญ่บ้านเปิ้นกันตีไว้แล้วบ่เฮ้อขึ้นมาตังบนนี่ตังลุ่มก็จะมีปีปาดกองวงเดียวสักกรรมก็จะมีซอนี่ถ้าจะขวายน้อยนึงเนอะบอกว่าจ้างซอคณะอันยังเจออันยังแต่คงจะเน็ตนักแกเนอะพี่น้องเนอะเพราะว่าท่านนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรคัดมานี่ก็บ่ใช่ธรรมดาท่านทอดกฐินตกค้างมาหลาย10 เตื้อนะพี่น้องเนอะนะครับมันหยุดไปช่วงหนึ่งช่วงโควิดหยุดไปช่วงหนึ่งช่วงที่มีการเลือกตั้งพอเวลาเลือกตั้งแล้วเฮาบ่สามารถทำได้ผิดกฎหมายกกต.แต่ปีนี้ยังบ่ได้เลือกตั้งเตื้อนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรชนะการเลือกตั้งใกล้จะครบวาระแล้วปีหน้านี่ถ้าบ่มีแล้วกฐินตกค้างเพราะว่าใกล้เลือกตั้งเดือนธันวากฐินนี่ก็จะมีพฤศจิกาโดยประมาณใครที่อยู่ตังนอกเอาน้ำมาโคศกสักขวดหรอ ย้ายรถแถมเมาะเฮาบอกเอาเข้ามาเปิ้นกันยังเอาเข้ามาอยู่นอไผ่ที่หูว่ารถเข้ามาที่บริเวณห้ามจอดนะท่านย้ายก
ผมบ่สามารถที่จะประกาศเลขทะเบียนได้เนื้ออันก็จะประกาศให้เตาแจ้งนะครับถ้าเราจอดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีสีทะลอกทะเลิกไปนะเขาจะบังคับผิดชอบเนอะอย่างท่านแบนเนี่ยเขาก็จะบังคับผิดชอบเพราะบอกแล้วทะเบียนผบ3188ครับเอาประกาศออกทางวิทยุเนี่ยเนอะผบ3188บประกาศแล้วเนอะตึกเตียเนอะครับเนอะบ่เอาละไปย้ายกับคนเดียวเตอะบอกขึ้นแล้วนะครับออกทางวิทยุมันบ่เปิงเดี๋ยวเพิ่นจะว่าโอ้พี่น้องที่มาเอากฐินโต๊ะค้างอย่างมาฮักอย่างบ่รักษาระเบียบวินัยอย่างบ่รักษากติกาเปิ้นบ่ฮื้อจอดก็จอดนะครับท่านทรงบ่ต้องขึ้นมาทรงตังบนแล้วผู้หลงอุทิศจาใจเฮืออยู่ตังลุ่มโอ้ขอเมตตาเฮืออยู่ตังลุ่มนะครับเนอะละขนกันขึ้นมาแต่ละวัดนั้นมาประมาณ5-6 คนนะครับช่วยกันแบกขึ้นมาขอบพระคุณเด้อน้ำมือโขศกเอาจอดเอาไว้ที่ปุ่นเด้อเอาใส่ในบ้านท่านนะครับที่บ้านนอกว่าที่ข้างพระธาตุเจดีย์นะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่อยู่หัวแบดว่านั้นนะสังฆทานนะครับเอาไปใส่ที่ในใส่ที่เอาไปวางไว้ที่ปุ่นนะครับที่ข้างพระธาตุเจ้าเจดีย์ผมเขียนไว้ว่าจุดรับสังฆทานถ้าท่านว่ามีสั่งมาท่านจะเอาปัจจัยใส่ในบาตรก็เมตตานะครับเนอะขออนุญาตยืนต่อหน้าพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าตะกี้นั่งสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรเขาก็สวดได้น้อยเดียวตนะจำได้พ่องจำมาได้พ่องเพราะเขาเป็นน้อยเก่า แต่ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีนั้นโอ้ท่านนิ่งไปชั่วขณะเพราะว่าขอแห้ง พี่น้องที่อยู่ต่างบ้านนะครับทุกเครือข่ายสถานีที่เมตตาถ่ายทอดรับสัญญาณในการทอดกฐินตกค้างณเวลานี้พี่น้องพุทธศาสนิกชนที่อยู่ต่างบ้านแต่ละที่แต่ละแห่งทั่วจังหวัดเชียงใหม่ทั่วภาคเหนือถ้าว่าท่านจะมาพอว่ากฐินตกค้างบรรทำแบบใดกามีกี่วัดเหมือนที่สจบุญธรรมนายกบุญธรรมอู้แต่ก่อคนเป็นหมื่นเนี่ยแต่ว่าเพิ่นใส่บาตรกิ้งก้องกิ้งก้องกิ้งก้องแต่ว่าท่านมาครับพี่น้องเฮานี่ตื่นเจ้าอยู่แล้วนะครับท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันถึงแม้นท่านนะครับบ่มีสตุ้งสตังท่านยกมือสาธุก็ถือว่าเป็นปฏิบัติบูชาเชิญนะครับเนอะเชิญพี่น้องเฮาไปกินข้าวนะครับเพราะว่าข้าวเจ้าเฮาเปิดบริการแล้วโฮงตาลเฮาเปิดบริการแล้วท่านนายกพี่ชัยเลิศพงษ์อดิศรสั่งการให้เจ้าหน้าที่ขอเจ้าหน้าที่ขอเมตตาจากกลุ่มสตรีแม่บ้านของม่อนฤาษีนะครับได้มาเลี้ยงโฮงตาลไว้นะครับพี่น้องเฮาที่เคารพทุกท่านเนอะนะครับท่านมาถึงแล้วกินข้าวกินน้ำนะครับกาแฟเฮาบริการเต็มที่โดยเมตตาปรมีธรรมของท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีอย่างที่ผมเรียนให้กับพี่น้องทุกท่านว่าเฮาจัดที่นั่งของท่านไว้แล้วตามลำดับตั้งแต่เลขที่1จนถึงเลขที่386สุดท้ายล่าซอยคือกองทุนพัฒนาแหล่งเพาะพันธุ์ปลาล้องมะม่วงของนายกบุญธรรมเนอะสุดท้ายอยู่แถวสุดท้ายเอาผู้หลงอุทิศจาใจมาแล้วจะประชาสัมพันธ์ประกันใดก็บอกมาเอาละครับพี่น้องครับมันบอกฟังกันเป็นอย่างนี้ละผู้หลงอุทิศมันมาบอกว่าขอเมตตาโชเฟอร์จะไปเหลือกรรมเนอะต่อน้ำแตกแล้วประเดี๋ยวเนี่ยเราไปใจน้ำได้จะได้โอ้เนี่ยเป็นบาปเป็นกรรมแล้วถ้าชลบที่เกิดลดว่าจะได้นะขอท่านปฏิบัติตามเถอะครับมากคนก็มากความมากปวงหลงหลายนะครับแล้วก็บอกฟังพ่องคนเปิ้นฟังเปิ้นก็ฟังคนเปิ้นบอกฟังเปิ้นก็บอกฟังนาจิตตังแต่เมื่ออยู่กับคนหมู่มากแล้วต้องฟังกฎกติกาครับ
เราต้องฟังกฎกติกาเปิ้นห้ามจอดเปิ้นห้ามมารถขึ้นมาท่านจะไปเหลือกรรมถ้าเราทำตามนั้นชลบนี่เปิ้นเสียสละตื่นตี 2 ตี 3ผู้หลงอุทิศจาใจมาตั้งตี 2แล้วนะครับบ่ได้รับบ่ได้นอนตะว่ากับแปงถามจ้อยกันแล้วบัดเดี๋ยวนี้สมัครจะต่อน้ำประปาแถมโอ้ขอบคุณนะครับเนอที่คือความร่วมมือนะครับพี่น้องเขาที่เคารพทุกท่านครับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเนอนะครับพระมหาเถรานุเถระสามเณรเจ้าทุกรูปทุกองค์ที่มาถึงแล้วยังมาได้ฉันเตื้อฟังเสียงประชาสัมพันธ์นี้ถ้าจะฉันกาแฟดื่มกาแฟก็มาทางด้านนี้ข้างพระวิหารหลวงข้างที่ศาลาการประเรียนศาลาพระเจ้าตุนหลวงเนี่ยสังฆทานจุดสังฆทานที่ข้างพระธาตุเจดีย์บุญนะครับเนอที่นายกบุญธรรมเขียนไว้ท่านนะครับจุดรับสังฆทานเขียนไว้ว่าจุดรับสังฆทานผมตั้งบาตรไว้ท่านแกนแล้วก็โต๊ะไว้นะครับถ้ามันล้นโต๊ะเอาก็ลงตั้งลุ่มเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ผมจะมาเพราะว่าเขามาขวายมาแล้วก็หันไปผ่าแม่นมุนนะครับไปพอเตเนอร์นะครับประจำจุดตัวสำหรับตุเจ้าพระนายท่านพระครูท่านเจ้าอาวาสพระเถรานุเถระแต่ละวัดถ้าว่าบ่ได้เอาสั่งมาสักกรรมลืมสจว่านายกว่าฟังลืมเอาสั่งขึ้นรถบ่เป็นหยังนะครับบ่ได้ก็บ่เป็นหยังหรือท่านจะเมตตาเอาสตังค์ใส่ในบาทเพราะทุกบาททุกสตังค์ผมจะไปออกรางวัลมัจฉาพาโชคจะเอาเงินนั้นไปตั้งเป็นกองทุนกู้ชีพกู้ภัยตั้งเป็นกองทุนพัฒนาหลองบะม่วงคือสถานที่เพาะพันธุ์ปลานะครับพี่น้องครับเพาะพันธุ์ปลาตามพระราชดำริในโครงการพระราชดำริเรื่องของการอนุรักษ์พันธุ์ปลาดังนั้นพี่น้องเอาสังฆทานมาเนี่ยนะครับแต่ละวัดวันนี้มีเวลาว่างอยู่ตอนเจ้านี่นะครับเมื่อหนึ่งมันจะสุนสันอุ่นอันกันถ้าท่านเอามาท่านก็ไปวางไว้ตรงนั้นนะครับเอาไปวางไว้ตรงนั้นท่านบ่ได้เอาสั่งมาท่านจะเอาสตางค์ไว้ใส่ในบาตรก็เจิญนะครับสำหรับท่านที่อาจารย์จิรพงศ์มาแล้วปุ้นไปที่จุดปุ้นถ้าอาจารย์จิรพงศ์ไปที่จุดรับสังฆทานด้านหน้าที่ข้างพระธาตุนะครับครับทีมงานของนายกบุญธรรมมาถึงแล้วนะครับเพิ่นจะรอรับสังฆทานที่ปุ้นเอาพี่น้องที่มาถึงแล้วกราบพระเจ้าตุนหลวงนะครับในเปตตาปารมีธรรมของท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีแต่เจ้าสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรผมเองก็เคยบวชเรียนมาก่อนนะครับแต่บ่สามารถสวดธรรมจักรได้ท่องถึงบ่ได้เลยแต่พี่น้องเพราะเขาเป็นเด่นน้อยนะครับแต่มาฟังท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีนะครับสวดธรรมจักรกุปีที่เขามีกฐินตกค้างม่วนอกม่วนใจพี่น้องในฐานะพุทธศาสนิกชนฟังแล้วเป็นที่ละเมาเอาใจถึงแม้นเขาแปลมาได้แต่แน่นอนคือธรรมจักรกับปวัตนสูตรเป็นธรรมจักรที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าทำให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นได้บรรลุดวงตาหันธรรมอันมีอัญญาโกณัญญาเป็นต้นวันนี้เขามาที่ม่อน
ฤาษีแห่งนี้พี่น้องมีความสุขอกสุขใจตีนี่กว้างตีก็บ่ได้เพราะว่าท่านพระครูสุเมธธรรมศิวีท่านบอกว่าเงินไหนเงินนั้นของวัดคือส่วนของวัดนะครับส่วนที่ใช้จ่ายก็คือส่วนที่ใช้จ่ายแต่เขาจะเอาเงินแต่ใช้จ่ายก็จากท่านทั้งหลายนี่แหละครับที่เมตตาช่วยกันคนละไม้ละมือวันนี้กฐินต้องถามเนี่ยจะได้ว่าอยู่ที่ไหนไม่พอที่กระดานถ้าเอาสั่งมาตัวเอาไปวางไว้ตรงพุทธสถานบุญท่านนายกวิชัยเลิศพงศ์อดิศรก็จะได้30,000เลยนะครับแต่จะได้คือ 20,000ขณะนี้ถ่ายทอดสดพันสถานีเพื่อใส่บาทเนี่ยนะครับใส่บาทเก้าเครือข่ายสถานี386แกนเนี่ยบ่ต้องถามโฆษกเลยว่าอยู่ที่ไหนเป็นผู้มากระดานไปยังผู้เอาสั่งมาตัวเอาไปวางไว้ตรงพุ้นเลยนะครับถ้าท่านหิ้วสั่งมาที่ผมขอเนี่ยนะไปวางไว้ตรงพุ้นเลยนะครับก่อนนี้จัดรายการวิทยุรายการอู้จ๋าขณะนี้ถ่ายทอดสดพันสถานีวิทยุหลายๆที่อยู่เก้าเครือข่ายสถานีตะกี้เนอะนะครับแต่ตอนนี้ตะกี้เนอะเดียวจะฮื้อเพื่อนได้มาอู้มาจ่าพันไปยังพุทธศาสนิกชนเขาตื่นเจ้าผมเองก็ห่างเหินกันจัดรายการวิทยุมาเมินเป็น10 ปีแล้วก้าวขาเนื้อกับพี่น้องเมื่อก่อนนี่จัดรายการวิทยุรายการอู้จ๋าภาษาหมอเท้าพี่น้องแม่ว่างพี่น้องที่จัดหลายๆที่นะครับหูจักมักคุ้นกันเป็นอย่างดีแต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วนะครับเพราะว่าภารกิจก็นักงานก็หลายเขาตื่นเจ้าขึ้นมาต้องมาค้นคว้าข่าวสารทั้งหลายนะครับที่มาเล่าก้าวขาเนื้อกับพี่น้องนะครับทุกวันตี 5จนถึง7 โมงเมื่อเจ้า10 ปีที่จัดมานะครับได้อู้ได้จ๋าส่วนนี้เมตตาบารมีธรรมคณะของวัดต่างๆโดยกฎระเบียบเนาะแล้วก็เมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อได้อู้ต่อเนื่องนะครับตอนรับพี่น้องศรัทธาที่กำลังเดินทางมาก็เป็นรายละเอียดเนอะท่านนายกคนได้ประชาสัมพันธ์ไปตะกี้ก็นั่งสวดมนต์ด้วยกันได้จ๋าท่านสวดเก่งเนอะครับเป็นน้อยหนาของวัดเก่าต่างๆโดยกฎระเบียบเนาะมาทุกปีนะต้องเจริญแล้วก็คุณครับท่านนายกบุญธรรมบุญต้อนรับพี่น้องศรัทธาที่กำลังเดินทางมาพิธีกรโฆษกเป็นน้อยหนาทหารเป็นรายละเอียดท่านนายกคนได้ประชาสัมพันธ์ไปตะกี้ก็นั่งสวดมนต์ด้วยกันนะครับแต่บารมีธรรมนายกบุญธรรมพิวัฒนวิกรมเป็นน้อยหนาทหารเก่าในประวัติพิธีกรโฆษกมาทุกปีต้องเจริญขอบคุณครับท่านนายกบุญธรรมบุญในตอนนี้ใครต้องการแลกเหรียญนะตรงนี้นะมุมตรงนี้นะเนาะที่ต้นรวมเนาะต้นดอกเหลืองๆอ่ะอ๋อนี่ต้นดอกเหลืองใครต้องการแลกเหรียญนะตรงนี้นะมุมตรงนี้นะเนาะแลกได้ที่ต้นที่มุมนั่นนะแต่ว่าข้างต้นดอกเหลืองๆอ่ะนะที่กองว่าบอกว่าที่ต้องการแลกเหรียญแลกได้นะที่มุมนั่นนะโยมเนอะเขาจะแลกเหรียญนะบาททอนให้9 บาทโอ้ยิ่งล่ายิ่งขวายศรัทธาญาติโยมก็หลั่งไหลกันมาเนอะดังที่ท่านนายกบุญธรรมว่านะโอ้คนมามากหน้าไหลตาตึงเจ้าสมณศรัทธาตึงมหามูลศรัทธาทั้งไปในไปนอกเป็นภาพเป็นประวัติศาสตร์จริงๆนะพี่น้องบ้านไกลบ้านไก่มาพบมาปะกันเนาะใส่บรรยมเนอะพระจะแลกสตางค์เหรียญดังพูดเลยนะฮะหลวงพ่อบอกว่ามีสตางค์เหรียญให้แลกโดยก็ยินดีต้อนรับเนอะศรัทธาที่กำลังมาเนาะที่กำลังมาโอ้หนุ่มกำใจยิงละอ่อนตอนเต้นก็มากันหมดในประเดี๋ยวนี้นะสดาวันนี้เป็นวันครอบครัววันเป็นวันติดโดยเป็นวันโกนโดยนะโยมเนอะเป็นวันโกนโดยพรุ่งนี้เป็นวันศีลใหญ่พรุ่งนี้เป็นวันเดือนยี่เปงลอยกระทงและเป็นวันสุดท้ายของการทอดกฐินนะตึกวันที่27วันพุธเนี่ยเนาะเดือนยี่เปงโอ้กำลังมากันแน่นหนาเจิญได้นะโยมเด้อจะแลกเหรียญได้ร่วมรำบุญรำกุศลเป็นวันมหาทานกฐิน386 วัดตะกี้เมตตาธรรมอาจารย์พระครูท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีแล้วก็อาจารย์เชื้อคณะสงฆ์เราได้เจริญพระพุทธมนต์สวดธรรมจักรปวัตนสวดอบรมสมโภชองค์กฐินกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะ
เป็นการที่ว่าศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาแถมเป็นการที่ว่าได้ร่วมในการพุทธาภิเษกเนาะ ฟังประสวดสวดไทยนะสังโยกก็ม่วนดอกต้องการปะอันใดหรือว่ามีปัญหาอันใดก็ถามได้เนอพระคุณเจ้าที่ได้เดินทางมาถึงนำเบอร์กามอย่างกันครับฮะตะปูนั่นในมุมนั้นนะแลกสตางค์เหรียญนะพี่โยมมาแล้วเนี่ยแต่ว่าหลวงพ่อแลกสตางค์เหรียญเหรียญตอนนั้นนะเนาะก็อาจจะแลกสตางค์เหรียญตะปูอะไรเนอมีหลายที่เนาะเดี๋ยวโยมมานี่เนี่ยพ่อสะอิ่งบอกว่าถนนก็มีโต๊ะอะไรตังอะไร อาจารย์พระครูสุเมธว่าน่ารักจริงๆมันดังกิ้งก้องไว้สาบารมีธรรมหลวงพ่อครับไว้สาครับเจริญเนอโยมเนอพายจะห่วมกินห่วมตาลโอ้พ่อหลวงอุทิศใจในงานนักเนอปีไหนมันนัก2 เตื้อนะทุลุงนักตอนที่เข้าปริวาสกรรมอดเอานะ นักตอนที่มากฐินรวมกฐินตกค้างนี่ก็นักเหมือนกันนะสดากว่าจะมาเป็นอย่างนี้นะต้องทำงานกันหลายวันนะทำงานกันหลายวันหลายคืนแล้วทีมงานปริวาสก็มาบ้างแล้วนะวันนี้นะอาจารย์ช้อยนะเจ้าหน้าทางคณะทำงานประชาสัมพันธ์โฆษกประจำงานปริวาสนะอาจารย์ช้อยนี่ท่านเป็นอาจารย์กรรมแล้วก็เป็นโฆษกพิธีกรทุกปีนะตอนนี้ท่านก็มาแล้วครับห้องน้ำห้องส้วมทั้งด้านหลัง25 ห้องใช้ไม่ได้นะโยมนะกำลังต่อน้ำกันอยู่ที่อื่นใช้ได้หมดมาตามเพก็ได้นะโยมเนอะมันมีถึง2 ฝากทางด้านหลังศาลานี่ยังใช้ไม่ได้เพราะว่าท่อน้ำมันแตกเจ้าหน้าที่กำลังต่อน้ำอยู่เสา5 ห้องทางหลังนี่ใช้ยังไม่ได้ต้องใช้2 ปั้งข้างนะห้องน้ำเพิ่นมีนักเนาะญาติโยมโดมมาปุ้นแถมคันหน้านึ่งปุ้นปักต้นมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะปักต้นปักปลายมาเรียบร้อยหาที่วางโต๊ะที่วางเนี่ยเพิ่นมีนัมเบอร์โดยนะห้ามโยกย้ายโต๊ะเนอะห้ามโยกย้ายโต๊ะโดยแต่กี้รถทุกกันนะห้ามเข้ามาเขตในตรงนี้นะโยมนะเพราะว่าตะกี้มีปัญหาอีพ่อก็มาถามว่าขอให้ย้ายรถนะกำลอยนะท่านนายกบุญธรรมนะฮะบุญหมื่นบอกว่าเจ้าหน้าที่ตังปูนนี่ก็ขอจอดรถตรงนั้นเลยแล้วก็เดินจงกรมเข้ามาเนาะไม่มานั้นทางในก็ดูจะกีจะกลับไปแต่ที่เป็นมาแต่ว่าจอดไว้ทางหลังวัดนี่มันเป็นอย่างที่มาใหม่นะโยมเนาะท่านหลวงพ่อท่านอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีก็ยังเป็นห่วงท่านโรงทานมีตลอดเวลานะฮะโยมนะไปจะฮับกาแฟเนี่ยปลาท่องโกน้ำเต้าหู้พร้อมกับอาหารเช้านะญาติโยมคารวะญาติโยมเชิญติดต่อได้เนอะนะตอนนี้ศรัทธาญาติโยมไปติดใจสนใจอันใดมีข้อข้องใจในถามอาจารย์เชื้อนะเพราะว่าท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสเป็นพระเจ้าหน้าที่ที่ปฏิสัมพันธ์ต้อนรับนะตอนนี้นะไหว้สาบารมีธรรมครูบาอาจารย์ได้มีสมณะเมตตาขึ้นมาอากาศก็รู้สึกว่าจะสีหนาวเพราะนาวันเย็นโอ้พี่น้องศรัทธาอันนี้ตังใดหมดเนอโอ้ขอบคุณนะวันนี้ทีมงานวัดฝ่ายหินหลวงพี่ตะวันนะฮะนำทีมมาน้องเนนนัดเขาโยมขึ้นมาเลยโยมขึ้นมารับพรจากท่านอาจารย์โอ้อันนี้พี่น้องวัดใดบุญน่ะนี่จะรับพรกับท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีขึ้นมาเลยโยมพี่น้องตึงยิงตึงใจ ถวายเป็นการส่วนตัวเดี๋ยวนิมนต์ท่านอาจารย์เชื้อ
ขอแตบไตรเวสาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เด้อพระมหาเถระพระเถรานุเถระเนี่ยตะกี้ท่านมหาอภิวัตรวัดตรงขี้เสือนี่ก็โคศกเหมือนกันนะออกวิทยุขึ้น96พุ่นนะวัดพระธาตุดอยสุเทพเนาะอันนี้พี่น้องบนดอยเนาะบ้านอย่างเอ่ยอยู่แม่แจ่มกะโอ้แม่แจ่มบ้านอย่างบ้านแม่รองนี่กะใช่ไหมน้ำพุร้อนฮะโอ้สัมภาษณ์ด้วยกะเอ้าว่าตัวลงมากู้กันนะเอาไปด้วยกันนะวันนี้เปลี่ยนเอาที่แรกสตางค์ได้เดี๋ยวไปแลกที่อันคณะกรรมการเนอะคณะกรรมการที่มาแลกตังเหรียญเนอะตอนนี้มาตั้งได้แล้วเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังรอแลกอยู่เนาะอันที่ใส่บาทไปแล้วที่เพิ่นนับไว้ก็มีนะแต่หนึ่งหมายเลขอย่างตะวานะลืมไปแล้วเนาะนี่สัมภาษณ์นี่ก่อนพ่อมาจากไหนเมืองตื่นนี่อมก๋อยเนาะอมก๋อยบ้านไหนบ้านหลวงวัดจอมแจ้งวัดจอมแจ้งวัดจอมแจ้งเนาะมากันหลายวันมาประมาณ10 กว่าคนพี่น้องแม่แจ่มครับปอนไปแล้วเรียบร้อยมาจากแม่ตื่นอมก๋อยโอ้ไก่ว่าไก่เนี่ยมากี่โมงมาตะวันละมานอนที่นี่เนาะเป็นได้พ่อมานอนวัดกันเพิ่นมานอนเพเพิ่นมาแต่คืนแล้วเนาะอันนี้มาจากเมืองตื่นองค์ก่อยชื่ออย่างพ่อชื่อนี่ชื่อเล่นหน่อยกว่าเนาะชื่อโพเสียชื่อเล่นพนันคำว่าบุญธรรมบุญธรรมเนี่ยฮะชื่อบุญธรรมเหรอบุญเนาะถ้าจะเป็นพี่น้องดังอันเป็นคนเมืองเขานี่เนาะเป็นคนเมืองเขาว่าเป็นคนเมืองเนาะอีกอะ คนแม่ตื่นเนาะเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์แล้วเด้อไม่ไหนฮะไม่นี่เนาะ ก็เดี๋ยวตู้ลงเป็นคนสัมภาษณ์ผมเป็นคนกำไม้ก็แล้วกันเนาะอันนี้พ่อหนานเนาะพ่อหนานมาจากอำเภอฝางอำเภอชัยปราการกันเนี่ยเป็นได้พ่องความรู้สึกลองอู้หน่อยในปีนี้นะครับผมเองก็ได้มาเป็นปีแรกก็รู้สึกมีความภูมิใจนะครับที่เขาได้จัดมาเป็นปีที่ปีความจริงแล้วทำมา20 กว่าปีแล้ว20 กว่าปีแต่ว่านายกท่านพิชัยเลิศพงษ์อดิศรเนี่ยเป็นปีที่11ครับพี่น้องทางอำเภอแม่อายอำเภอฝางพี่น้องอำเภอชัยปราการมากันตะวาแล้วครับหลวงพ่อเพราะว่าดูแล้วถ้าหากว่าเรามาตอนเจ้านี่มันจะบัดตันแน่นอนนะเนาะครับคณะตะวามาตะวาซ่อหาตี้อย่าเพิ่นมาเลี้ยงตี้กันตะวาครับพอดีมาโต๊ะเปิดเอาไปเห็นละได้ครับเพิ่นมาแย่งเฮาได้ครับชื่อของเฮาเพิ่นบ่ยอมเลยถ้ามาตอนเจ้านี่บัดตันละพอดีโทรหาหลวงพ่อลงทานนี่หน้าพระเจ้าหลวงหลวงพ่อบอกว่าไผยังไม่ได้กินข้าวด้วยเนอะมีข้าวต้มนะไปได้เลยตอนนี้เนอะทุกท่านทุกคนเลยตุ๊เจ้าตัวพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าตัวเนอะไปต้องไปให้ศรัทธาไปเอามาศรัทธาไปเอามาฮื้อก็ได้เนาะถ้ามีศรัทธาไปคนเดียวก็อัตหิอัตโนนาโถแล้วเนอะกับนี่นะพื้นพระเจ้าหลวงหน้าวัดเนอะเรากินเลี้ยงหมาอันน่ะหลวงพ่อพระครูสมเด็จว่าอันเนอะสัมภาษณ์ต่อชื่ออย่างก็พ่อครับผมป้ออาจารย์นานชัยดลครับอดีตสจ.อำเภอชัยปราการครับบ่ใช่ธรรมดาเนี่ยอดีตสจ.บุญธรรมสจ.เก่ามาหลายปีครับประมาณ 7-8 ปีครับท่านตอนนี้ท่านผ่านไปเป็นนายกขัวมุงสารปีพ่อบุญธรรมบุญมือนี่นะครับผมดีเลยแสดงว่าด้วยกันครับพี่น้องเมืองฝางพี่น้องแม่อายแล้วก็ชัยปราการครับดีใจครับพี่น้องครับวันนี้ได้มาร่วมงานหลวงพ่อที่วัดม่อนฤาษีนะครับเป็นปีแรกครับที่ผมได้มีโอกาสเป็นหน้าบุญครับมหากุศลที่ยิ่งใหญ่แต่เป็น
มหากุศลทานที่ยิ่งใหญ่ครับท่านครับ แม่น ผมเองบ่เคยมาร่วมเลยครับท่านครับดีใจ โอ้ แต่ๆเลย แล้ว ค กั รับ นได้จะได้รู้จักกันเนาะ ครับ วันหน้าวันตาตมาภาพจะไปตั้งชัยประการเนอะ ยินดี วัดอย่างก็ วัดป่าแดง วัดป่าแดงเนาะโอ้หิมปังยิวนะเนาะ ถูกต้องครับ เข้า ท่า ใจ นครับ ดี ครับไว้สาวหลวงพ่อครับ เจริญพรสาธุอันนี้อดีตสอจอนะตอนนี้เป็นผู้จารอาจารย์นะ เป็นอาจารย์วัดนะโอ้เนี่ยช่วยงานพระพุทธศาสนาจากช่วยงานอ่าประชาชนทั่วไปนะเป็นตัวแทนของพี่น้องอำเภอชัยประการแล้วตอนนี้ก็มาเป็นผู้จารป้อหนานมักกนายกปนวานะผู้นำบุญนี่ละอยู่กับพุทธศาสนาสัมภาษณ์แม่งูนายหน่อยพ่อสัมภาษณ์หน่อยพ่อชื่อหยังเอาเลย กินอาทองสุกครับ ทองสุกนามสกุล เสาตาค สุตาค ำเสาตาค ำเสาตาคำเนี่ยฟังหูบอกใครดีตัวลุง เสาตาคำอยู่บ้านอย่างก่อ ำอยู่บ้านห้องในครับ ห้วยงูนายเคยมาก่อ บ่เคยมาสักเที่ยว บอกเคยมาสักเตือนเนาะ ครับ อาตมา มาแต่แรก เมื่อช่วงเดือนก่อนกันหาที่เราไปจัดที่วัดห้วยงูนายเนาะบ้านเนี่ยก่อตานเตียนเนาะแสนเตียน ตานเตียนเนาะไปก่อนตอนตานเตียน อุ่นไปชลบอยนั่นแหละครับ โอ้เป็นชลบโดยนี่ จัดรถนั่นแหละ ชุดรักษาความ ครับ ปลอดภัย ครับ เนาะจัดรถจัดลาเนาะ ครับ พ่อไอ้ก็เสาตาคำพ่อ ทองสุก พ่อทองสุกฮะว่าแล้วประเดี๋ยวนะลืมอยู่นะโอ้เจอกันโจกระจำแล้วตลุงก็สัมภาษณ์หลวงพ่อดีกว่าหลวงพ่อรู้สึกเหมือนวันนั้นหลวงพ่อพระครูหลวงพ่อแนะนำหน่อยครับผม ครับกับผมตู้ลุงจันทร์ครับ ตัวลุงจันทร์เนาะ ครับอยู่วัด โสพนารามห้วยงูในนะครับ ห้วยงูนายเนี่ยเนาะ ครับ นี่สงสัยอยู่กันหลายรูปครับจำพรรษาปีนี้ มีปีนี้มีจำพรรษาพิโซอยู่3 รูปในหนึ่งรูป เอาเป็นสี่ ครับ เอาละ แล้วยังมีบนดอยมาอยู่ตัวอีก เอาเนาะเป็นคนบ้านท่านเลยหรือว่าจะได้ลูก ครับ ก็เกิดที่บ้านนั่นนะครับ โอ้สาธุเนาะบุญกรรมบุญกูบุญรักษามาบวชในบวรพุทธศาสนาสืบศาสนาเน้อหลวงพ่อเน้อเป็นที่พึ่งที่ปลา ครับขอบคุณครับ ที่อาศัยพึ่งปลาจิตใจของศรัทธาบ้านห้วยงูในเนาะตำบลสันทรายตำบลสันทรายอำเภอฝางแล้วก็ใกล้กันนี่เป็นห้วยงูในเหมือนกัน อันนี้อำเภอแม่คะอีวะไม่มีแบบแม่คะแม่แค่ในมีเนาะแต่ห้วยงูนี่มีหมดป้าหลวงว่าใดสำหรับพระเถรานุเถระนะครับ พระภิกษุสงฆ์องค์สมณเณรนะครับ นิมนต์ไปฉันที่โรงครัวโรงครัวคือด้านทิศไปทางทิศตะวันตกนะครับ หรือว่าทิศใต้เนี่ยของศาลานี้เด้อมีโรงครัวใหญ่อยู่ตรงนั้นมีโต๊ะเป็นร้อยเพื่อต้อนรับถวายการต้อนรับพระคุณเจ้าที่จะไปฉันเจ้าเนอะมีข้าวต้มนะครับไปฉันกันให้ก่อนเรียวควายมาป้นเก็บแล้วก็พอไปหิวก็เป็นหยังหิวมะลุนก็คือบรรดาคณะสัตยาที่ตัวมาเนาะตัวลงมาไปตัวลงสัมภาษณ์มั้งกะผมพระจ้างอู้เฮ้ย ผมพระจ้างอู้อันนี้ไหวสาวัดอะไรอย่างเอ่ยโอ้เข้ากันจินนี่นะเขาจะเอาไปไหนดีเนี่ยฮะเอาไปถวายตู้เจ้ามันมีคนยกได้พ่อหลวงตะกี้ไม่ได้ฮะพ่อหลวงเจ้าบ้านเขามีพ่องก่อนเนี่ยขอยกอันนี้ไปเลี้ยงโรงทานว่าเปิ้นเอามาตัวบ้านไม่ห้วยงูในนี่นะเข้ากันจิน300 ห่อชลบที่อยู่ทางนอกนะขอแหงสัก4 คนชลบเนอะพ่อหลวงประกาศพ่อหลวงอุทิศจาใจประกาศขอชลบมาที่นี่ที่บ้านแม่ที่กองอำนวยการนี่เนอะกองอำนวยการนี่จะได้นำเข้ากันจินเพื่อนเอามาถวายผู้ช่วยจับมีรถมอเตอร์ไซค์ไปใช่กันรถพ่วงพ่วงข้างเอามาใส่ก็ได้มาใส่เนาะท่านนายกบุญธรรมบุญเมินตะกี้
สจเก่าพุ่นน่ะเพุ่นว่าแต่ก่อนเคยอยู่ด้วยกันนี่โลอ่ะสัมภาษณ์เนอะเตียวปะ นานโดนหูจักอะนานโดนชัยประการสจเก่านานเก่าเป็นปูจานแล้วเข้ากันจินมีแต่แรงก็ประเด็นอ่ะเอาเดี๋ยวจะสถานลงมะม่วงมาเอาเข้ากันจินไปสัก2-3 ห่อไปละกันมาสถานลงมะม่วงมาเข้ากันจินก่อนเดี๋ยวจะสัมภาษณ์เอาตรงใดดีก่อนเนี่ยตรงนี้บันหนาแน่นเฮ้ย เขาก็ไปวนไปก่อนเอาไปเป็นแถวเอาแล้วพี่ ป้องท เอาไปนอก ำมันไปลาดแถวไปได้ เขาต้องไปตาม แล้วเขา แถว จะวนไปตรงนี้กัน ไปวนไปเนาะอ่ะจะสัมภาษณ์ที่ไหนก็ ทุกพี่ แล้วแต่เด้อ ทุกพี่มีไหน วัดมีไหน วัดในใน วัดมีไหนปุระเตียวไปที่ไหนนะประเดี๋ยวนี้กี่เข้าหรือยังฉันแล้วยัง ยังครับ ไปฉันไปโอ้ฉัน ที่ห้องครัวเด้อห้องครัวสาธุเจริญพร ทางด้านนี้กว้างนะท่านนะด้านนี้กว้าง นี่กว้าง นี่กว้างเพราะติดกล้องวงจรปิดเนอะ มีกล้อง ไม่ต้องห่วง ถ่ายทอดสดตัว ถ่ายทอดโซตัวกล้องวงจรปิด เฟซบุ๊ ด้วย กของวัดไฟหินเนี่ย ท่านพอมิจฉาชีพเนอะบางทีเปิ้นเผลอแป๊บเดียวนี่นะครับแบงค์ร้อยแบงค์ซาวแบงค์ปันเนี่ยมันจังหายมิจฉาชีพแฝงมาเพราะว่าคนเป็นหมื่นนะเอาบอกหูกล้องวงจรปิดนี่กว่าจะจับได้มันก็เมินอยู่ พี่น้องหามากันลวงอะไรช่วยกันพอนะครับเมตตารับครูอันนี้วัดร่องมะม่วง วัดของสจบุญธรรมโอ้นี่มาจากบ้านหลวงจอมตองโอ้นี่บ้านเก่าผมอยู่นี่ฮะจอมตองพี่น้องจอมตองนี่ไม่ยะอยู่เก่าไหมล่ะไม่สาเจ้า เดี๋ยวห้วยหักเกียนะ โอ้นี่มาตั้งไหนชุดงามท่านพระครูนี่วันไหน มาจากแม่รองค่ะ ไม่วาง แม่รองแม่แจงค่ะ มาจากแม่แจง ไม่แจ่มบ้านอย่าง แม่รอง นั่นไม่ลองไม่แจ่มมากันหลายก็กะอันนี้ชุดนี่งามเนี่ยเนาะอนุโมทนานายมเนี่ย ไปกินข้าวเด้อเพื่อกำลังใส่บาตร ใส่บาตรลูกเดี๋ยวพอเรียนก่อนเรียน5ว่าเรียนชิป ว่าเล่นมาได้เนอะอนุโมทนาด้วยกันโอ้นี่วันอย่างยังมาเต้ออ๋อมาละกาแล้วตุ๊กเจ้ามีไหนไปกินข้าวเนาะวัดแม่มุในแม่แจมเนาะโอ้สจแกขึ้นไปหาเสียงเมื่อก่อนเนี่ยปดโตโรเดี๋ยวเราขึ้นไปนะแม่นูในนะครับ วัดใต้หินฮอดครับ อันนี้ อันนี้วัดใต้หินก็เลยใจหยัง สังฆทานฮื้ออัน โอ้สังฆทาน สังฆทาน อะไรเดี๋ยวเอาล่ะ ตุ๊ปี้สุมา ให้บอก เอาไว้ที่วัดผมฮะว่าล้อมมะม่วงฮะน่ะไว้สาเนอะ เรามะม่วง ครับ อ่า บ้านล้อมมะม่วงนี่มาได้ เนี่ยร้องมะม่วงเนี่ยป้อ พูดกับ ร้องมะม่วงนี่ ล้อมมะม่วงเปิดเลยไปน้องเราเริ่มนะพูดกับล้อมมะม่วงไม่ได้เนี่ยแม่นเนี่ยอาจารย์ป้อร้านอีกเกี้ย นั่นละ นั่น โอ้ท่านอาจารย์ด็อกเตอร์กฤษณพงศ์นะมาจากสุราษฎร์ธานีนะแบงค์50กันเลยนี่นะ โอ้ไวสารเนอะท่านอาจารย์ด็อกเตอร์โอ้มาจากที่ไหน นั่ง วะ เครื่อง มา สุ จาก ราษ ที่ ฎร์ ไหน ธานี เขาก็อุ้กับเมืองกับเพื่อนก็บอกเข้าใจเขากะ เข้าใจอยู่ เข้าใจอยู่เนาะ เข้าใจกับท่าน ด็อกเตอร์เหรอ พอได้ไงท่านบอกว่าพอได้ ถ้าอุปักใต้นี่สบายเลยแหล่งใต้อนุโมทนาด้านเนอะเตียวไปตรงนี้ ไป ไป ต่อ โยมกินข้าวยังไปกินข้าวเดี๋ยวก็ต้องมานั่งตีแทนตู้เจ้าว่าเข้ามาตัวค่ะโอ้ลายเฮ้ยนี่จากไหนเนี่ยลาเมืองแก้วไม่ริมหู้จักเพื่อนผมก็เสถียรจันทรารองนายกเมืองแก้วหู้จักเนี่ยบอกว่านี่เพื่อนมันเพื่อนเสถียรจันทราเนี่ยนายกรองนายกเมื่อก่อนเป็นที่ดินอำเภอเพื่อนในการเสถียรจันทราบ้านใต้บ้านเหนือโหอันนี้อย่างมาแปลงของครัวนี่ก็ตัว เอาเพิ่มแล้วแปลงของครัวนี่เลยเอ้าแต่ห้ามดังไฟเนอะตังบนนี่เพิ่งเนอะ ห้ามดังไฟเนอะทหารเจ้าป่อมีดังบนนี่เนอะ เจ้าป่อ ถ้าไฟจุดไฟนี่เรียบร้อยเนอะแต่ทึ่งก็เป็นว่าล่นกันหมูนะ แต่ว่าถ้าบอกครู ฮัลโหล เขาพ่นยาฆ่ายุงท่านนายกขอเวลาหน่อยหนึ่งเนาะ อันดาครับท่านพระนิมนต์ครับ ครูบาอาจารย์ที่ฉันเจ้านะครับ โยมได้เกียมพัฒหารเจ้าเฮ้ยศรัทธาไปเอาก็ได้เนอะแต่ถ้าอยากกินลมชมวิวของวัดของวาก็ไปได้ที่หน้าวัดเนอะที่ปื้นพระเจ้าหลวงอะครูบาอาจารย์ไปฉันเจ้าปุ่นได้แล้วก็คณะศรัทธาก็ไปได้เลยเปิดโฮงทานเรียบร้อยแล้ว
ไปได้เลยเนอะอันที่ ไป ห ทา น้าง วัด ไปทางหน้าวัดถ้าไปทางหลังวัดนี่หลงป่าเนอะ อ่า เป็นป่าม่อนฤาษีไปทางในเวนาถ้าท่านหลงนี่มันถึงพุ่นละลุงพลพุ่นละขอนแก่นด้วยนะครับไปนิมนต์ท่าน สัมภาษณ์พระคุณเจ้าพ่องก็ได้เนาะ พระคุณเจ้าเดียวกันนี่ไหนเปิ้นอยู่ทางในพวกเขา โอ้ เอาไม้ไปหาเปิ้นประเติงอ่ะถ้าอยู่ทางนอกเนี่ยอะไรไปอ่านี่รถนี้นะวัดป่าธรรมชาติโอ้ นี่มาเตอร์ มาเตอร์ ตั้งต้นมีละ ตั้งต้นนี่ละสมิตานนั่น อย่างนั้นเอา มันเป็นหลุมเป็นบ่อนะกะเนี่ยเอาไปเอาจะพัฒนาเนี่ยเอาไปสากตันครับเอา ไหว้สาครูบาอาจารย์เนาะอันนี้วัดอย่างครับนี่ครับผม ครับวัดห้วยเกียงครับ ห้วยเกียง ห้วยเกียงสันทรายไม่โจ้ครับ อ๋อห้วยเกียงสายไม่โจ้สบายสจสุรพลสจอย่างก็มายุราชนั่นน่ะแม่นหน่อยปุ๊เนาะตู้เจ้าเพิ่นมายุ่งกับการเมืองแต่เขาก็ฝากตู้เจ้าไว้เขาก็ได้คะแนนโอ้อ่ะ นี่มาจากสันทราย สันทรายห้วยเกียง โอ้วัดห้วยเกียงเด้อตัวเจ้าเพิ่นก็มาเนี่ยรู้สึกว่ามาตั้งแต่ตะวาแล้วกะ นอนกัน โอ้ โอ้ดีปฏิบัติธรรมที่นี่นี่ครับอันนี้มาถึงที่ตรงนี้ลำดับที่ผมหันนี่ขนาดอันนี้ขนาดเรามีบาทนะเพื่อนยังวางเหรียญวางเลยนะอันนี้เวลาที่284ครับนิมนต์เขาตัด ปลดโทตะวานี่นะ บ่มีบาทแต่ว่าเอาต่างวางโต๊ะนะเอา เพราะตะวานี่มีนักเลยมีแบงค์50แบงค์20อ่ะ แม่น เราจะไปได้เก็บ ถ้าบ่เก็บบ่ได้เฮ้ย ครับ หายเหมาะ โอ้เขาอย่ามาป้ากันนะเมาะไม่แจ่ม มันวนเหรอ มันวน พ่อ เอาไปทำไม มันวนมาเหรอ อ๋อไล่ไปทางไหน ไปปูนเรา ไล่ พลิก ไป มาอีกอะกับป้ากันแฮมแหละนั่นแกถ้าเขาจะมาให้วนก็ต้องตัวก้นบนนี่นะตามไป เมื่อกี้ร้อยแล้วครับหมดไปกี่บาทละ ไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าเอาซาเต็มถุงใช่ไหมเนี่ยครับพี่น้องของแม่แจมเฮานะครับเพิ่นมาทำบุญใส่บาตรนะเนี่ยเจอเด้อแม่เซลนอนนี่ก่อนแม่เซลนอนบนนี่กะไม่ได้นอนลงมาแต่เจ้าแม่แจมโอ้อันนี้บนทางนี้มากับท่าน ไป มาแจ้ทางนี้เนาะนี่ส่วนทางเนาะ อันนี้มันเป็นส่วนต่างไปแล้ว เขาส่วนทางไปแล้วแม่เฮาวันเวเปิ้นตรงมาเป็น ไว้ ยัง สาครับผมหล สั ว ม งพ่อ ภาษณ์หลวงพ่อ มาจากวัดไหนเอ่ย วัดลบหลวงตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ อ๋อนี่สันทรายนี่โซนสันทรายเลยนะนี่โซนสันทรายเลย แม่นอันนี้ ครับ โซนสันทราย มากันนักกับท่าน มากันกี่ตน5 ตน ห้าตน ตาม คร ก บ ติกาครบเลย มาตามกติกา5 ตนนะครับวัดใดที่บ่มี5 ตนก็พลิกไปเอามาเนอะ มา ตามก แม่ ติ ก กา วางก็มานี่สันน้ำเมง สันน้ำเมงสันหลวง พระครูวีระคุณคุณทาน หนองแยงแล้วมาตังเพอันนี้อย่าง ถวายพระเจ้าพระสงฆ์ พระสงฆ์อันนี้ว่าต้นแหนถ้าต้นแหนท่านนี่จากที่ไหน ถ้าต้นแหน นี่บดาย จำตองดอยแก้ว จำลองดอยแก้วท่านพระครูประโชดจารุวันนะครับเจ้าอาวาสมาตาด้านนี้ ไปต่อแฮม ภาษาพระครูครับโอ้หลวงพ่อมาตั้งแต่เจ้า หลวงพ่อ หัน อันนี้ เพิ่นให้มาเจ้าเนาะปกติแล้วเลยใครง่วงๆหน่อย อันนี้วัดไม่หอยนายครับพ่อวัดไม่หอยนายสาธุ ไม่ สา หอย ธุ นายแม่นตำบลบ้านหลวง ตีนดอยถนนวัดท่านนายกเข้าไปแหมเป็น6 กิโล 2-3 โลเนาะไม่หอยนายนี่นะ ผมขึ้นไปน้ำตกแม่ยะขึ้นไปตังอินทนนท์น่ะไปพักที่บ้านไผ่กอที่เป็นแปลงรีสอร์ทนั่นน่ะไม่หอยนี่เข้าไปหมดละแต่ว่าหนาว แน่นอนกับบนดอยหรอ หนาว อันนี้บ้านใหม่สาร บ้าน ปี ไม้สารปีเหนือนี่บดายนะครับท่านเจ้าอธิการสายยานปัญญา ท่านอาจารย์ท่านพระครูปุณกิติคุณเนี่ยนี่เจ้าวัด วัด วัด ภาษานี่หรอ ความจริงแต่ก่อนนี่เป็นเพื่อนเดียวกับอาตมาเนี่ยเป็นรุ่นพี่นะเป็นรุ่นพี่ แล้วก็ตั้งแต่เจ้าวาดองค์ก่อนเนาะเพิ่นเป็นรองสมัยนั้นนะวันนี้เป็นเจ้าวาดเต็มตัวได้หลาย10 ปีละเป็น30 ปีพุ่นละ แหดนักที่เลี้ยวซ้ายลงไปให้มาก่อน หินมัมปิง ผมเคยเอารถไม่โหไปคุดขออบจเราไปพัฒนาจำได้ป่ะนายกวิชัยเลิศพงษ์อดิศรครับไปพัฒนาอยู่เนอะสมัยหน้าจะไปลืมแล้วสมาร์ทฮะอู้การเมืองละลืมไป ไหว้สาท่านพระครูปุณกิติคุณเจ้าวาดวัดดงหัดนาค
วัดห้วยม่วงใต้ วัดหาดนาคไม่ใช่ดงหาดนาคเนาะลืมไปแม่สัมภาษณ์หน่อยมาจากไหน มาจากกิวแลบะเป้าเจ้า กิวแลปลาเป้า บ้านกาดอะเจ้า บ้านกลาง บ้านกาด บ้านกาดไม่วางอ่ะ เจ้า รู้จักก่อน หมอหูจัก ฮะ ไม่จือวิไล เมื่อก่อนผมจัดรายการวิทยุนะอู้จ่าภาษาหมอทำไมแม่รู้จักคนเนี้ยรอเนี่ย อ๋อเคยได้ยินแต่ไม่เคยหันหน้า เคยได้ยินแต่ไม่เคยเห็นอาหารละตัวจริงเสียงจริงรอก่อน รอ แกันล่ะไม่ได้กินข้าวเจ้าละงานเนี้ย มาโดยรอต้องรอกะ มาโดยรอต้องรอ แม่วางเดี๋ยวกี้เนาะ วัด มาจาก วัด แม่ ศ วา พ ง เตี้ยตู้ลุงวัดศพเตี้ยถ้าพระครูประชันไปชัน นี้วัดนี้ยังมาเตื้อเอายังมาเตื้อเนาะโอเคเนอะเอาบาทไว้ถูกต้องละแล้วก็ถ้ามาก็เอารถจอดตั้งลุ่มช่วยกันขนครัวขึ้นมาเนอะจะเอารถขึ้นมาเนาะอ๋อมีนี่แล้วโอเค อ๋อนี่เพิ่งประจองที่ไว้ก่อนกัน เพิ่งจองที่ไว้ก่อน สำนักสงฆ์ดอยหิน ไห่ข้าว หินไหเข้าตรงไหนเนี่ย ตำบลบ้านหลวง บ้านหลวงกันครับ ที่ไหนเข้านี่ โอ้บ้านหลวงนี่มันมีสามหมู่บ้านก็หรอถ้ามียอมบ้านแถมตะวนใหญ่ นี่มีตัง นายกกอชิ พระบาทโหเสือพุ่นน่ะ โอ้ ไม่ตังพระบาทโหเสือพุ่ นายกกอชิ เพชรอย่างก็ภัยพระนาวันกัน แม่นอันนี้วัดโบสถ์ โอ้ วัดโบสถ์ เนี่ย จอมทองเนอะ ขนาดอัน ผมก็นึกว่าอยู่พิษณุโลกนะ อันนั้นเผอวัดโบสถ์ท่านโอ้ได้สาธุ สัมภาษณ์ แต่ว่าอัน สัมภาษณ์ ท่านอาจารย์โฮมโคนบ้านหลวงแต่ว่าวัดโบสถ์นี่มันยังไหนเนี่ย วัดโบสถ์นี่แตะกอนเป็นวัดล้างหลายร้อยปีแล้วหลวงพ่อจะวัดโยกขึ้นมาเป็นวัดเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม ปี 60 ครับ ตอนนี้ก็มีแต่เจดีย์ได้ก็โชคดีที่ได้ความเมตตาจากวัดม่อนฤาษีจะได้ไปบูรณะวัดตอนนี้กำลังบูรณะศาลาอยู่ครับ ไหวสาท่านอาจารย์พระอาจารย์สำราญ พระอาจารย์สำราญเนาะพระอาจารย์สำราญ มา อนุโมทนาเนอะพระอาจารย์เนอะเดี๋ยวเขาจดกับพระนาวัดเนาะเขาในทางพุทธศาสนิกชนปาวารณาไว้เนอะมีอย่างเจอโคศกอู้จ้อยก็บอกเนอะเบอร์โทรศัพท์ก็มีที่ห้าละพอคนเดียวเตอะจอมมันได้ วัดโบสถ์เป็นวัดเก่าอ่ะ วัดเก่า 100 กว่าปีละ วัดร้าง ประเด็นนี้เหลือก้ากำแพงก้าอย่างเจดีย์สักเก่าเนาะโอ้มีพระเกิงองค์ สักวันจะขึ้นนายกอบจขึ้นไปเอวหาที่บ้านหลวงนี่มาได้ โดเดี๋ยวท่านบุญธรรมจะปา ท่านนายกอบจพี่ชัยเลิศพงศ์อดิศรเป็นสายธรรมไม่ใช่สายมูนะสายธรรมนี่เป็นสะพานบุญมาเนอะอันนี้วัดขแมท สะพานบุญวัดคำแมทหลวงพ่อพระครูวิมลจันทรังสี จำ วั แม่ ด น คำแมท จำแม่น มาต่อไปตรงนี้ห่างเวลาเฮ้ย นี่ห่าง ในพระบาทหัวเสือเนี่ยใกล้ๆกันเนี่ยวัดโบสถ์วัดโป่งเจ โอ้ ดีย์ นี่โซนจอมทอง โซนจำตอง โซนจำตอง โซนจำตองอันนี้น้ำลัด น้ำลัด อันนี้หัวจากการจะดีอ่ะสมัยก่อนนี่เป็นรองเหมืองด้วยกันเหรอ ฮะ 6 คนทั้งคนบ้านหลวงผมคนหมู่3เซียวเดียวเกี่ยวก็กันเมื่อก่อนเนาะ มีกัน ตอนนี้เขาอยู่ในคนละสถานะละจะไปห้องไอเซียวไปได้นะ ไม่ได้ละต่อไปว่าตัดมื่นพ่อหลวงพลไปไหนพ่อหลวงพล พ่อหลวงมีงาน พ่อหลวง ขาว กำพล ดำ เนาะนามสกุลครับพ่อหลวงกำพลปิ้นสมโอเคครับ อันนี้ พ่อหลวงครับ แต่ก่อนเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยกันไม่ได้เป็นพ่อหลวงละ เพิ่นเป็นพ่อหลวงละ ดอกอันนี้เป็นเจ็ด โอ้ นะ สจชาติชัยพาณิชย์ไหมมาสัมภาษณ์ก่อนนี่สจเขตเขาไม่แต่งท่านสัมภาษณ์เลยอู้ไปเลย อันนี้เป็นทหารว่าอู้ได้กับอันนี้ท่านสจเขตเขาไม่แต่งทีมงานกับท่านนายกวิชัยเลิศพงศ์อดิศรเลขาท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์จบข่าวอู้หน่อย ก็อาราธนาบุญด้วยนะครับวันนี้หันพี่น้องกันมาทั้ง300 ม่วนกว่าม่วน แล้วใส่บาตรหรือยังสจ ยังไม่ได้ใส่เมาก้า เมากล้ารายชื่อแม่แต่งส่งมา14 วัด หายไป ครับ ครบกว่า ครบครับ โอเคครับโอเคเนาะขอบคุณสจเนอะ ครับขอบคุณมากครับอนุโมทนาเนอะสจเนอะเดี๋ยวช่วยกันช่วยงานไปเนอะ งามน้ำกระเพาะเนอะนี่นะท่านสจแม่แต่งเขานี่นะ โถอันนี้คนเก่งนะ โดเนี่ยเขาว่ามี2นี่วะเนี่ยว่าเลย อันนี้มาถ่ายทอดสดเนอะเข้าสถานีเนอะนี่นะที่อู้นี่นะเข้าสถานีเนอะตัว แม่น้อยนะนี่สถานหม่อนฤาษีนะสถานใหญ่มหาอุบาสิกา อันนี้บ้านหลวงนี่เนี่ย อันนี้บ้านหลวงน้ำตกแม่กลาง น้ำตกแม่กลาง ห้วย โจจอมตองศพเตี้ยห้วยโจนี่เมื่อก่อนมาผมอายุสักสาวเนี่ยผมมาแอวสาวห้วยโจสาวห้วยโจนี่งามเนี่ยนะเมื่อก่อนอยู่หนองคันเนี่ย
น่ะ อยู่กับป้าดาเนี่ย เนาะ ป้าดาไอ้แดงเนี่ยเนาะ เมื่ออายุสาวปลาย โอเคครับเมื่ออายุสาวปลาย ตอนนี้ 30 ตอนนี้เขาเท่าละ ยังรออยู่น้องอับจางก็มาแล้วเนอะวัดหนองคันก็มาแล้ว ตอนนี้ว่างละ อันเพิ่นตั้งไว้แล้ว แต่ว่าตัวเจ้าไป อันนี้ม่อนหิน อ๋อม่อนหิน ม่อนหินนี่ผมผ่านไปตั้งนากบ นากบแล้วก็ม่อนหินแล้วกัน เพราะเขากลัวเขาไว้ม่อนหินเนี่ยมันเป็นหินนะ ที่อันมีหงโม่หันไป แม่นวัดโรงรัวนี่มีบาทมาตั้งแล้ว แต่ว่าต้นมันมีเตื้อวัดอินเทพ เดี๋ยวก่อน อันนี้หางดงแล้วเหรอนี่นะ อันป้ายนี้ยังมาเหมือนเปิ้ล เปิ้ล ของเปิ้ลเม็ดคูณ50อันนี้2 เม็ดคูณเม็ดกึ่งเฮ้ย อันนี้ทำพิเศษ สงสัยจะลืมจดหรือบ้านมาประชุมเนาะมาเป็นอย่างว่ากันมาได้ เอาม่วนเอางันนะสัมภาษณ์ไปเรื่อยๆเพื่อเป็นบรรยากาศเนาะ ทุกปีกำลังชันอนุโมทนานะ นิ ทุก มน ปี ต์นะครับนิมนต์ฉันตามสบายตามสะดวกตามอัตภาพโพชเนมตันยุตาเนาะไม่ใช่โพชเนมตันยุตุงนะ ถ้าจานเอาเข้าตอนนี้ก่อน เอาทางนี้เนาะมันเนี่ยเพ่กันพี่ตังเข้าโอเคอันนี้เขาบอกเข้าไปโทษอันนี้ตรงนี้เดี๋ยวเขาก็มาสุดท้ายเหรอก่อนจะขึ้นเวทีมาทางเพได้ครับออกได้ครับ ต้องวนเนอะออกได้แต่ต้องวน วัดนี้วัดสะชัดทันหนองอับช้างอันนี้แม่ริมแน่นอนแต่หนองอับช้างที่จำต้องก็มีนะหนองอับช้างนี่อันนี้หนองอับช้างเฉยๆอันนี้สะชัดทันนะแต่ว่าวงเล็บหนองอาบช้างมาตามหน้าบุญว่าครูบาสัตวัตกัลยะณเมธีอนุโมทนาท่านครูบาครับเขาเข้าตั้งหลังเอาตัวไปดับปุนกะไม่ละนับดับปุนกินข้าวหรือยังครับป่ะกินข้าวหรือยังเขากำลังกินอยู่โอเคครับลำก็พ่อปอไปเอาแฮมเดอร์เอาได้ตามตรงกันเอาปอคุณศรีมานี่เขามาตั้งหน้านี้แล้วก็ตั้งหลังจะเป็นด้านนี้เขามาที่นี่ก่อนอันนี้วัดจันทร์เกษมนี่ทุ่งรวงทองทุ่งเอ๋ยทุ่งรวงทองเสียงดีก่อนบัจเจ้าตู้เจ้าห้องเพลงเนอะนี่โคทรงหมอบุญธรรมเพลงนี่โคตรกู้กับเราสจบุญธรรมกับวันตุลงเชื้อวัดถ้ำน้ำหูมันอยู่ตั้งใดตุ้งปี้สันปะตองไม่ว่าตุ้งปี้เนื้อว่าตุ้งปี้โอ้ท่านพระครูใบดีกาพิทักษ์สุพัฒโจนะครับอนุโมทนาท่านพระครูครับมาทางนี้เนอะเพื่อกำลังฉันอยู่เนาะวัดแม่แฮนะครับแม่วางนี่วัดทุ่งศิลานิมนต์ครับนิมนต์อันนี้แม่แฮอยู่บนดอยบนดอยเนี่ยนี่สูงนั่นแหละไม่วินบุรุษคุณวินบุระโตคุณวินบุระครับเนาะนี่หนาวได้ไปนั่นโน้นได้นะแถวๆนี้วัดห้วยอีข้างไม่ใช่อีข้างไม่วางท่านพระครูท่านพระวิรุธจากฐานกโรสุกเกษมบอกเบอร์โทรศัพท์ตัวระวังเนอสาวน้อยโทรหาเนอวัดแสนกันทาที่ไหนทุ่งรวงทองไม่วางเหมือนกันนี่โซนไม่วางตำบลทุ่งรวงทองนี่ตำบลที่ชื่องามที่สุดเนอะเป็นบ้านนาเมืองนานะแกทุ่งรวงทองอันนี้วัดชัยมงคลนะครับตำบลดอนเปาไม่วางอันนี้โซนไม่วางพระครูโอภาสชัยวัดเจ้าวาดอันนี้โซนไม่วางมีห้วยแก้วไม่วางเหมือนกันนะครับมากันหลายก็วัดสันปูเลยด้วยสเก็ตกะดอนเปาไม่วางมากันนักก็ครับมากันกี่คนเอาเป็นสาวเลยโอ้เขาว่าเป็นหมื่นเนี่ยมันคนมาเป็นหมื่นนี่เขาบอกได้โมละขนาดวัดเดียวมาสาว3,386 วัดวันละสาวคนที่มาใส่บาตรนี่แถมหมื่นป่ายสมรักคำสิ่งมาได้โมเนอะก็เดี๋ยวสัมภาษณ์แม่ก่อนแม่สตางค์แรกมาตะไดแม่เดี๋ยวก่อนสัมภาษณ์หน่อยมาจากไหนสายตะลีดหรออยู่สายตะลีใกล้ๆนี่บ่ได้เนาะเตียวมาเอาลูกสาวมาส่งเนาะเตรียมสตางค์มานักว่า
376เจ้า 376มันวิทย์ไปหน่อย มัน386 เนาะ ที่ไป10 บาทเป็นหยังได้ยืม เป็นหยังฮะไม่ได้แลกไว้กันเอาได้แลกนะสมภาษณ์แม่กำเอาคนดงป่าหวายนี่มาได้ใกล้ๆนั่นนายก โอ้ดงป่าหวายเนี่ยกัน ใกล้ๆนี่ เตียวมาอย่า ก็ถ้าเตียวมานี่เขาก็งึดนะแกเนอะมันจะใกล้ๆนะ อายุเท่าไหร่อ่ะ อายุเท่าไหร่ 73 เจ้า โน่อายุ จิตราอิมพาวเจ้า นู่ยังหนุ่มอยู่70 ปลาย แข็งแรงอยู่70 ปลายท่าน ถ้าอายุ นายก 90ปุ๊บว่าเท่า เนาะท่าน ตาม ท่านนายกเหรอว่า เขาบอกเขาบอก บอก นายกบุญธรรมเนี่ยผมบอกชื่อไผ่ ไหว้สาคุณบา ไหว้สาครับ นมัสการ สัมภาษณ์ ครับ สัมภาษณ์ สัมภาษณ์หลวงพ่อให้หน่อย อ่ะ หลวงพ่อมาจากไหนชื่อหยังอ่ะ จากโฮลินครับโฮลินสันปะตอง อ๋ออยู่สัมปะตองเนาะมากันนักกับครับเนี่ยนักไงปลาเลอะวะอ้าว นี่แม่สปัก อันนี้แม่วินเหมือนกันโซนแม่วิน แม่วิน ท่านนายก ที่โซนแม่วินฮะผ่านเนาะ โซปลา นะครับ ปลาแฮม โอ้ตะกร้าเพิ่นงามขนาดเฮ้ยพักเหรียญพักแบงค์หมูเนาะ จะไปชมกาตะก้ากะชมคนตัว ชมคนตัว ใจบุญใจกุศลเนาะใจ สาธุ บุญ สาธุ ใจบุญ สาธุเนอะ สาธุ นะครับ สาธุ ชุดขาวปฏิบัติธรรมใส่บาตรทำบุญโอ้อันนี้ต้นนี้มันยังมาเหมือนเปิ้นใส่แบงค์ร้อยต้นนี้ยังมีแบงค์ชาว อันนี้เพื่อนเอามาแลกคือมันได้นัก อ๋อเพื่อนเอาไปแลกใส่มาลูนแต่ที่แบงค์ใหม่ที่ฮื้อนะเพิ่นเก็บไว้ละอันนี้เต้าเดียวกันจะไปอู้ตรงกะเพิ่นมาได้ถวายที่เนอแบงค์ใหม่วันนั้นนะนี่วัดเนี่ยวัดใหม่เมืองสวรรค์วันโอ้อยู่บนสวรรค์กันนะเนี่ย อยู่บนสวรรค์ไหนนี่ไง อ๋อ วัดสวรรค์ โอ้แม่วางสังฆทานตอนนี้กำลังสัมภาษณ์เนาะชมบรรยากาศนะบริเวณขวงแก้วอารามเนี่ยตั้งกันเต็มลานเนี่ยท่านสจท่านนายกบุญธรรมในห้องสจอยู่เลยได้สจนะเขาถึงห้องสจหมอบุญธรรมสมัยจัดรายการวิทยุรายการอู้จ่าภาษาหมอธรรมอันนี้ลูกหลานตมาภาพนั้นว่าแม่มดลูกเต่าโอ้ยเนี่ยเจริญรอยนะครับในฐานะที่เป็นผู้รักษาศาสนิกชนที่ดีนะอนุโมทนาเนอะลูกหลานเนอะนะครับโอ้นี่แอดคาราบาวเฮ้ยสะดุ้งเลยเฮ้ยโอ้อันนี้นักดนตรีเนอะนักดนตรีเก่าเล่นได้หมดกองถ้าเป็นนักดนตรีแต่เนี่ยลองให้กันซะลองสักหน่อยแล้วออกไม้เนี่ยทั้งที่รู้เธอมีเจ้าของแต่หัวใจมันเรียกร้องผัดโททั้งที่รู้เธอมีเจ้าของแต่หัวใจมันเรียกร้องเพื่อนเป็นเทอมต้องลองแอดคาราบาวพอเหมือนแอดคาราบาวกว่ามาเหมือนว่าเอาเหมือนกว่าเอาเป็นเวทไปต่อไปไปหายง่วงเนอะเพราะว่ามากันบางคนมาตี 1 ตี 2นะโอ้นี่ให้พี่น้องไตนี่นะแม่นก่อนเนี่ยเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยเหรอพี่น้องแม่นก่อนเนาะพี่น้องไตชื่ออย่างมาเอกลักษณ์คุณมีสัมภาษณ์เลยชื่ออย่างนางจ่าชื่ออะไรนางจ่าโอเคจ่ามากี่คนมา6 คนมา6 คนเลข4ผู้ชาย2โอ้อนุโมทนานะจ่านะบ้านอะไรอยู่เวียงค่ะอยู่ในเมืองอำเภอเมืองโอ้อนุโมทนานะจ่านะโอเคนี่พี่น้องไตสาธุพี่น้องไตขนาดอยู่ในเวียงนะท่านนายกมาเลยนะมาใส่บาตรพอแล้วครับนี่ทุ่งแพรมโพธารามนี่วัดนางแลเนาะแล้วมาบุพารามอันนี้บอกพอตรงพอแลนะแล้วนี่สำนักสงฆ์บ้านสันพัฒนาอันนี้บ้านอันนี้แม่แจ่มนะอันนี้สนแม่แจ่มถ้ำหลวงแม่ปานโอ้กิ่วแม่ปานพวกกันเนี้ยแม่ก็ตัวลงไว้สาธุปี้มาอยู่อันนี้เป็นดอยหวกนะเนาะอันท่านจ่าเนาะโอ้ที่นี่ชัดนี่เลยอ่ะดีครับโอ้นี่ตั้งโต๊ะเลยเหรอโอ้อันนี้มนฉันเต็มที่เด้อฉันเต็มที่เอาสัก2เบิ้ลนะทุติตาติได้เด้อโอ้ไม่ใช่เนี่ยเขาจะรัดคันนี้นะท่านเด้อรัดเลยบ่เนาะเขาจะรัดคันนี้ขออนุญาตนะท่านเด้อขอไว้สาคุณบาอาจารย์เด้อครับ
ครูบาอาจารย์มาจากไหนเอ่ย นอนนี่ มา เหรอ จาก เนี่ งาย นไหว้สาเอาสัมภาษณ์ แนะนำตัว สัมภาษณ์ อาจารย์ครับ ว่าอะไรอะ มาจากไหนวันไร อ๋อปรากฏเป็นด้านโน้นเลยครับปรากฏด้านโน้นเลยครับ นันเตอะ พระสงฆ์ที่จะปรากฏเชิญด้านโน้น ที่ เลยนะ คือ ครับ เจิญ มาเลย เจิญศรัทธาไปทำบุญที่วัดกันเนาะวัดไหนก็นั่นท่านยกเนี่ยวัดไหนก็วัดหัวรินโอ้ ไหนหัวริน สัมปะตองรู้ สัมปะตองเอามาวัดสุพรรณรังสีสัมปะตองนะครับ อันนี้บ้านกวน เขาบ้านอะไรเพ่บ่ บ้านกวน เพ่บ่เพ่บ่ อันนี้ตุ้งต้อม โทษ ตุ้งต้อมว่าตุ้งเหร เขาอยู่ตรงเพเนาะ นี่มันเป็น อันนี้ เข้ามาตั้งหลังตั้งแน่ เป็น ไป ยัง เป็นยังเนาะอันนี้มันห่างไปหน่อย แม่นลัดเอาพ่องเนาะ รับ เพื่อ หน่ย มือกันเป็นการเสียเวลา นี่ส้มปล่อยนะวัดส้มปล่อย วัดสม มี ป ไหน ล่อยมา ทุก แล้ ที่ ว มีไหน ตั้ง ส้ม ใน ปล่อย โอ้สตางค์เต็มต้นเลย โอ้อันนี้เปิ้นใส่เต็มหมื่นเลยเนี่ยเนาะนะครับ100 ใบเนาะผมนับตะกี้มี98 ใบหายไปไหน2 ใบว่าเล่มได้เนอะ ต้องมาเติมด้วยท่านนายกบุญธรรมเติมอย่างไง นี่วัดหยัง วัดสามหลังตำบลสัน อ๋ ก อ ลาง สามหลัง สัมปะตอง สัมปะตองพระเจ้าทองทิพย์โอ้ไหว้สาพระเจ้าทองทิพย์ พระเจ้าทองทิพย์ เคยไป เนี่ยบ้านกลางสันปะตอง นี่ พระเจ้า วัด ทอง ต้น ทิพย์ พึ่ง วัดต้นพึ่ง สันปะตองครับดู หลวงพ่อพระครูจันทบุญโยม 110 หมู่ 9เลยเหรอโอ้พุ่นโกบโอ้อันนี้วัดหยางชิมพรี มงคลต้นงิ้วเนี่ยชิมพรีเนี่ยแปลว่าต้นงิ้วนะท่านนายกคำว่าชิมพรีนะวิมานชิมพรีนี่วิมานต้นงิ้วนะแม่นบ้านชิมพรีบ้านแม่ ครับวัดพระนังทุ่งสโตกพระนังนี่ทุกปีทุกมากับหลายก็ไหว้ศาล ไหว้สาครูบาอาจารย์ โอ้มาแต่คืนแล้วเนี่ยมันมานอนนี่เนาะไหว้ศาลนะครับเด้อวัดป่า ท่านรองประธานสภาท่านสจ.แอดสจ.สมบูรณ์นามสกุลบุญเรืองติดตามมาด้วยสจ.นพดลทรายมูลติดตามมาด้วยผอชื่ออย่างก็ผอต้อยละข้างผอต้อยชื่อผออย่างก็ผอผินหัวหน้าฮะมันก็เป็นละท่านรองประธานสภาว่าเดี๋ยวจะฮื้อเป็นแล้วอะเอาเป็นในนามไปก่อนไปในพุทธินัยในนิตินัยว่ากันไหมจดชื่อเด้อขอบพระคุณเด้อสจกันมากกันหมดแล้วเนาะนะครับท่านสจก็ช่วยตรวจดูความเรียบร้อยด้วยเนาะฝากตัวช่วยกันดูแลท่านรองถ้าเจ้านายมานัดกันออกแกเกี่ยวออกวันสัก6 โมงครับแต่เจ้าตี2ผมไล่ไปแกกำเดียวสัก6 โมงก็จะมาละวันอนุโมทนากับเจ้าหน้าที่อบจเนอะที่มาจดชื่อจดเนอะจะฝากทำบุญได้เอาเลยโยมมาจากไหนเอ่ยสัมภาษณ์หน่อยญาติโยมผู้สึกจะเป็นคนทางเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวขอบันทึกภาพก่อนมาบันทึกภาพถ้ามาอยู่ตรงนี้ถ้ามายืนตรงนี้ถ้ามายืนตรงนี้ถ้ามายืนตรงนี้ทางเพชรบอกช่างภาพถ่ายรูปนะเดี๋ยวลูกเอากล้องถ่ายเพิ่นอันนี้เพิ่นมาใจบุญถ่ายเพิ่นตัวมาจากจังหวัดไหนโยมเอ้ยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทองโอ้เป็นลูกศิษย์หลวงปู่เหมือนกันหลวงปู่ที่วัดคุณแม่ชีเปิ้ลบอกเมื่อวานท่านมาเริ่มงานท่านบอกอย่างนี้ค่ะแล้วก็โยมแม่อยู่บ้านหลังรับมอบผ่านถ่ายรูปเท่าไหร่รับมอบผ่านท่านรองประธานสภาท่านมอบนี่เลยฮะมอบนี่เลยกราบตัวครับเดี๋ยวกล้องท่านมีไหนเดี๋ยวนะจ๊ะขอทางจราจรติดขัดโอเคครับอนุโมทนานะเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทองเขาเนี่ยอยู่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดพระราชสีจำตองร่วมทำบุญตัวเนาะครับผมโอ้เปิ้นได้ยินข่าวว่าแม่ชีเป็นศิษย์หลวงปู่ทองตะกี้นะครับศิษย์หลวงปู่ทองแล้วเปิ้นได้ยินข่าวจากแม่ชีในวัดว่าวันนี้จะมีกฐินตกค้าง
เลยตื่นมาแล้วเอาแบงค์มาร่วมทำบุญกับท่านนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศร แม่นแม่น อันนี้อนุโมทนานะครับโยม แต่ว่า อนุโม ต ทนา มาภาพก็ได้รับจากแม่ชีนะ อ๋อ 3,860 ดู แต่ว่าเพิ่นมอบไป มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ มอบหมายให้หลวงพ่อพระครูสมเด็จไปละเรียบร้อย ครับ วัดป่าไม้แดง ตู้สโตกเนอะ ครับนี่วัด ป่า ป่าก ก ล้ ล้ ว วย ยเนาะนะครับป่ากล้ วันนี้ วย ก็เริ่มทำบุญแล้วเนอะ แม่กา เริ่มตักบาตรกันแล้วตอนนี้นะเริ่มมากันแล้วเนาะ วันนี้มีข้าวเหนียว หมูปิ้ง แล้วก็น้ำพริกตาแดง โดยอภินันทนาการจากนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรพี่น้องมาได้กินไปเนื้อที่โฮงตาล โฮงตาลข้างนอกเนาะ แม่น ที่ขวางวัด ครับ ที่กลางวัด ติดใต้ เต็นท์ ใต้อาคารของ อยู่ใต้อาคารกัน ครับเอาละ วัดดอนชัยยังคลามนี่ อันนี้โดยรอมดอันเนี้ยโซนนี้โดยรอ โดยเรากับสัมภาษณ์เพื่อนแหละ โดยรออันนี้ไผ่ไหนเนี่ยครูบาอาจารย์ภาษานี่เจ้าวาดคนนี้วัดศรีแดนเมืองหลวงพ่อวัดศรีแดนเมืองครูบาวัดศรีแดนเมืองเนี่ยปีหน้าออกเหรียญละนะหลวงพ่อวัดศรีแดนเมืองนี่นะหลวงพ่ออั นนี้สีแดนเมือง บุญช่วยประพังกโรแล้วหลวงพ่อฉันหรือยัง ฉันหรือยังเราเอาญาติโยมมาถวายหลวงพ่อเนอะพวกที่หงส์นะมีหมูปิ้งมีข้าวเหนียว พระเจ้าองค์ใหญ่มีข้าวเหนียวมีจิ้นปิ้งมีน้ำพริกตาแดงไปเอามาให้หลวงพ่อป่ะไปถวายหลวงพ่อป่ะมาเลยเอามาเพื่อหลายๆคน สาธุนี่วัดศรีแดนเมืองพ่อเทาอันนี้วัดไหนม่อนปูอินนั่นม่อนปูอินอยู่ยังคามเนี่ยใกล้ๆยังคามนี่ไงแสดงว่าปูอินเป็นคนสร้างม่อนนะแม่นถ้าม่อนฤาษีสร้างม่อนนี่แม่นว่าปูอินอยู่หั่นก่อนแม่นนี่รอท่านเจ้าวาดเป็นมินี่เอาภาษาครับผมอันนี้ก็ถ้าเดรอนี่จะหู้จักหมดอะแต่ว่าหู้จักกันแน่ชื่อเพิ่นหู้จักหมดนี่เขาได้หันหมดแล้วแม่นตำบลยังคามโดยรอนี่บ่ได้ท่านอาจารย์ประรัตน์พบเนี่ยสังวโรเนาะเป็นเจ้าวาดนี่เห็นก็ลูกหลานเพิ่นมาทำบุญโอ้เนี่ยแกแม่สัมภาษณ์หน่อยแล้วโยมมาจากไหนมาจากไหนลูกจากลำปางเจ้าอยู่ลำปางบ้านยังอำเภอเมืองเจ้าแล้วฮู้ได้จะใดครับพอดีแม่ฟังวิทยุอะค่ะฟังคลื่นจากท่านพระครูอภิวัตรสีอย่างกับสีขาวอย่างนั้นเจ้าอนุโมทนาเนี่ยขึ้นสีขาวเขาก็มาจากลำปางเนี่ยประกาศหรออันนี้มาจากลำปางเลยนะลำปางเลยนี่โยมไม่ใช่โยมคนโยมแม่จำกันได้ก่อนเนี่ยฮะหน่อยว่าไงคะมาจากในป้านมาจากไหนนะเนปาลโอ้ยว่าจากอันนี้เป็นแม่ของน้องอิมน้องอิมเฟี้ยวฟ้าวมากับลูกสาวไปไหนอนุโมทนาคุณแม่ครับอันนี้เป็นแม่คนแม่ดาราใหญ่น้องอิมมาติดละครสาธุมาทำบุญเนี่ยมันจะธรรมดาแบงค์100หมดนะมหาอุบาสิกาแบงค์100เนี่ย386นับเอาคนเดียวเลยเกือบ 50,000นี่แหละอันนี้เป็นแม่ของน้องอิมเพียวฟ้าวนี่เพิ่นมีอันนี้มาตัวรู้จักกันมาเมินละตั้งแต่เพิ่นเป็นเสาจีแล้วเนาะเฟียวฟ้าวสวิงลิงโก้สุดสวิงลิงโก้นี่แหละโน่หาบนี้ตัวนะพวกผมทำต่อแล้วหาบไอ้เนี่ยหาบเงินหาบทองหาบเงินหาบทองปอดทองเนาะสุดยอดเพิ่นมาจากเนปาลน่ะมันจะประเทศไทยนะเนปาลมาทำทบินโตค้าง1เพอนุโมทนาบุญขุนคิงลุกพี่น้องอนุโมทนาดูมาจากเนปาลเพิ่นหาบกันมาเป็นหาบเงินหาบทองมานะอันนี้วัดตุงบุรีนะครับเนาะหลวงพี่หลวงพ่อกินข้าวยังฉันแล้วยังเรียบร้อยแล้วเนาะทุกพี่อันนี้ยังคามใกล้ๆเฮาวันนี้ครับไวสาครับครูบาอาจารย์ทุกรูปเด้อปีนี้รู้จักกันดีจะไปทางใดเนี่ยสวะกันอยู่ได้อันนี้จุลสังฆทานกองทุนพัฒนาแหล่งเพาะพันธุ์ปลาล้องบ่าม่วงของสจบุญธรรมของสจบุญธรรมโฆษกนายกบุญธรรมบุญมื่นแล้วไผ่ที่อยากเอาสังฆทานมาก็เอามาตรงนี้เนอะนะครับถ้ามีสังฆทานสตางค์เนาะสังฆทานมาจุดที่ข้างวัดพัดข้างเจดีย์เนอะข้างเจดีย์นะครับเอามาหอมกับตรงนี้เนอะนะครับโอเคอันนี้จุดคือครับสังฆทานที่ขอไว้วันละ1 วัด
ถ้าบะหมี่ก็เอามาหอมนี่ก็ได้ แล้วแต่เด้อเอามาหอม นั่นปัจจัยแต่มีสังฆทาน นี่มันใช่อันนี้สังฆทาน อันนั้นหอมพุทธิปุหลวงอุทิศใจจ้าบุญ อัน จะ นั้น เป็นหยัง อันนั้นปู่หลวงจะมา อันนั้นปุหลวง สั มา ฆ จั ทาน ดการ เอา อันนั้นเดี๋ยวเราปุหลวงก่อนเดี๋ยวพุทธิจะมาเนาะ ไป เอาคนละส่วน อันนี้เอาสังฆทานมันนี่ไปหานี่แม่นเอาอันนั้น500อ่ะ500ว่าคือปุหลวงทิศเอา ปู่หลวงก็ได้พระจะมาเหมือนกันเนาะ เอามานี่ก่อนมาแล้วไปดี เอาไว้ก่อน เขียนก้าเดี๋ยวไปจดชื่อเขียนนี่ก่อนออกรายการวิทยุปูล่ะไม่ได้นะ อันนี้ดังไป7 จังหวัดภาคเหนือ ก็ดังไปแล้วเพิ่นมาจากเนปาลเพิ่นนะเอาละอันนี้บรรยากาศเนาะท่านนายกบุญธรรมบุญจะไปเอี่ยวพ่อบริเวณวัดก่อนเนาะเหลือตุลุงตุลุงพงศกรเจ้าลุงตุลุงเชื้อเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมอนฤาษีเนี่ยจะมาไล่สัมภาษณ์อันนี้สัมภาษณ์นี่ก่อนโยมแม่ชื่อหยังอู้เมืองบ่ได้พี่น้องบนดอยนี่พี่น้องไตเนี่ยนี่นะนี่พอสุดกว่าพวกเนาะพี่น้องไตมานี่ก่อนมานี่ก่อนน้องมาจากไหนเอ่ยลูกน้องกำตัวกำไม้ตัวหลวงพ่อสัมภาษณ์หน่อยโยมชื่อหยังมาจากไหนเอ่ยชื่อแพรวพันธ์เจ้า ชื่อผ่องพันธ์แพรวพันธ์น้องแพรวพันธ์ลูกมาไหนมาลูกมาปากทางสามัคคีเจ้าบ้านปากทางสามัคคีนี่เนาะโอ้อยู่ใกล้ๆนี่บรายเป็นสถานม่อนฤาษีนี่บรายเนาะลูกเสด็จสาธุเนอะใส่บ้านเรียบร้อยนะลูกเนาะเรียบร้อยก็เดี๋ยวไปซ้อสัมภาษณ์ไทยเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยน้องมานี่ลูก เดี๋ยวกันบักกำหลวงโทษครับมาจากไหนเอ่ย อุตรดิตถ์ค่ะมาทำลงทานผัดไทยส้มตำผัดไทยมีอุตรดิตถ์พิษโลกนครสวรรค์เพชรบูรณ์ชัยนาทนครปฐมรวมกันมาครับรวมกันมาเป็นคณะเลยคณะเลยค่ะคณะโอ้โหวันนี้มาทำบุญใส่บาตรด้วยใส่บาตรด้วยค่ะทุกคนก็เตรียมกันมาหมดอุตรดิตถ์นี่พูดกับเมืองได้ไงได้นะเนาะได้อุตรดิตถ์คือภาคเหนือตอนล่างกำเมืองนี่เหมือนเชียงใหม่กำเมืองเปิดจะแข็งน้อยนึงเนาะใช่รับแแลอนุโมทนาครับอนุโมทนาสาธุสาธุเตรียมสตางค์มาเท่าไหร่เนี่ยพกมา1,000 กว่าบาทปันกว่าโอ้ปันป่ายเนี่ยสาธุอนุโมทนาเริ่มกันแล้วนะมาละทยอยมาละครับ400กุ้มครับทยอยบาทละเหรียญละบาทมัน386อันนี้โซนใกล้หมดละใกล้เฮาละนี่ใกล้เฮาแล้วไปใกล้เฮาแล้วให้เข้าไปแล้วกันเนาะเสร็จแล้วก็พวกเข้าไปในปรามพิธีพระเด้อปรามพิธีเนาะสำนักสงฆ์ท่องมือหลวงพ่อรับแล้วนั่งสมาธิเขาได้เตียวออกกำลังกายเนาะออกกำลังกายไปตัวครับปากทางเจริญวัดของท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมไม่ใช่กะแม่ละกะแม่นั่นเนาะไหว้สาท่านอาจารย์พระครูนี่มาจากไหนครับมาจากไหนกันแม่น้องตะเกียน้องแพรวตะเกียมาจากไหนมาที่เดียวกันคนปากทางสามัคคีนี่แหละปากทางสามัคคีพี่น้องไต15 ปีที่ไตเอาเสียดายเดเมืองเราธรรมดาภาษาเนี่ยด้วยกันดูแลเนาะเราใส่บัตรครับผมเฮาก็คือมันคลายเครียดอันนี้กะป้อมาทำอันนี้ต้องสัมภาษณ์มหาอุบาสกก่อนไหว้สาป้อครับป้อถอนแมสมันจะได้อู้ดังแนะนำตัวเก่าอู้ไปจะอู้ยังอู้ไปป้อไหว้สาครับทุกกลุ่มทุกองค์ครับผมอนุวัฒน์ศิลามาจากหนองจอมสันทรายเชียงใหม่ครับโอ้ยพ่อจากหนองจอมสันทรายเพื่อนอบนแล้วมากันตีแม่บัจจะขับรถมา2 คนนะมา3กับลูกสาวปามานี่เนาะลูกสาวพนมีเฮเนาะกำลังเอาก๋วยเตี๋ยวมาเนื้อป่อขับรถมาคนเดียวโหห่วงเนอะป่ออนุรักษ์นี่เนาะอีป่อกี่ข้าวก่อนวันนี้ก๋วยเตี๋ยวมาจากสันทรายเนอะอนุโมทนาแล้วคนเนอะเจริญพรสาธุอายุเท่าไรละกับพระครูสุเมธรู้จักกันดีรู้จักกันดีเนาะอีป่ออายุเท่าไร80 ปีนี้
เป็นแฟนคลับวิทยุ แฟนครับอ๋อ เคยฟังแฟนคลับ ตุลุงเชื้อก่อนฟังหน่อย อันนี้ตุลุงเชื้อ เอาหมอแต่เจ้าก็ออกวิทยุเนาะแต่ว่าแต่คืนก็ออกได้ยินก็เสียงตัวไหมเนี่ยเป็นไงพ่อง ตัวจริง หล่อ เสียง ไว้ จริ เนาะ ง นะสาธุเอาว่าต้องยอม ตุลุงเชื้อหล่อ handsome สาธุสาธุพ่ออนุรักษ์เป็นแฟ สาน ธุ คลับ สา วิ ธุ ทยุ เด้อ พี่น้ โอ้ องที่ เดี๋ยวป้อนบุญธรรมยาอยู่ในแอปเนอะอยู่ในแอปตุ๊กตาสโนปี้สีพูดว่าสีอย่าง สีเทาๆสีโอรสเนาะมาฮับมาได้เนอะ ที่นั่นนะสีค สี รีม ครีมนะโอรสอันเดียวกัน ไผ่ลืมแอปยา มันตกแล้วกลัวท่านจะไม่ได้กินยา มาเอาที่ด้านหน้า เอาที่ร้านกาแฟ เอาจะฝากไว้ฮันนูเดี๋ยวตัวเก่ากินเข้าแล้วไม่ได้กินยาของตู้เจ้าของโยมบอกโอ้โหโน่นะครับอยู่ในแอปเป็นสีแอปน้อยๆนะครับกับน้อยๆเนี่ยนะสีครีมหรือว่าสีโอรสเนี่ยสีเสื้อสจพอดีนี่มนต์ดัน ไผ่ลืมยาเนอะนะมาฮับเอาได้ที่ลงกาแฟลงทานกาแฟเนอะของวัดม่อนฤาษีปักตังสามัคคีนะโดยพระครูสมเด็จธรรมเสวีนะแม่คำผงแม่คำผงรางวัลที่1มินี่เนอะท่านนายกบุญธรรม เฮาอุตส่าห์เดินกายนะ เฮาอุตส่าห์เดินกายนะ มันดังเนี่ยมันสะท้อนเนี่ย มันดังมาได้ มันอยู่หน้าลำโพง รางวัลที่1มินี่ก่อน มินี่น่ะแม่คำผง เดี๋ยวสักกัน ภายใครซื้อหวยแม่กำผงวันที่1มินิเนอร์ข้างไงก็เนี่ยโฆษณาให้หน่อยข้างหอระฆังเนาะ ท่านพระครูท่านอาจารย์เขาเข้าไปทางในหน่อยนะ ไป เดี๋ยวเพื่อนจะงอนพี่น้องผู้ฟังที่อยู่ต่างบ้านนะครับขณะนี้ทางกับผมบุญธรรมบุญมื่นนะครับโฆษกในการงานวันนี้แล้วก็ท่านอาจารย์นะครับได้เตียวหาพี่น้องนะครับเพื่อที่จะสัมภาษณ์ความรู้สึกต่างๆในการที่ท่านมาตอดกฐินครับโอ้ท่านสจเขตอำเภอแม่ริมนะครับวีรศักดิ์เลิศพงศ์อดีศรพี่อ้ายของท่านนะพัดไทยมาแล้วเปิดแล้วยังเปิดแล้วนะครับผัดไทยแม่ริมจากสจวีรพงศ์วีรศักดิ์นี่แหละท่านพระครูคงไม่ไหนหายไปไหน ท่านนายกอู้ไปเรื่อยๆมันว่างเด้อเพราะว่ากำลังถ่ายทอด นิมนต์ท่านครูบาอาจารย์เนอะขณะนี้โรงทานที่ปืนหรือว่าที่ใต้ฐานพระเจ้าตนหลวงเปิดแล้วเนอะถึงญาติโยมเฮาโดยนะครับโรงทานเปิดแล้วท่านพระครูสุเมธธรรมศิวีเมตตามาบอกกลางควงวัดก็ได้เนอะสังฆทานอยู่ปุ่นท่าน สังฆทานมีปุ่นกระบะขามปุ่นนะที่พระธาตุเสดีหนึ่งที่พระธาตุเราเสาะหาวัดเขาได้หรือยังเจอแล้วเนาะสาธุ จุดรับสังฆทานโอ้อินดูเปิ้นหิวมาอยู่ที่พระธาตุเจดีย์นะครับเนอะพระธาตุเจ้าเจดีย์นะผมตั้งจุดว่าเขียนป้ายว่าจุดรับสังฆทานที่ผมขอไว้นอกวันละสังถ้าไผ่เอามา2 สังก็อนุโมทนาไผ่ไปได้เอามาก็เอาสตางค์ย้อนบาทอนุโมทนาเนอะเป็นอย่างยิ่งเพื่อจะไปพัฒนาร้องมะม่วงตามโครงการพระราชดำรินะครับในการแก้ไขปัญหาเรื่องพืชพันธุ์ปลานี่มานี่เริ่มนี่เลยเนาะนี่เนาะท่านไหว้สาครูบาอาจารย์เด้อครับอันนี้วัดอย่างตาไคร้โอ้นี่แม่ริมไคร้แม่สาแม่ริมเจ้าวาดพระบัติกาไกรสอนกิตติเวทีนะครับอันนี้โซนอำเภอแม่ริมสวัสดีครับเจริญพรอันนี้แม่สิรินทิพย์ก่อนแม่สิรินทิพย์บุญเลิศเป็นแฟนครับว่าลูกกรุงเทพมาเนี่ยฟังอาตมามาเจ้าถามว่าโทรมาหาตัวลุงแม่สิรินทิพย์อยู่ไหนอยู่กรุงเทพไปฟังวิทยุที่ไหนเป็นว่ากรุงเทพแล้วก็บินมาเนี่ยโอ้อนุโมทนาสาธุเป็นผู้อุปถัมภ์อุปถากวัดม่อนฤาษีมาตลอดนี่แม่อนุโมทนาได้ไหมเนอะ
ขนาดอยู่กรุงเทพก็ฟังเนาะนั่นจำไว้นั่นนะ อันนี้มาตัวสองคนเนาะมาตัวกันก็ว่าไดมากี่คนแม่สุรินทร์มากี่คนมาตัวไผ่เอามาคนเดียวโอ้มาคนเดียวดูอันนี้อย่างเนี้ยประกาศอย่างเนี้ยฮะโตโยต้าวีโก้เนี่ยเอาละเอาพอพึ่งทอทหาร1874เชียงใหม่ย้ายเนาะเพื่อจะออกกันว่าไดมันขวางขอย้ายกำเด้อโตโยต้าวีโก้พอพึ่งทอทหาร1874ต่อไปท่านนายกต่อ อันจะให้ผมประกาศโลดนี่ผมถึง ผมถึงให้ค้านกันเนอะมันภาษาครับครูบาอาจารย์เอาเต้นเนาะแปลงใจหากัน มันเก่าไปแล้วก็ใหม่มาเห็นไหมมันเป็นแล้วนะเพราะว่าอินดูชลบอันนี้สั่งที่จะมาฮื้อมันก่อนครับท่านอันนี้ที่สัญญามาฮื้อมันก่อนอันเอาไปครับเมตตาเนอะโอเคขอบพระคุณนะครับเนอะวัดกุมพระประดิษฐ์น่ะสันโป่งแม่ริมวัดป่าคันติกิจอันนี้วัดการามวัดดวงดีตำบลริมใต้อำเภอแม่ริมนะครับดวงดีตุปีสัมปตองก็มีนะวัดดวงดีเนาะตุปีกำลังแป่งตุงกับลูกปีเพิ่งมาไหว้สาครูบาอาจารย์เนอะครับฉันเข้ากันหรือยังกับไปฉันนะครับเนอะฉันกันหรือยังครับพ่อเอาไปฉันที่ห้องครัวห้องครัวก็มีที่ลงทานอันนี้ป่าสลวงนะห้วยทรายแม่ริมนะครับพระครูสุปัญญานุยุทธเมตตารับกุณเนอนะครับสุมาเตอวันนี้บัดได้ถวายคงเฮียนอันนี้คุณครูโรงเรียนวัดบางคำป้อมทำไมเมื่อวานไม่เหมือนกันอันนี้รองครูใหญ่พอสุรพลมายังพอสุรพลเนาะพอสุรพลถ้ามาถึงแล้วมาเปลี่ยนนายกบุญธรรมสจบุญธรรมหน่อยเป็นโฆษกได้แล้วจสุรพลสงสัยคุมเด็กดุริยางหรือว่าดนตรีอยู่พ่อเอาดนตรีหรอของที่พัฒสอนโรงเรียนบางคำป้อมแม่นโอ้กำลังนับสตางค์เป็นเหรียญเป็นถุงเท่าไหร่ครับหลวงพ่อเนี่ย100ตัวพี่โอ้กำลังจะลืมมาได้เลย94964สูตรมันได้นับใหม่ได้นับใหม่แล้วตะกี้เขามาถึงนี่เลยนะก็ถึงนี่แล้วกันมานี่เข้านี่เลยเข้านี่อันนี้สัตทันตะกี้บาทไปแล้วเขาเข้าทางไหนนี่มาแล้วนี่เอาเข้าทางด้านนี้เนาะโอ้ทางนี้มันอย่ามากีดได้เอากีดหน่อยเนอะนี่นะช่องนี่นะได้วัดจันทราวาสหนองคำท่านพระครูถาวรบุญญาพินันท์ท่านพระครูเวทเฮาหูจักดีวัดตองกายอันนี้บ้านของป้าเอาปันกับปันทุ่งถวายอันนี้ป้ายบ่เหมือนเปิ้ลวัดอย่างเนี้ยป้ายบ่เหมือนเปิ้ลอย่างนี้เดชดำรงบ้านการสุมาเทระบุคูเดชดำรงสุมาเทระบุคูวัดเดชดำรงคุณคงอันนี้คาถาเป็นแหงเนอะแม่นว่าตำบลคุณคงห่างดงคาถาแหงดอนไฟครูบาอาจารย์นะครับดอนไฟบ้านดอนไฟนี่ก็ห่างดงนี่ก็บ้านแหวนเนี่ยในโซนนี้ห่างดงปู่น้องออมคุณสมเพชรไปไหนโอ้มาเด้อโอ้ดอนไฟนี่มันได้มาจ้าโอ้เนี่ยมันมานะเอาใส่นี่เนี่ยดูใส่แฮมใส่กระเป๋าเนาะเนี่ยถ้าประมาณเนี่ยถ้าถึงเวลาประมาณเนี่ยเขาจะออกบุญนะครับเนอะ8 โมงเนาะถึงเวลาถ้าถึงเวลาทำพิธีถ้าประมาณนี่ถือว่าถ้าก่อนทำพิธีถ้าประมาณเป็นยกเลยเป็นว่ายกเลยแบงค์ร้อยก็มีนะนายกเหรอเนาะอันนี้ก็คือข้างเคียงได้ผลประโยชน์ไปแต่ว่าเขาบ่มีวางพระบ่มีผ้าถ้ามาก็เนอะถ้าประมาณฟังเตอถ้าถึงจะก่อนทำเวลาเพื่อมาเป็นว่ายก3 4 5แถวนี้5เดี๋ยวเข้ามาถ้าถึงเวลาแล้วประมาณก็ถือว่ายกยอด6นี่ก็ประมาณวัดพญาวัดเนี่ยวัดพญาน้อยพญาดอนแก้วพญาดอนแก้วตลาดขวัญตำบลตลาดขวัญวัดศรีประดูปรันดสเก็ตไม่ตั้งบ้านสจพอเนาะท่านนายกบุญธรรมเนาะสีชมพูสันปงแม่ริมถ้าประมาณนี่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาเช็ควัดสีชมพูตำบลสันปงแม่ริมท่านรองประธานสภามีอยู่ 4-5 วัดตอนนี้ณเวลานี้ยังมาตั้งต้นเตื้อถ้าถึงเวลาที่ทำพิธีถ้าประมาณยกยอดมาว่าเก็บเลยเอาโต๊ะออกเลยแล้วก็เอาปัจจัยนี้วัดข้างเคียงไปเลยเนอะ
ครับขอบคุณประธานสภาลองประธานสภา ถือว่าเป็นผลประโยชน์ของข้างเคียงเพิ่นว่าอย่างก็อัน สำนักสงฆ์บ้านพอดเนาะบ้านพอด บ้านพอดบ้านพอดเทพเสด็จ โอ้ ดอยสะเก็ด บนดอย ที่หิมป่าเมียงบนอะ แม่นอันนี้บ้านธรรมเนาะในมากันกี่ตนบ้านธรรมมากันกี่ตนฮะสถามาก่อนแต่ตู้เจ้าจะมาตัวมาโอเคเข้าใจเนาะแล้วฉันอย่าเอากินหรืออย่าเข้าอ่ะมาได้กินเด้อนี่วัดไหนบ้านไหนโอ้สิริมังคลาราม นี่มันมังคลาราม วัดสิริมงคล ตลาดขวัญ มังคลารามสิริมังคลารามวัดจำปาขาวโหอันนี้เหมือนป้ายเนี่ยเขียนแล้วได้ฮะปรับ3 บาทลืมมาป้ายมาไหว้สาหลวงพ่อครับพระครูสุวัตกิติสิทธธรรมประภาสเนาะวัดอะไรนะธรรมิกาวาสนะครับภายในเนาะโอ้ปุ่นเนอะแม่นาวางแม่อายมาเนี่ยเนาะไปสารนะพระครูเนอะไกลสุดนะแม่อายนี่นะตาตอนบ่ละไหว้สาอันนี้มาจากไหนหลวงพ่อมาจากไหนต้นสารสันทรายครับเสียงดังฟังชัดเสมิงกำลังมาปังเติมโอ้ปังเติมเสมิงไก่เอาไปสอนที่อะไรนะได้ยังนะป่อถ้าบอกฮูตี้ไปพอป้ายชื่อที่ข้างพระธาตุเจดีย์นะว่าลำดับที่ตะใดแล้วก็พอแถวเนอะครับซ่อหาด้วยมาขวายพวกพอได้กันอะไรเป็นปันแล้วนะบอกขึ้นมาตั้งแต่วาแล้วผมมาจ้าเนี่ยก็ดียังบอกมาดีกว่าไม่มานะท่านยังบอกว่ามาช้าดีกว่าไม่มาแม่นนะอันนี้วัดกาเวละแม่สาวแม่อายอนุโมทนานะครับเนออนุโมทนาครับสาธุเจริญพรแม่สาวหลวงทุ่งกวางทองบ้านแม่โตแม่โตอันนี้เสมิงอันนี้แม่อายอันนี้น่ะวัดท่าสาราเสมิงใต้วัดท่าสารากับมาปังเติมตะกี้ปังเติมมีไหนมีเพศด้วยนี่ปังเติมนะปังโอ้ขนาดบาทบ่มีเนี่ยเพิ่นเอาสตางค์มาเฮ้ยน่ะมานี่ปังเติมปักต้นเนี่ยจ่ายไม่ได้ได้ดิกะฮะป้ายเปิ้ลเนี่ยติดโอ้นี่ก็มาแล้วเนาะนี่วัดขุนสาบแม่สาบเสมิงใกล้ๆกันจราจรติดขัดครับนั่นนะมันส่วนต่างห้องกับเมไหว้สาธุนี่วัดต้นเพิ่งนะวัดต้นเพิ่งสาธุวัดนากูแม่ทราบอันนี้สงสัยเป็นพระนิสิตนักศึกษามรหมดอันนี้นะรุ่นน้องเนี่ยอันนี้เขาว่าของรุ่นน้องสาธุครับผมเราจะสุดท้ายนี่แล้วท่านนะเราสุดท้ายนี่สุดท้ายแล้วบอวัดดวงดีมาแล้วเนอะรายงานตัววัดดวงดีสารพีเชียงใหม่รายงานตัวครับผมบ้านเดียวกับผมบ้านเดียวกันถึงว่าเลยสาธุบ้านเดียวกับผมเพื่อนบอกว่ามารายงานตัวกับสจวะท่านเจ้าวาดสวัสดีครับเมื่อกี้มากันหลายเนาะหนองบัวหลวงหางดงครับเพื่อนหนองบัวหลวงตำบลขุนโค้งครับครับไม่หลายครับกันเดียวครับกันเดียวแต่มาหลายคนอนุโมทนาเต็มลำรถกี่เข้าหรือยังว่ากี่เข้ายังโครงทานมีเนอร์วันนี้ท่านนายกพิชัยเลิศพงศ์อนิสรเลี้ยงโครงทานเต็มที่นะครับมีวัดแม่แตะและกุยมีวัตถุมงคลด้วยมีพระคงนะเนี่ยนะฮะถ้าเป็นนี่พระทุปูจาโลนี่พระปูจาเอายิบเลยไหว้สาเขาแต่ว่าใส่100มันยังมีกระเป๋าใส่เถอะนี่โอเคเนอะเอายิบได้เลยแต่ว่าใส่100ก็ได้บ่อนุโมทนาป่ะเอาละป่ะประสูติแล้วเนาะเตียวเข้าห้องเนอะไหว้สาครูบาอาจารย์เขาจะได้ยั่งไปฉันเข้าห้องเหรอเดี๋ยวต้องหมอบเวรปากเกณฑ์ไม้เฮ้ยตัวลุงยองละปุ่นนั่งรออยู่ปุ่นละเมตตาตัวลุงเนอะตัวลุงทองลุงมูตัวลุงสมุชัยวัดนาคาเสโนวัดพระธาตุดอยน้อยเป็นพระน่าจะจัดรายการนักเตะออกวิทยุขึ้นสีขาวผู้ชาวประชาเฮานี่ละในขึ้นสีขาวเฮาครูบาอาจารย์จะได้กราบนิมนต์ตัวลงต่อเนี่ยตัวก้นมานี่เนาะท่านนายกตัวก้นว่าตามหลังมาเนี่ยท่านนายกสจบุญธรรมมีอะไรล่ะยกมือขึ้นอะไรเนาะนี่
โอ้เอาเลยว่ะเอาเลยก็เอา ขอบคุณท่านพระอาจารย์ เดี๋ยวไปหาท่านสจรองประธานสภาที่จะประสานงานกับท่านนายกพิชัยได้เนอะท่านสดอันนี้ดีกว่าพระหลวงครับพระหลวงนั่งอยู่ตรงนี้กันเนาะเดี๋ยวถ้าผมเจอแล้วผมจะบอกเขาเพื่อนเนาะครับผมครับผมจะนั่งก่อนนะผมเตียวอิดเลยเอานิมนต์ท่านพระครูท่านตุลุงทองนิมนต์ ครับก็ขอไว้สาบารมีธรรมครูบาอาจารย์ที่กำลังเดินทางมานะครับด้วยความเป็นห่วงอาจารย์พระครูสมเด็จธรรมเสวีนะพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ท่านใดที่ยังไม่ได้ฉันจังหันเจ้านะนิมนต์นะครับด้วยตลอดถึงศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายยิ่งขวายก็ยิ่งหันลายเฮ้ยลายอย่างลายต้อแต่ ฟังท่านนายกบุญธรรมบุญหมื่นกับท่านอาจารย์เชื้อไปสัมภาษณ์โอ้ได้บรรยากาศเนอะอาจารย์พระครูอภิวัตรบอกว่าเมื่อคืนก็ไปแถมบรรยากาศนึงเมื่อวันก็หลากหลายสีพี่น้องดังแม่แจ่มใส่ชุดมาเป็นดีเป็นงามเหมือนจ้างฟ้อน หลายท่านมาจากหลายถิ่นหลายต่างฮะเหนือตกเหนือออกใต้ใกล้ไก่พี่น้องดังเมืองฝางได้ยินเปิ้นประชาสัมพันธ์เปิ้นสัมภาษณ์โอ้เป็นที่ละเมาเอาใจม่วนเนาะมากันหลากหลายที่วันนี้เป็นงานบุญใหญ่เนอะญาติโยมอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีว่าอย่ามาเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บแข้งเจ็บขาเตียววันข้าม เพราะว่าเปิ้นปีติเนอะญาติโยมดีใจที่ว่าหันญาติโยมครูบาอาจารย์ครูบาสังฆะมากันหลวงหลายอันนี้เป็นธรรมดาเนาะเจ้าของสถานที่สร้างความปิติแล้วก็เป็นห่วงพี่น้องศรัทธาตัวถ้าไผ่จะฮับกาแฟก่อนตอนนี้เนอะโยมเนอะโรงทานกาแฟน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกตลอดถึงอาหารต่างๆเนาะเป็นหัวกองทัพนั้นเดินด้วยท้องแล้วก็ศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นแลกตังเหรียญก็มีเนอะพอจะแลกชะตังเหรียญมีให้แลกเป็นจุดนะแล้วก็ตังพระหลวงอุทิศจาใจเพื่อนก็บอกว่าถ้าไผ่วัดใดท่านนับเป็น100 เหรียญแล้วนะเพื่อมัดจุกเลย เพื่อเปิ้นมาแลกเอาไปนะเสริมบุญบารมีสร้างบุญบารมีต่อเอาได้เป็นใบนะมันง่ายต่อการนับตัวถ้าเป็นชะตังเหรียญเนี่ยเพื่อเปิ้นแลกต่อไปครบ100 เหรียญ100 บาทมัดไว้จุกนึงถ้าเป็นเหรียญ10ก็10นะศรัทธาญาติโยมเด้อมาแล้วอย่าโอ้ลังเลใจแม่จะไม่อยากพี่น้องแม่แจ่มมาขึ้นมาเนี่ยท่านพระครูอยู่นี่เข้ามา ตะกี้ท่านพระคุณเจ้ารูปหนึ่งเพิ่นมาถามว่าท่านพระเจ้าหน้าที่อยู่ที่ไหนเพราะว่าเปิ้นเบอร์เปิ้นเบอร์นำเบอร์ของเปิ้นมีปัญหาเนาะโอ้มาแล้วท่านพระคุณเจ้าหลวงพ่อท่านพระครูอุดมพุทธิคุณหลวงพ่อได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาไม่อย่างครับตังเหรียญปุ่นนะมีเปลือกเปลือกนะตังเหรียญครับนะสาธุเนอตอนนี้มีผู้ร่วมนะตัวปีมาร์กวัดพระธาตุดอยลอเอาซองมาฮื้อนี่บอกว่าเปิ้นมาหอมกันน้ำกับไฟวัดม่อนฤาษีแต่ว่าตุลุงก็เอาฮื้อไปอาจารย์พระครูสุเมธไปหลายร้อยเปิ้นมาหอมกันน้ำกับไฟเพราะว่าเจ้าของพื้นที่บ่ได้อย่างนะกฐินเปิ้นก็ปัจจัยได้รับนะเพราะว่าเปิ้นห้าไปแล้วแต่ว่าวันนี้อำนวยความสะดวกให้กับครูบาอาจารย์สถานที่นี้เปิ้นฮื้อดีมันกว้างขวางดีศรัทธาพี่น้องวัดอุโมงค์นะปากกองสารพีร่วมทำบุญกันน้ำกับไฟของวัดม่อนฤาษี12เจริญพรขอบคุณเด้อปากกองสามัคคีปากกองสารพีนี่ก็บ้านของคุณแม่บุญด่วนเขากันเนาะพ่อบุญยืนแม่คำน้อยทาทองนี่ก็ร่วมทำบุญเปิ้นก็กันน้ำกับไฟวัดม่อนฤาษีแต่12ยินดีเนอะไปจะหอมถ้าเป็นซองเอาขึ้นมาได้นะโยมนะ
มีเพิ่มเติมก็หมายมีในสัจจานะฮะแล้วก็นางวนิดาฤทธเทวาอันนี้ปากกองเหมือนกันเนอร์สลปีก็นอกกับน้ำกับไฟวัดม่อนฤาษีแต่100 บาทแม่ติ๋มกันเนี่ยนะแม่ติ๊บกับแม่ติ๋มแม่ติ๋มกับอุโมงค์นะแม่ติ๋มอุโมงค์เนอะละปูนห่วมทำบุญกันน้ำกับไฟวัดม่อนฤาษีแต่100 บาทแล้วก็ศรัทธาแม่จันฟองทาทองพี่น้องปักกองสารปีหอมทำบุญกันน้ำกับไฟวัดม่อนฤาษีจำนวนปัจจัยแต่300 บาทเนอะก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณมาณโอกาสที่นี้โดยขอให้แจ้งอย่างไฟใส่อย่างน้ำเด้อ อยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนมีโจกมีใจเหมือนกันจูผู้จูคนต้นขวดตาลก็มาเรื่อยๆต้นองค์กฐินเนาะแต่รายญาติโยมทั้งหลายยิ่งควายก็ยิ่งนักกันมาแต่เจอนะเจ้าเนอพอจะแลกสตางค์เหรียญเพิ่นมีขึ้นแลกตัวยกมือไหว้ไปมือสาดูกำนี้ชุดใหญ่ได้ ซ้อนตีนผมได้นะบุญบารมีคุ้มของปกป้องคุ้มครองรักษาแปลงต่างให้กันโดยเนาะถ้าอีแม่จ้าก็คือเพิ่นแซงไปก่อน มันก็ยังหลายที่อยู่นะเนาะ386 วัดนี่นะเนี่ยโดยบุญบารมีของท่านนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรตอนนี้เป็นการถ่ายรูปหมู่เด้อถ่ายรูปหมู่ดาราก็มาเฮ้ย ทุกคนนั้นพอไปที่กล้องเนอะกล้องนี้ภาพนี้ต้องขยายแป๊ดหนตางเปิ้นน้อยเปิ้นก็จะใส่บาตรกันไปโมทนากับโฮงตาลทุกโฮงโดยเนอร์แล้วก็โมทนากับโฮงตาลคุณแม่บุญปันตาเหียงพี่น้องห้วยงูนในพร้อมด้วยคณะเนี่ยเปิ้นก็เอาเข้ากันเลือดตัวแล้วก็ตะกี้ตุลุงก็ไปฉันที่ห้านกรรมนะแต่ว่าไปฉันนี่แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวก็มันจะไงฮะตุลุงก็กีบตะเกียบมาจ้างก็เอาจอนออก เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายเนื้อพายำได้กินข้าวก็รับประทานอาหารก่อนเด้อกองทัพนั้นเดินด้วยท้องมีปัญหาอันนึงกันใดนั้นก็ขอเฮือนปรึกษาถามทางคณะกรรมการนะตึงฝ่ายคารวาสแล้วก็ฝ่ายบรรพชิตอาจารย์สิริชัยพระเจ้าหน้าที่แล้วก็อาจารย์เชื้อนะก็คอยรับฟังปัญหาเกี่ยวกับโต๊ะตั้งมานั่งกรรมจังกายนะเนาะบางทีประเด็นนี้ก็เกือบ100%แล้วเนาะทุกวัดนี่คงจะมาเกือบจะครบแล้วนะประเด็นนี้นะเพราะว่าขวายมาตัวน้อยเพราะว่าตึก8 โมงเกิงนี่นะ เพราะว่า9 โมงนี่จะเริ่มดำเนินการแล้วนะจะได้ไหว้พระรับศีลได้ทอดผ้ากฐินกันเป็นลำดับต่อไปยินดีกับพี่น้องต่างบ้านต่างจองเนอะตอนนี้โอ้เนี่ยบัดนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีว่าเหลือเวลาอีก2 ชั่วโมง เอามาเรื่อยๆได้อยู่มีเวลานักอยู่นะโยมนะใส่บาตรไปเรื่อยๆสุขโหมะไปใจปัจจัยเงินทองของเฮานั้นนะแม้แต่บาทเดียวก็ยังมีก้ามีราคาตุกตะตาลเข็มเล่มเดียวนี้แผ่นดินพอไหวตอนนี้พี่นานเหลิมนะมคณายกม่อนฤาษีประกาศนะท่านสจ.ท่านนายกบุญธรรมท่านนายกบุญธรรมบุญหมื่นได้มาว15มาปากับท่านพระมหาอภิวัตรกันตศรีโลกรรมนั้นที่บนปกอาจารย์กรรมตำบลพิณาบนเวทีไปนะท่านนายกนึงท่านนายกมาปะท่านอาจารย์ท่านพระมหาอภิวัตรกรรมนะต้องการปะดวน ตำบลไปนึงก็มาปะกรรมใส่ไปเรื่อยๆนะโยมเนอะพอจะแลกสตังค์เหรียญมุมนั้นมีตังค์เหรียญให้แลกตัวเนอะมันเหมือนในก็จะมีกรรมพุทโธอรหังธัมโมปัจจตังสังโฆยติตังม่วนอกม่วนใจกินตาลหยาดน้ำเอาไว้หลวงหลายจะได้สบายเกิดสุขไปหน้านะกินตาลไปเตอะมันถึงบ่อหายศูนย์แกงป่าใส่ตูนลำเปิดใส่ส้มล้ำเปิดใส่ส้มเป็นว่านะ
อนนี้ญาติโยมทั้งหลายเนาะใครจะใส่ขันศีลขันสมาใส่ขันแก้วทั้งสามก็เจิญได้เนอะโยมเนอะจะได้มีขันดอกอยู่ในมือแล้วก็ดีก็เจิญได้แล้วก็ตางานปูนเนอะตูปี้มาร์กเนอะตูปี้มาร์กไปประจำหน้าที่หันกรรมนะตูปี้มาร์กวัดพระธาตุดอยลอวันนี้มีงานบุญหลายที่เนอะพุทธศรีคีรีโดยบางส่วนนั้นก็ไปทางปุ้นพี่น้องนำบุญจากเมืองฝางมากัน3กันรถตู้เนอะโดยการนำของแม่จงดีเชื้อกันทานะตอนนี้อาจารย์ท่านพระครูท่านพระมหาอภิวัตกันตศรีโลวัดทุ่งขี้เสือตัวพี่เชื้อนะตัวพี่เชื้อมานิกรรมว่ะอาจารย์เชื้อเดือมานิกรรมท่านพงศกรโอ้คุณแม่สิรินทิพย์มานะมาเมื่อใด2 วันละลวดกัดลวดพวกเนาะลวดงานเข้ากรรมเนาะยาวไปเลย ลวดงานเข้ากรรมแต่ปริวัติกรรมยาวไปเลยนะตัวพี่เชื้อเนอะขึ้นมาตอนนี้กรรมมานี่แหละมาแล้วอันนี้ร่วมทำบุญมีศรัทธาที่เปิ้นมาร่วมทำบุญวิจารณ์นี่เนาะญาติโยมพยายามได้กินข้าวต้มก็เจิญได้นะโยมเด้อฮับข้าวต้มได้นะแล้วก็อาหารก็หลากหลายเมนูอยู่เหมือนกันสดาตะกี้ก็มีโยมมาถวายขออนุโมทนากับศรัทธาเพิ่นมาร่วมทำบุญนี่วิจารณ์ฮะคุณโยมวิจารณ์วานิชขจรนะพร้อมด้วยครอบครัวบ้านไร่บวกบงตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ร่วมทำบุญกฐินสามัคคีวัดม่อนฤาษีจำนวน 4,000 บาท4,000 บาทให้อาจารย์เชื้ออนุโมทนาก่อนขอบคุณบ้างครับก็ขออนุโมทนากับคุณโยมวิจารณ์นามสกุลวานิชขจรนะวานิชขจรพร้อมด้วยครอบครัวบ้านไร่บวกบงอันนี้บ้านไร่บวกบงโดยหล่อเนอะบ้านไร่บวกบงบ้านบนนี่เนี่ยเป็นคณะศรัทธาโยมร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟสาธุ500 บาทคุณโยมอย่างชื่ออย่างเอ่ยโอ้คุณสาวิตรีมาจากพิษณุโลกเนาะสาธุญาติโยมเดินทางมาจากพิษณุโลกก่อนนะเนี่ยไม่ใช่ขอใกล้ๆครับผมนิมนต์สาธุเนอะขออนุโมทนากับญาติโยมคุณโยมวิจารณ์กับโยมสาวิตรีนามสกุลอย่างดารายิ้มฤทธิ์โอ้มาจากพิษณุโลกนายโยมเนาะสาธุโดยบุญโดยกุศลนี้ขอให้ญาติโยมทั้งหลายที่ร่วมทำบุญกับค่าน้ำค่าไฟวัดม่อนฤาษีจงประสบแต่ความสุขความเจริญโตครับโตนะความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนท่านพระครูพระครูมานาสุธิกรไหมยังท่านอาจารย์มหาภิวัตรเพิ่นมีเรื่องที่ปรึกษาหน่อยให้จะมาแล้วกันของผ้ากับท่านแม่นก่อนเพิ่นจะมีขณะที่มีปริ้นมีลองถามเพิ่นหรอมาหรือยังหมูเนี่ยท่านมาหรือยังท่านพระครูมนัสสุธิกรเพิ่นจะเป็นเจ้าหน้าที่อยู่หันเนาะเป็นเลขาเกี่ยวกับการจัดงานแล้วก็นิมนต์พวกพ่อคุณเจ้าหัววัดหัววาที่มาร่วมทำบุญกันเนี้ยจะได้จัดการนิมนต์วัดไหนพ่องนี่นะอนุโมทนาด้วยเนอะด้วยก็ขอให้เทพบุตรเทวดามาปตานุโมทนารับทราบมาจดเอาลายหมายเอาชื่อมูลศรัทธาทุกท่านทุกคนคุณโยมสาวิตรีดารายิ้มฤทธิ์นี่ไงเนาะถ้าจะแบบผิด มาได้จดเอาไว้เนอะจำมาได้เนอะแล้วก็อาตมาภาพก็ความจำก็บางทีคนอายุน้อยธรรมดาได้เพราะว่าประเดี๋ยวจำประเดี๋ยวเราก็ลืมเลยนะว่าแล้วก็ลืมเลยก็มีเป็นอย่างนั้นนะมาร่วมทำบุญกับม่อนฤาษี500 บาทค่าน้ำค่าไฟมาจากพิษณุโลก
แล้วก็คุณโยมวิจารณ์วานิชขจรและพร้อมด้วยครอบครัว 4,000 บาทก็เดี๋ยวจะได้มอบหมายให้หลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมสวีท่าน ขณะนี้ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมผู้ในวยการสถานีวิทยุและก็เมตตานะครับถ่ายทอดสัญญาณไปยังคลื่นต่างๆทั้งในจังหวัดเชียงใหม่และก็ในภาคเหนือเฮาหลาย10คลื่นนะครับหลวงพ่อท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะครับท่านเมตตาเอายานะครับแก้คอแห้งให้กับโผศกกราบอนุโมทนาสาธุท่านรองประธานสภาท่านสจ.แอดนะครับสมบูรณ์บุญเรืองกรุณามาที่โซฟาประธานนิกรรมครับท่านรองประธานสภาท่านสจ.แอดสมบูรณ์บุญเรืองมีงานที่จะต้องประสานเรื่องเกี่ยวกับพิธีการนะครับท่านสจ.แอดหรือว่ารองประธานสภาสมบูรณ์บุญเรืองถ้าได้ยินเสียงนี้กรุณามาที่ในตรงนี้บริเวณพิธีนี่นะครับผมอยู่ตรงด้านหน้าเนี่ยครับ จะได้ประสานงานเรื่องรายชื่อต่างๆท่านหัวหน้าต้อยอยู่ตรงไหนท่านหัวหน้าต้อยนะกับเจ้าหน้าที่นะครับขอขึ้นมาทางด้านหน้านี้ก่อนเนาะเขาจะได้วางแผนเกี่ยวกับเรื่องนะครับในการมาแล้วสจ.แอดเอาเมตตาท่านจันขณะนี้หมู่เฮาทั้งหลายว่าจะได้ท่านอาจารย์มหาพิวัตรวัดตงขี้เสือยังมาเถอะกะเดี๋ยวรอก่อนบ่เนาะใจเย็นเนาะยังมีเวลาเนาะเดี๋ยวจะมันเพิ่นมีก็จะพิมพ์เฮือนเลยพิมพ์ใหม่เลยครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระพระสังฆาธิการที่เป็นเจ้าวาดที่ได้รับเมตตารับนิมนต์มาที่รับกฐินมหาสามัคคีกฐินสามัคคีเนี่ยถ้ามีเรื่องจะสอบถามยังก็ไปถามที่คณะกรรมการได้เนอะที่ศาลาหลังน้อยนะข้างที่กองอำนวยการนี่นะที่เครื่องเสียงมีเนี่ยแล้วเพื่อนจะแนะนำท่านพระครูมนัสสุธิกรเจ้าหน้าที่เลขาในการจัดงานที่ออกใบดีกานิมนต์วักต่างๆถ้ามาถึงแล้วก็ขอให้มาประจำที่เนอะครับเพื่อนจะได้มีเรื่องที่ปรึกษาวัดวาอารามต่างๆเพื่อนมีปัญหาจะได้สอบถามได้ติดต่อสอบถามจะได้รู้เรื่องกันแล้วกลับนิมนต์เนอะโอ้มากันกำลังก็มาก็มีนะโน่กรรมต้นมาเป็นต้นคนต้นพุ่นอันนี้แสดงว่าหัววัดกับถวายการต้อนรับเนอะท่านครูบาอาจารย์ทั้งหลายนั่งไปเสาะพอเถอะเสาะพอไปอ่านที่ป้ายก่อนป้ายก่อนจะเข้าทางทิศตะวันออกที่ข้างเจดีย์ก็มีป้ายตรงนั้นแล้วก็ทางด้านที่ตะวันตกทางเข้าทางหลังนี่ก็มีป้ายไปอ่านพอก่อนว่าเฮาหมายเลขอะไรอย่างอยู่ตัดใดบางครั้งบางทีที่เพิ่นมาตั้งต้นแล้วเนี่ยมันจะไปรับป้ายเหี่ยไปรับป้ายลองพอโต๊ะที่ว่างๆเถอะลองพอหมายเลขเลี้ยงตามลำดับไปนะครับขอความกรุณาเมตตาเซาะเอาคนเดียวจะให้ผมไปเซาะแห่นี่เตียววันนี้มาเจ้านี่สุดเจ้าแล้วนะก็เดี๋ยวตอนนี้ไปก็จะมอบเวรประเกณฑ์ใหม่ให้ตุลุงยองต่อไปธรรมภาพยังจะไปฉันเจ้าสักหน่อยหนึ่งห้องตองยังไม่ได้ฉันสักอย่างเตอะไว้สาครูบาอาจารย์เด้อครับ ก็นิมนต์ท่านอาจารย์เชื้อไปห้องตองก่อนเนาะ สลับสับเปลี่ยนกันไปตุลุงนิฉันแล้วนะกินข้าวน้ำจำข้าวงายกันญาติโยมทั้งหลายบากหน้าหลายตาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคนที่ได้เข้าสู่บริเวณขวงแก้วอารามทั้ง3ของวัดม่อนฤาษีต่างท่านต่างคนนั้นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสวันนี้นะ
ด้วยความสุขเนาะความสุขอันเกิดจากการทำบุญเฮือทานมหาทานฮะองค์กฐิน300 กว่าวัดวันนี้เป็นประวัติศาสตร์มากหน้าหลายตาแล้วก็นักขึ้นมากุปีศรัทธาญาติโยมก็มากันหลวงหลายแสดงว่าคนเขาวัดเขาวากันนักนะเป็นเรียกว่าศาสนาของพระพุทธเจ้าของเรายังก้านกุ่งล่วงเรืองยังบ่ช้อยตัว ยังเหนียวแน่นด้วยการกินการทานการบุญการกุศลพี่น้องบ้านไกลทางทิศเหนือทิศใต้ตกหนอออกใต้นะจะห้อมกันเตี้ยกันทำมาตอนนี้นะโยมเนอะจะห้อมก้านน้ำก้าไฟวัดม่อนฤาษี ขึ้นมาเลยเพราะว่าเขาจะมาปักต้นที่นี่ก็ได้นะโอ้ยแม่มาที่ไหนร่วมทำบุญกินทานเตจาบุญกุศลที่พี่น้องศรัทธาแม่อยู่บ้านใดอีแม่มาแจ้งตุลุงว่าบัดเดี๋ยวนี้การเลิบกระเป๋าอีแม่ตกหล่นหายในบริเวณขวงแก้วอารามทั้ง3มีบัตรประชาชนตัวแม่นพคุณถาติดนี่เนาะถ้าไผ่เก็บได้ขอเอามาคืนเอามาให้ตุลุงนี่ก็ได้เนอะเพราะนั้นจะขอขอบคุณนักนะมันมีบัตรประชาชนเอกสารหลายอย่างนะฮะคุณแม่นพคุณเนาะแม่เปิ้นเสตกหล่นหายในบริเวณนี้นะกันเลิบเลยว่ากระเป๋าน้อย แต่มีเอกสารสำคัญมีบัตรประชาชนมีเอกสารหลายอย่างก็ต้องขอถ้าท่านผู้ใดเก็บได้แล้วก็เอามาส่งกรรมนะแม่มีอย่างเจ้าแม่นเจนเนอญาติโยมทั้งหลายตะกี้เปิ้นมาติดต่อท่านพระมหาอภิวัตกันตศรีโลเปิ้นมาติดต่อท่านมานัสสุทธิกรมาหรือยังท่านพระครูนะโอ้ยินดีเนอะโอ้มงคลชีวิต38ประการเนาะคุณแม่หยังคุณแม่การนิกาเนาะมอบหนังสือธรรมะให้ตุลุงเนาะเอาไว้ออกรายการสาธุนะแม่เด้อนะพ่ออันนี้วัดพันตนตำบลทุ่งปีอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ร่วมเป็นเจ้าภาพกั้นน้ำกาไฟแถม1 ซองเด้อสาธุอนุโมทนานั่นประกาศทำกรรมเนอะคณะกรรมการนะฮะโหวัดเฮาที่นั่งนักอยู่ฮะนะลองพอชัดตังเหรียญมันเกิงบาทแล้วกะ ขอเฮือนนับเป็นร้อยแล้วก็เปิ้นจะแลกต่อนะท่านนายกเนาะท่านนายกก็โอ้เป็นที่ละเมาเอาใจนะท่านพระครูเนาะหันศรัทธามาหันตุเจ้าพระนายมาเหลืองอลามหันคณะศรัทธาใส่ชุดขาวตึงประจายไม่ยิงในหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสอิ่มเอิบด้วยบุญขออนุโมทนาบุญเนอนะครับพี่น้องที่จะแลกเหรียญเขามีคณะกรรมการไว้นอพอเอาตัวหรือว่าจะแลกนะแต่ละที่แต่ละวัดก็ได้เพราะว่าเปิ้นกำลังนับสตางค์ของเปิ้นว่าเปิ้นจะแลกเอาเป็นแบงค์100นะครับเพราะว่าศรัทธาเปิ้นมาบางคนเนี่ยเปิ้นมาแลกสตางค์ตังบ้านเฮาเนาะนะครับแต่กี้นี่มาจากลำปางอีแม่บ่มีเหรียญเนออีแม่จะแลกที่ไหนนะครับเปิ้นก็เซาะที่แลกกันนะท่านพระคุณเด้อนะครับเมตตาท่านพูดตะกะโอ้ย ขณะนี้กำลังถ่ายทอดคลื่นสัญญาณวิทยุนะครับหลาย10 คลื่นโดยเมตตาธรรมของท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุโดยรอเฮาวัดปักตางเจริญนะครับท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะครับในเมตตาธรรมของท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีอยู่ตังใดขึ้นมาที่ตังบนนี้กำเนิดนะครับท่านรองประธานสภาเปิ้นจะได้ถวายปัจจัยที่เปิ้นฝากมาถวายขอเมตตาท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีกำเนิดนะครับเปิ้นบอกว่าถวายกับท่านเจ้าอาวาสวัดม่อนฤาษีนะครับก็ขอนิมนต์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีขึ้นมาตังบนนี่เนอท่านพระครูเนอสุมาเตอครับวันนี้พระนาท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีคนที่26
พระท่านสมชายจะเดินทางมานะครับพร้อมกับท่านนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรสะพานบุญนักบุญที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดเชียงใหม่ของล้านนาไทยเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าท่านถวายกฐินตกค้างทุกปีประมาณ300กว่าวัดนะครับงบประมาณก็เกือบ9 ล้าน10 ล้านเป็นสะพานบุญอย่างแท้จริงเนอพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาแล้วครับท่านใส่บาตรไปก่อนพิธีการให้ยังมันเอาไว้บนลูกไหมขยับนี่ก็พากันได้นะขยับเข้าไปก็ได้นี่ขยับเข้าไปหน่อยนั่นเนี่ยขอบคุณท่านสจ.นพดลทรายมูลนะครับสจ.เขตสันปะตองนะครับซึ่งมาดูแลพอกอยกันขอบคุณท่านสจ.ประธานสภานะครับท่านสจ.วิทยารักษ์สามใจประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็มีท่านสจ.ชาติชายพานิชสทยุทธนะฮะหลายท่านช่วยกันนะครับนะครับช่วยกันก่อนที่นายเพิ่งจะมาถึงก่อนที่ท่านนายกรัฐมนตรีสมชายวงศ์สวัสดิ์จะเดินทางมาถึงนะครับเฮาดูแลความเรียบร้อยแล้วก็มีหัวหน้าต้อยนะครับดูแลให้น้องๆนะครับตามที่พระครูอภิวัฒนวิกรมได้แจ้งไว้นะครับวันนี้การถ่ายทอดสัญญาณต่างๆนั้นก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับทุกคลื่นสถานีก็คงตอบมาได้ว่าคลื่นสถานีวิทยุไหนพ่องนะครับผู้หลวงอุทิศจาใจอยู่ที่ไหนนะครับตอนนี้มาหาผมที่บนนิกรรมเนาะเพราะว่าที่วางแผนไว้นั้นคงจะบ่ได้ละเราเอาตามนี้กันแล้วกันนะครับเพราะว่าเปิ้นมาหอมกับที่นี่แล้วนะครับเปิ้นมาหอมกับที่นี่เอาเต่าที่ได้เนื้อผู้หลวงอุทิศจาใจมาหาผมกำเนิดพระหลวงอุทิศจาใจนอกการน้ำกับไฟเปิ้นก็ยังเมตตานะครับเฮอกับคณะสถาเฮาเพราะว่าดูแลเรื่องงานห้องน้ำห้องท่าจะเฮอตู้เจ้าพานายไปโถชวมห้องส้วมห้องน้ำมันก็บ่เปิงมันก็ต้องจ้างสถาเฮาเนี่ยนะครับช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับขอบคุณทุกวัดนะครับส่วนสังฆทานที่สจ.หมอบุญธรรมขอไว้เพื่อจะเอาไปเป็นรางวัลมัชฌาภาโชคสังฆทานผมตั้งจุดรับสังฆทานไว้ที่ข้างพระธาตุข้างพระธาตุเจดีย์ใกล้มหากระจายตั้งด้านก็ตั้งในมหากระจายนะครับตั้งจุดแล้วเขียนไว้แล้วว่ารับสังฆทานนี่อย่างเจ้าอนุโมทนาอันนี้เอาตามแน่นอนเดี๋ยวท่านอาจารย์ป้านานเฉลิมมันนี่ก่อนขอสรุงมันนี่ครับป้าอาจารย์ป้านานเฉลิมเพิ่นมาทำบุญในพี่น้องไตเฮานะครับผมบอกว่าจะประกาศชื่อจะได้กันนะเพื่อนห้อง100 บาทเป็นค่าน้ำค่าไฟนะเป็นค่าสถานที่ตามนี้กันแล้วกันครับไหว้สาครับอันนี้ของวัดศรีบุญเรืองนะครับศรีบุญเรืองเนาะนะครับวัดศรีบุญเรืองหนองหอยเมืองเชียงใหม่โอ้ท่านพระครูสุเทพก่อนเนาะแม่นโอ้ลูกพี่เก่าเฮา นะครับเพื่อนเขาว่าท่านพระครูสุเทพวิสุทธิคุณกันเนาะนะครับผมจำบ่ผิดเปิ้นมรณภาพไปแล้วครับพ่อหลวงอุทิศจาใจตื่นที่ไหนมาหาสจ.บุญธรรมกำเนิดพ่ออาจารย์ป้านานเฉลิมเอาเฉลิมอยู่นี่ก่อนพ่อหลวงป้านานเฉลิมมักกนายกวันม่อนฤาษีเอาสลุงมานี่แกนเปิ้นมาหอมกันเนี่ยนะครับภัยที่บ่ได้เอาสังฆทานมาท่านจะเอาสตังมาก็ได้บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่าผมเองก็บ่ได้เอาไปที่ไหนบ่ได้เอาข้าวปกข้าวห่อเอาไปออกรางวัลมัชฌาภาโชคจะตั้งเป็นกองทุนพัฒนาล่องมะม่วงนี่ไม่มีตาบารมีทำเอาไว้นี่ละต้อยครับขอบคุณมากครับหัวหน้าต้อยครับผู้หลวงอุทิศจาใจท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9ม่อนฤาษีเฮาเนี่ยนะครับเป็นมาหอมนี่ละตัวอันนี้ซองนี่คือเปิ้นมาหอมกันน้ำกาแฟละอันนี้เป็นอันนี้ไว้นี่ก่อนเนาะอันนั้นไว้เนาะไม่เดินละประกาศเอาจะเดินก็ได้อุ้มสลุงไปอุ้มบาดไปติดป้ายเนาะแล้วก็ที่หอมแล้วก็แล้วไปนะโอเคพี่น้องเฮาใส่บาตรกันค่อยพอถึงพิธีปุ๊บเฮาก็จะหยุดตั้งหน้าเนี่ยส่วนตั้งข้างปุ้นท่านก็ใส่บาตรได้อยู่ตั้งด้านหน้านี่ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นนั่งเนาะวันนี้ได้รับเกียรติจากพระท่านนายกรัฐมนตรีลำดับที่26พระท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ครับแล้วได้รับเมตตาธรรมจากหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วันนี้เจ้าพระคุณสมเด็จ
พระมหาธีราจารย์เจ้าประคุณท่านบอกว่ามอบหมายภารกิจนี้ให้เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เพราะเจ้าประคุณท่านลงขึ้นเครื่องบัตันนะขึ้นเครื่องบัตันอ๋อปู่หลวงเปาแต่กี้ปู่หลวงเมืองเปาแต่กี้มาหาปู่หลวงอุทิศจาใจนี่ครับนะที่ผมเนี่ยที่กี้นั่งที่นี่แหละนะเพิ่นนั่งเนี่ยแจงเนี่ยใส่เสื้อสีขาวปู่หลวงเมืองเปาที่ถามหาปู่หลวงอุทิศจาใจนะครับมาทางนี้เนอะประกาศวันนี้ถ่ายทอดสดผ่านสัญญาณวิทยุหลายคลื่นสถานีนะครับบางทีกำอู้กำจ๋านะครับของผมสจ.บุญธรรมบุญมื่นนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลขุวงบางทีอู้จ๋าอาจจะหล่นไปพ่องอาจจะพลั้งพลาดพลั้งเผลอไปก็ขออภัยกับพี่น้องท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านแต่ก็ขอประกาศเชิญชวนพี่น้องมาร่วมทำบุญด้วยกันณวัดม่อนฤาษีแห่งนี้นะครับเนอโอ้โต๊ะตั้งบ่มันเป็นหยังแปลงไม้โต๊ะตั้งบ่มันขึ้นมาเพะมาหอมกันน้ำกับไฟมาขึ้นมาเพะมานี่ป่ะมาปู่หลวงที่ปีนี้เราใส่สลุงนี่เนอะนะครับเพราะว่าหอมนี่เลยครับสั่งเอาไปที่ปุ้นเนอสั่งเอาไปที่ข้างวัดพระธาตุเนอนะครับท่านใดที่ไม่ได้หอมข้าน้ำกับไฟก็เอามาตั้งใดก็ได้ที่มันมีเจ้าหน้าที่อยู่เมตตาอันนี้จากวัดไหนวัดหัวเสือนะอนุโมทนาเนอะท่านเนอะครับผมครับเอาอีแม่ก็ก่อยขึ้นมาขอบพระคุณทุกท่านเนอะอันนี้ฮั่นพระหลวงทิศนี่ไผอันนี้วัดหัวลินเก็บนะครับหลวงพ่อพระครูสุมนวัดม่อนอย่างวะวัดดอนชื่นมาหรือยังเมตตามานี่กำเนิดจะได้รายชื่อผู้หลวงทิศสวัสดีครับมานักช่างภาพใหญ่กับนิมนต์ท่านพระคุณเจ้านะครับมาถึงแล้วบ่ได้ฉันเจ้าก็ที่เจิญที่หอฉันเนอเจิญที่หอฉันนะครับหรือจะไปที่โรงทานใต้พระธาตุใต้พระเจ้าตนหลวงเนอนะครับมาเพ่เขียนชื่อก็ได้ถ้าบักเขียนชื่อก็ซองเขียนนะครับบักเขียนก็บ่เป็นอย่างมากันนะครับตามเนี้ยใส่สลุงนิดนึงครับเปลี่ยนกันนะก็ไฟเขามากันละเราผู้หลวงมองเปล่าพี่น้องที่เคารพทุกท่านเด้อครับเด้อนะครับเมตตาธรรมของหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีถ้าหากว่าหลวงพ่ออยู่ตังใดขึ้นมาตังบนนี่กำเด้อโยมมันจะถวายปัจจัยคือกับวันมนไปหาท่านสจ.ประธานไปหาสจ.แอดไหนสจ.แอดสมบูรณ์อันนี้นพดลรับหน้าที่กันครับมันภายบังคับภายห้าบรรดาสักคนอนุโมทนาครับนึกว่าภายที่ไหนนึกว่าพี่น้องกรุงเทพขอบพระคุณท่านหัวหน้าท่านผอพี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับขณะนี้ใกล้จะถึงเวลาละเนาะถ้าท่านมาถึงแล้วกึดใจได้ไล่ใจตันนะครับมาให้มาหอมจอมบาท386หัววัดมีบาท386แกนแต่บางหัววัดเปิ้นบอกมา
นะครับก็ถือว่ายุติไปที่ว่างๆเดี๋ยวเจ้าหน้าที่อบจจะไปเอาป้ายออกนะครับก็ถือว่ายุติไปในตรงนั้นนะครับพี่น้องที่เคารพครับวันนี้พระเจ้าพระสงฆ์มากันจำนวนมากรวมกับพี่น้องคณะสัทธาเนี่ยตอนนี้ในลานของวัดม่อนฤาษีนี่จอดรถมาได้เราต้องเอาไปจอดทางด้านข้างจอดได้เป็นพันๆกันนะครับพี่น้องคณะสัทธามาร่วมทำบุญมากมายก่ายกองคุณแสนนายกก่อนนะครับเนี่ยปัญหามีแม้ว่าซองปลายแล้ววาดต่อแม่เนี่ยท่านรองประธานสภาสจแอดสมบูรณ์บุญเรืองหลวงพ่อท่านเจ้าพระครูมันนี่นะเนอเอาสตางค์มาถวายที่ว่าตะกี้มาเลยครับใส่บาตรเสร็จหรือว่าจะใส่จะไปกินข้าวก่อนก็ได้โฮงทานมีที่ปืนพระเจ้าตุนหลวงลานกว้างกับลานกว้างเนอท่านสจแอดบุญเรืองมาเลยครับท่านเอาไปอย่างเดี๋ยวก็ว่ากันอยู่นี่ก่อนผู้หลวงมาไปไหนเตื้อมาไปไหนเตื้อเดี๋ยวรายงานเจ้านายเพื่อน่าจะพิจารณาครับหลวงว่ารับครูอยู่บนเนี่ยกับไปไหนท่านสจแอดครับหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธนี่จอดนี่อย่างเปิ้ลเอาเปิ้ลเจ้าถาวายวัดมอญฤาษีเนี่ยมาขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณวิภาทิพย์พัฒนกิจวิชมนนะครับ163/5หมู่7ตำบลกระทุ่มล้มกระทุ่มลำนะครับอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับร่วมทำบุญมอบถวายไว้ให้กับวัดม่อนฤาษีเฮาโดยท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีรับแล้วเนออนุโมทนาสาธุ 2,000 บาทครับผมท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีห่วงเรื่องโฮงทานมีเปิดเลอะเนออยากจะบอกให้กับพี่น้องคณะสัทธาไปกินข้าวแต่ตู้เจ้านี่น่าจะฉันแล้วนะครับแม่นเดี๋ยวบอกเก็บก่อนปวดหัวจี๊ดเดี๋ยวแป๊บนะมันยังบักคล้ายนะเดี๋ยวปวดหัวเรื่องแป๊บเลยยังบักคล้ายนะเดี๋ยวเอาแก้ไขแล้วครับแก้ไขแล้วอาจจะมองโอ้พี่น้องนะครับเนอระมัดระวังเรื่องท่อประปาเนอหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีว่าโอ้หลวงพ่อจะมาเจ็บหัวกับต่อเนี่ยมะแม่นหลวงพ่อว่าขอกรุณารถที่บ่ฮึดจอดจะไปจอดเปิ้นจัดสถานที่ไว้กว้างขวางเนอพี่น้องเนอถ้าท่านเอาขึ้นมาจอดตามซอกตามมุมในวัดเนี่ยมันจอดบ่ได้เผลอมันจะไปทับท่อประปาท่อส่งน้ำมันจะทำเมื่อการดำเนินงานทั้งหลายติดขัดหมดนะครับแต่กี้มีคนมาถามเพราะว่าสังฆทานที่สจหมอบุญธรรมขอไว้ในการพัฒนาร้องมะม่วงเนี่ยเอาไปไว้ทางใดสังฆทานที่กับผมขอไว้นะครับวันละสังเนี่ยผมจะไปออกรางวัลมัชฉาพาโชคท่านก็ไปไว้ทางด้านข้างพระเจดีย์มีเจ้าหน้าที่รอครับขณะนี้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรท่านมาถึงแล้วนะครับกำลังเตรียมมาอย่างทั้งหลายนะครับพี่น้องแถวหน้านี่เนอะเขาก็จะขอก่อนเนาะนะครับขอที่พี่น้องใส่บาตรทางด้านหน้าเนี่ยเขาจะขอแถวหน้านี่ก่อนเนอะนะเพราะว่าท่านใส่บาตรทางนอกก็ได้นะครับถึงครบเหมือนกันกุฏิกู้แหงนะใส่เพิ่มเข้าไปตั้งใจเตรียมมา386 บาทก็คือ386 แกนบาทนั่นแหละครับท่านก็ใส่ไปเพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อมันตั้งใจ386 บาทของท่าน
สังฆทานเอาไปที่ข้างพระธาตุเจดีย์นะครับเนอะผมมีเจ้าหน้าที่คอยรับสังฆทานบางวัดบ่ได้เตรียมสั่งมาเมตตาท่านจะให้เจ้าหอมกับโฆษกสจหมอบุญธรรมตะใดก็ว่าไปนะครับวัดที่บ่มานะครับเนอะวัดที่บ่มาเลย8 โมงแล้วทางท่านประธานรองประธานสภาแจ้งว่าจะให้เจ้าหน้าที่ไปเอาป้ายออกที่มันเป็นพลาสติกเนาะ8 โมงเนอะ8 โมงนะครับเอามานี่เลยเนอะท่านสจแอดเนอะรองประธานสภาฮะเดี๋ยวอู้กับปุ่นใครอ่ะท่านสองวานไปไหนท่านสองวานมายังเดี๋ยวท่านพระครูเดี๋ยวกันนี่เหรอเนี่ยเอาพี่น้องที่เคารพครับทางด้านหน้านี่ขอเมตตาท่านเนอะเพราะว่าขณะนี้เขากำลังเตรียมปัจจัยที่จะถวายนะครับดังนั้นการคมนาคมสัญจรทางด้านหน้าที่เขาใส่บาตรนี่ขอยุติทางด้านหน้านี่ก่อนท่านเอาไปใส่ทางด้านในสวนก่อนนะครับเนอะในสวนนะครับในบริเวณสวนเนี่ยตั้งไว้หลายร้อยวัดอยู่นะครับกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมนะครับของท่านพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์เนอะที่ได้เมตตาทำตามสัญญาที่ได้ให้กันไว้นะครับว่านิมนต์มาแล้วขอมาตามเวลานิมนต์มาแล้วท่านก็ปฏิบัติตามข้อที่ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีได้กรุณาแนะนำเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยถูกต้องตามฮีตตามหอยประเพณีของเฮาเนอนะครับจะไปว่ากันเนอตุปี่ตุน้องตุลุงตุอาครูบาอาจารย์ท่านพระครูเมตตาเนอบางทีสจหมอบุญธรรมได้อู้ล้ำกำเหลือไปนะครับเพราะว่าคนมันหลายคนมันนัก386หัววัดถ้าอาจารย์อู้เรื่องบุญกันอาจารย์ขอบคุณท่านนายกบุญธรรมบุญเมินพระว่าไม่อย่างหน้าคุณแม่นพคุณขาติเปิ้นเสียกันลบหายตกหล่นหมดเนี่ยถ้าไปเก็บได้เพื่อขอเอกสารคืนด้านนี้วะแต่อย่างท่านนายกว่านะเขาต้องเกียมต้องให้ของเขาเนี่ยอยู่ที่ดีที่สุดอะอย่างเอกสารก้าเนี่ยแล้วบดีเนี่ยบดีกว่ามิจฉาชีพมันแอบแฝงมาในคนนักนี่นะเนาะดังนั้นก็ตังคุณแม่เพิ่นเสียอันกระเป๋าหายตกหล่นในบริเวณขอกระเป๋าคืนและขอชัดตังคืนแต่กระเป๋าเอาไปเถอะนะครับป้าใจขอเอกสาร เอกสารเอามาคืนแล้วตอนนี้ท่านพระครูมานัสสุทธิกรท่านเลขาผู้จัดสถานที่ที่นั่งนะแต่ได้มีปัญหาติดตามที่ท่านอาจารย์แต่พระครูมานัสสุทธิกรได้มาแล้วเนาะมาแล้วนึแต่นี้ก็เกือบจะเต็ม100%แล้วนะญาติโยมนะพอด้วยนะเกือบจะเต็ม100แล้วเพราะฉะนั้นก็คณะสัตยาญาติโยมที่มาแล้วนะถ้าหากว่ามาแล้วก็จัดหาที่นั่งถ้าภายจะแลกสตางค์เหรียญมีเด้อตามหัวโต๊ะต่างๆครูบาอาจารย์เปิ้นถึงเอาไว้เพื่อแลกแล้วก็วัดใดที่มีสตางค์เหรียญล้นบาทแล้วนี่นะ ขึ้นนับเป็นจุ่มเป็นร้อยเอาใส่ถุงพลาสติกเอาหนังยางฮัดไว้เปิ้นมาแลกเป็นการง่ายเนาะตอนนี้ท่านนายกพิชัยเลิศพงศ์อดิศรเปิ้นได้มาถึงและกำลังจัดเตรียมนะปัจจัยส่วนหนึ่งที่จะได้มอบถวายแก่วัดแก่วาต่างๆฉะนั้นญาติโยมขอบคุณตัวพี่ตัวเนอะที่เปิ้นเอากระน้ำกระไฟเนาะมาจัดหลายเฮ้ยไปจะหอมกระน้ำกระไฟของวัดม่อนฤาษีเจิดได้นะเพนท่านนายกไปเหยียดดื้อศรัทธาไปเอาเองนะศรัทธามาถวายทุกเจ้าเพนมันนี่เอาไปได้ตั้งโต๊ะครับไปเอาได้ตลอดเลยนะสำหรับ
ภัตตาหารเพนนะคือของท่านนายกก็ดีแล้วก็ของวัดม่อนฤาษีก็ดีภัตตาหารนี้มีตลอดนะก่อนเที่ยงเนี่ยนะสดาก่อนเพนนี่ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นมาครูบาอาจารย์ที่มาแล้วยังบ่ได้ฉันภัตตาหารเจ้านะก็นิมนต์นะครับนึกและตลอดถึงคณะสัตยาญาติโยมติดตามโดยครูบาอาจารย์มาเนาะคารวะญาติโยมไปกินข้าวกินน้ำก่อนกองทัพนั้นก็เดินด้วยท้องยิ่งควายมาก็ศรัทธาญาติโยมมากหน้าหลายตาใส่สตังเหรียญกันไปยอมบาทกันไปโยมโอ้เป็นตาดิมนต์เกิงวันบ่ได้นะเพนะอันคนมาได้เตรียมโต๊ะไว้นะเฮือนศรัทธาไปเอาได้ตลอดเว้ยที่ขึ้นพระเจ้าหลวงมาถวายครูบาอาจารย์เพนี่หมายความบ่ได้ตั้งโต๊ะโยมคือหมายความว่าศรัทธาญาติโยมก็ไปครับมาถวายครูบาอาจารย์แถมต่อนี่ก็ได้นะอย่าเจริญศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตอนนี้นิมนต์เอาไว้สาพี่บุญรักษากำจูบุญกำจูรักษาตอนนี้เมตตาบารมีธรรมพระสงฆ์พิธีกรมีสมณะเมตตาเดินทางมาเนาะเมตตาธรรมอาจารย์ทัพพระครูสัตติสารคุณเจ้าคณะตำบลน้ำดิบเจ้าวัดวัดหนองป่าขาวหันแวบๆนะมาแล้ว นิมนต์ตำบลก็ได้นะครับญาติโยมที่ร่วมทำบุญไปแล้วจอมบาตรกันไปนะแลกเหรียญกันไปขออนุโมทนาอัญเชิญยังเทพไทยตังมเหสิขาเจ้าเทพบุตรเทวดารักษายังบริวงของเขตวัดวาอารามม่อนฤาษีนี่ก็ดีนะปกปักรักษาท่านนายกบุญธรรมอยู่ตำบลไปนะไปเจ้าหอมกินหอมตาลในด้านปัจจัยเงินทองนะตำบลไปท่านนายกนะ มีอย่างทักทายได้โฆษกฝ่ายคารวะเฮานะก็ได้มาเป็นพิธีกรนะเปิ้นจ้างจ้างจ๋าแปดทนต่างนะโยมแล้วคนหลายมาติ๊กมาเป็นกลุ่มเป็นคณะก็แลกชัดตังเหรียญใส่บาทไปแต่กี้ก็มีพี่น้องศรัทธาปุ้นต่างงานเมืองตื่นเนาะอมก๋อยก็มากันเป็นชุดเป็นระยะก็มากันหลากหลายที่นะแถวพี่น้องต่างแม่อายชัยประการเมืองฝางเสมิงนะเขตจังหวัดเชียงใหม่นะสถานเป็นการที่ว่าเจตนาดีของคารวะญาติโยมนะโดยเฉพาะกับท่านนายกพร้อมกับกัลยาณมิตรของท่านได้ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินทุกปีเนาะซองปีไอเป็นห่วมดันบุญมาแถม100 บาทเนาะใส่ไปเลยไอ้เนาะอนุโมทนาขอบุญกุศลปกปักรักษาอยู่ดีมีสุขเนาะการน้ำก้าไฟสว่างตาด้วยแสงไฟสว่างใจด้วยแสงธรรมบุญกุศลในการทำบุญในครั้งนี้ประดิษฐานหรือว่าจะติดตามตนตัวเขาไปเป็นภาพเป็นประวัติศาสตร์ที่วัดม่อนฤาษีมีทุกปีนะแล้วก็ได้แจกทานนะในองค์กฐินสามัคคีเป็น300 กว่าวัดนี่บุญบารมีแต่กี้เปิ้นสัมภาษณ์ว่าแม่เอาสตังค์มาเท่าใด500 เสียงลึง ก็มันหลายเนาะฉะนั้นเนาะมันหลายก็ใส่ไปเพื่อมันครบนะมากน้อยเท่าใดบอกว่าถ้าเปิ้นมีนักก็หอมนักเปิ้นมีน้อยก็ตามบาทตามแหงไปบุญกุศลอันนี้นะบ่หนีหายไปไหนก็จะติดตามเขาไปตลอดเวลาอันยังกูสิ่งกูยังมันอยู่ที่จิตเจตนาศรัทธาของเฮาท่านนายกว่าหอมกินหอมตันมากน้อยเท่าใดบ่สำคัญแล้วแต่กุศลและจิตเจตนาศรัทธาเจอในแม่เขามาแล้ว
เจิญกันได้นะ ช่วยกันเนอพี่น้องเนอนะครับ ผมก็พักเป็นระยะท่านพระครูได้สลับกันไปสลับกันมาระหว่างคารวาสกับบรรพชิตวันนี้ผ่านคลื่นหลายสถานีเนอขออนุโมทนากับพี่น้องคณะศรัทธาที่ได้มาใส่บาตรตั้งแต่เจ้าผมมาถึงนี่ตี2 กึ่งหันท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเจ้าอารมาธิปติวัดม่อนฤาษีบัญชาการกับพระดูแลพ่อกอยโต๊ะตั้งเตรียมรับมาถึงนี่ตี2 กึ่งนึกว่าจะบ่มีไผมาแล้วปรากฏว่าผมมานี่ยังจ้ากว่าเปิ้นอยู่นั่นก็แสดงว่ามีความตั้งอกตั้งใจที่จะมาในพิธีการนั้นยิ่งใหญ่นับว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับในการถวายกฐินตกค้างโอ้ท่านพระครูวัดดอนจืดเนอะเมตตาเนอะท่านพระครูสมบูรณ์มีคนถามหาเด็กกี้มาแล้วเนาะภัยถามหาท่านพระครูวัดดอนชื่นขอรายชื่อวัดท่านสจขอรายชื่อสจทั้งหมดที่ผมกำหัวหน้าส่วนที่มาเนี่ยครับนะเดี๋ยวท่านได้ใช้ท่านหัวหน้าต้อยขอรายชื่อเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะแล้วก็ขอรายชื่อสจเพราะว่าการประเคนปัจจัยทั้งหลายต้องเปิ้งทีมงานของเราช่วยท่านผู้รักผู้ใหญ่ที่มาได้แต่เปิ้งก็จะอยู่ตั้งบนนะครับตั้งนอกคุณเนี่ยต้องเปิ้งสจเนอะเตรียมรายชื่อไว้ครับมีไหนท่านหัวหน้าต้อยท่านสจแอดตัวนายไปกินข้าวกับพอโรงทานท่านสจวิรศักดิ์ขอรายชื่อท่านสจทั้งหมดเนอะมีแล้วก็มีแล้วมาไว้ให้ผมกำเนาะพิมพ์ออกมาก็ได้แต่บ่ต้องส่งเป็นมือถือมาเนอะผมอ่านมาได้แล้วสอรายชื่อเจ้าหน้าที่พร้อมตำแหน่งนะครับผมจะได้บอกประกาศว่าจะเอาตรงไหนจะได้แล้วแต่นายกอบจจะสั่งขอบคุณน้องๆเนอของอบจขยันขันแข็งแต่นะครับที่มาช่วยกันช่วยงานนี่เป็นบุญเป็นกุศลนั้นยิ่งใหญ่พี่น้องกฐินนี่เพื่อนเขาว่ากฐินน่าทานพ่อสั่งมาถวายเอาสั่งมาตานเอาวางลงพุ่นเอาพุ่นเอาสั่งวันนี้นะเอาสั่งวันนี้เอาปัจจัยเส้นนี้ป่ะอนุโมทนาอันนี้วัดทางเพชรเนาะป่ะเนาะวัดมีฮันแล้วเนาะป่ะเนาะป่าไม้แดงที่ไหนอ่ะโอ้ป่าไม้แดงเนาะนะครับทุ่งสโตกสับปะตองนะป่ะเนาะอนุโมทนานะป่ะเนอครับผมเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องคณะสัทธาเฮาเนอะครับช่วยกันคนละเล็กคนละไม้ละมือครับโดยเฉพาะคณะสัทธาม่อนฤาษีเรื่องการจัดการจราจรทางพระโลหิตจาใจท่านบัญชาการช่วยกับชรบช่วยกับกำนันผู้ใหญ่บ้านที่เพิ่นมาช่วยการช่วยงานเรื่องจอดรถจอดราเนี่ยขอทำตามที่เพิ่นแนะนำนะครับเนอะคนมันหลายคนเป็นหมื่นพี่น้องไตเขาจะมาร่วมทำบุญพี่น้องบนดอยจะมาร่วมทำบุญอนุโมทนาเนอะนะครับสาธุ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 อันนี้ครับใส่ในนี้เลยเนอถวายกับไฟกับน้ำแม่เซียวจะเอาถวายยังแม่เซียวจะถวายยังถวายกับไฟก็เอาใส่เลยจะใส่บาตรก็ใส่ตั้งรูปนี่แม่เซียวเนอเอาพี่น้องตั้งบนดอยอยู่ตั้งใดนี่ไม่เจ้าบ้านนันยาดีเจ้ามากันหลายคนก่อน8 คนเจ้ามากัน7-8 คนมากี่โมงมันจะว่ามันแหลนแล้วล่ะเอามานอนนี่ที่บ้านญาติสาธุสาธุสาธุอนุโมทนาเนอพี่น้องทั้งแม่แจ่มมานอนตั้งแต่ตะคืนละมาเจ้านี่มาร่วมทำบุญเป็นการน้ำกับไฟนะครับคนละเล็กละน้อยนะครับ100-200นะครับ10 บาท20 บาทบาทเดียวก็มีเจตนาบ่มีสตางค์สักบาทยกมือสาธุนะครับก็ได้บุญได้กุศลเนอะพี่น้องเนอะแต่เจ้าผมมานี่ผมมาเจ้าแล้วท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีบอกว่าตี 5เขาจะสวดธรรมจักรเนอะสจ
พวกก็บอกโอ้เมตตาท่านพระครูแล้วผมจะได้นั่งฟังท่านพระครูสวดอันใดที่ผมสวดได้ผมก็จะสวดเพราะผมเป็นน้อยเก่าเนี่ยนะครับก็นั่งฟังธรรมจักรกับปวัตตนสูตรสุดยอดเหมือนการปลุกเสกองค์กฐินนะเหมือนการปลุกเสกองค์กฐินเนอะพี่น้องเขาที่เคารพนะครับตุงทั้งหลายแลที่ห้อยอยู่ตรงนี้นี่นะครับเดี๋ยวเขาปูจาได้เนอะใครจะจองตรงไหนอย่างใดปูจาได้เนอะเอาสตังค์เขาวัดม่อนฤาษีเฮานี่แหละวันนี้เมตตาจากหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระเทพมังคลาจารย์วัดท่าตอนพระอารามหลวงนะครับหลวงพ่อท่านจะเมตตาเป็นผู้แทนของสมเด็จพระมหาธีราจารย์เพราะสมเด็จท่านขึ้นเครื่องบัตรตันภารกิจนักหนอก็บอกเป็นอย่างหลวงพ่อตั้งใจจะมาแล้วสักวันถึงได้ปะกันนะมานี่เลยใส่นี่พี่น้องตายหอมอย่างกันน้ำกับไฟอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุนะครับเนอะครับโฮงทานครับโฮงทานนะครับพี่น้องที่บ่ได้มาเจ้าบ่ได้กินข้าวเต่อไปที่โฮงทานเนอะใต้อาคารของพระเจ้าตนหลวงด้านนอกนะครับท่านนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรจัดโฮงทานนะครับเป็นแยกกันเป็นประเภทนะครับเป็นประเภทก๋วยเตี๋ยวเป็นประเภทบะหมี่เป็นประเภทผัดไทยเป็นประเภทข้าวนึ่งนะครับจีนทอดไก่ทอดน้ำพริกตาแดงน้ำพริกหนุ่มไปเถอะครับเนาะไปเถอะนะไปสนองเจตนาศรัทธาของท่านเจ้าภาพส่วนตุ๊ปี้นะครับตุ๊น้องนะครับหลานเนนทั้งหลายถ้ายังไม่ได้ฉันเจ้าเถอะนิมนต์นะครับเนอะที่อาคารหอฉันเนาะหรือบางอันเนี่ยนะครับคณะศรัทธาเขาที่มากับท่านพระคุณเจ้าแต่ละวัดก็เอาอาหารมาถวายท่านเอาเองก็แล้วกันนะครับเนอะครับขอบพระคุณครับอู้เข้าเขาก็อิดเหมือนกันเนอะจัดรายการวิทยุนี่มันมีเวลาปกติจัดรายการสถานีวิทยุผมจัดรายการวิทยุ1 ชั่วโมงแต่ผมอู้เนี่ยตั้งแต่เจ้าละบางทีก็สลับกับท่านพระคุณเจ้านะครับก็สลับกันไปสลับกันมาครับหลวงพ่อท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีบอกว่าปีนี้เฮาบ่ได้ต้องตั้งโต๊ะอาหารเพนเนอร์เหมือนปีที่แล้วเนี่ยตั้งเป็นโต๊ะไว้นะครับแต่ปีนี้ตั้งเป็นโฮงทานเอามานี่เลยครับเอาสั่งมานี่เอาอย่างมานี่ปัจจัยนี่ถวายเนาะครับยกมือสาธุเนอเอาไว้เท่านี้เลยเอาสาธุขอบพระคุณนะครับเนอครับโอ้ที่มาจากไหนวัดอย่างลูกยิ้มมากเลยขอบพระคุณนะครับเนอะเอาพี่น้องวัดวาอารามต่างๆไปต่างนอกเอาสังฆทานไปฮื้อมันไก่มาที่โคศกหมอบุญธรรมนั่งหน้าพระเจ้าตนหลวงเนี่ยบนเวทีเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวมื้อหนึ่งจะฮื้อทีมงานนะครับเอาไปดำเนินการตามวัตถุประสงค์นะครับพี่น้องที่เคารพขณะนี้ท่านนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรสะพานบุญผู้ยิ่งใหญ่ท่านผอ.สุรพลวันนี้กองมีไหนปีปาดกองวงอยู่ตรงพูนจ้างซอหรือยังขณะนี้จ้างซอแล้วเนอะหมูคณะอย่างน้อยผอ.สุรพลแห่เรียบร้อยโอเคดีมากครับผอ.สุรพลจ้างฟ้อนตรงหน้าเลยท่านอาจารย์เอาเลยตรงนี้ก็ได้ตรงนั้นลานหน้าเนี่ยลานจอดรถเนี่ยที่นะเดี๋ยวจัดสถานที่เลยนะเอามาเลยครับเดี๋ยวไม่ถ้าพิธีแล้วเราจะไม่ได้ฟ้อนเลยนะครับฟ้อนเลยขอบคุณท่านผอ.สุรพลนะครับเพราะว่าย้ายมาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบังคำป้อมคนใหม่มีจิตใจที่งดงามเสียสละเพื่อส่วนรวมเป็นคนที่มีความรู้ด้านดนตรีนาฏศิลป์นะครับวันนี้นำจ้างฟ้อนมาเทเนอร์เดี๋ยวฟ้อนที่ลานด้านหน้าเนี่ยผอ.สุรพลเนอร์นะครับเทปจะเอาใส่จะได้นั่นก็ว่ากันนะครับประสานกับทาง
เจ้าของเครื่องเสียงสถานีวิทยุนี่แหละครับเนาะหลายท่านบอกว่าเฮาจะเนี่ยจะใดดีนะครับจะเอาปัจจัยมาร่วมลมทำบุญกับน้ำกับไฟมาตำบลนี่ก็ได้ครับผมเตรียมสลุงไว้เฮ้อละเนาะสังฆทานก็มาถวายนี่ก็ได้มาตานบนนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำตามวัตถุประสงค์ที่ได้เอ่ยไว้นะครับส่วนการน้ำกับไฟนะครับท่านจะร่วมทำบุญแถมกระตามเจตนาห้ามกันมาได้เรื่องบุญเรื่องกุศลนี่ห้ามมาได้พี่น้องที่เคารพเฮาอยากจะทำบุญไผ่มาห้ามเฮานี่คนที่ห้ามจะเป็นบาปนะเพื่อนเขาว่าห้ามคนเพื่อทำความดีมันก็จะเป็นบาปดังนั้นเอาเจตนาท่านว่านะครับจะให้จะหอมจะได้ก็ว่ากันไปหรือบ่ให้บ่หอมก็บ่เป็นหยังเขาก็ตึงบ่ว่ากันนะครับแต่ว่าเมื่อเขาได้ช่วยกันท่านก็ช่วยกันนะตอบกันไปตอบกันมาเป็นแบบนี้นะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับกับหลายวัดหลายวาเต้าที่มาในมือผมในขนาดนี้นะครับทางวัดเจดีย์แม่ไม้โอ้โหชื่อนะวัดเจดีย์แม่ไม้นะครับบ้านปะบ้านหลวงจอมตองอนุโมทนาโอ้กับขอบพระคุณท่านนะครับวัดนางแลช่างเครื่องแม่แจ่มใช่ไหมอนุโมทนาท่านครับอนุโมทนามาเพ่สั่งมานี่โยมอนุโมทนานี่การน้ำกับไฟใส่นี่โยมนี่ครับอนุโมทนานะครับครับขอบคุณหลวงพ่อหลวงพี่ครับครับอนุโมทนากับคุณมาลัยนะครับร่วมถวายเป็นการน้ำกับไฟนะครับอนุโมทนากับพี่แสงจันทร์นะครับนามสกุลนี่อ่านมันจะผิดจะถูกไปก็ขอชื่อไปแล้วเนาะนะครับมันนักลงไปอนุโมทนาบุญกับพี่ประสิทธิ์ไอ้ประสิทธิ์นะครับบ้านตาท่ามะไฮท่าโบโอนะครับอนุโมทนาครับโยมส่วนสังฆทานที่ว่านะถ้าเอาขึ้นมาตรงนี้ไปตะปูมันไก่เตียวไก่เดี๋ยวผมเอาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาขนไปมารับไปอนุโมทนากับท่านนะครับโอ้มันเป็นที่ละเมาเอาใจพี่น้องที่เคารพม่วนงานสันเล้าเอาไปม่วนงานสันเล้าอนุโมทนานะครับขอบคุณผู้หลวงอุทิศจาใจจะรุนก้าน้ำกับไฟขึ้นมาตะบนพระโยมเดี๋ยวอนุโมทนาประการไล่สถานีวิทยุไปนะเก้า กว่าสถานีนะครับแต่เจ้าได้ยินท่านพระอาจารย์นั่นบอกว่าผ่านคลื่น9นี่จะทำบุญอย่างลูกร่วมทำบุญกันนะกาแฟอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุพาจะทำบุญกันน้ำกาแฟก็ขึ้นมาตังบนนี่ถ้าบ่มีซองก็ใส่ในสลุงหลวงเนี่ยเนาะแล้วก็ยกมือ10 นิ้วอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุพร้อมกันนะครับอันนี้จากไหนมาจากพร้าวบ้านหยางบ้านโป่งพร้าวอนุโมทนาพี่น้องบ้านโป่งสาธุสาธุสาธุพี่น้องที่เคารพครับขณะนี้ใกล้เวลาแล้วนี่นาฬิกาผมถ้าถึง8 โมงวัดใดที่บ่มาเนี่ยยกได้ครับอนุโมทนาครับโอ้ขอบคุณนะครับปอทานะครับแล้วก็คุณนิพาโอ้ทามูลทาทองอันนี้ปั๊มมาเลยตัวหนังสือใหญ่นะครับอันนี้ปอดตันนะครับเป็นล้วนนะครับอนุโมทนาครับโยมนาฬิกาผมในขณะนี้คือ8 โมงตอนนี้เจ้าหน้าที่อบจเขาเอาโต๊ะที่ตู้เจ้าบ่มาที่วัดนั้นออกมาออกเลยครับตัดออกเลยครับตอนนี้ต้องตัดออกแล้วเพราะว่าจะได้เช็คยอดปัจจัยทั้งหมดเลยวัด
เจ้าหน้าที่อบจหัวหน้าต้อยบอกเฮอประสานกับท่านรองประธานสภานะครับสจแอดสมบูรณ์บุญเรืองนะครับตามที่อู้กันไว้ตกลงกันว่า8 โมงมาเอาโต๊ะออกเอาป้ายชื่อออกเพราะว่าท่านไม่ได้มานะครับมันจะทำให้คนที่เอาเงินไปถวายนะครับจะถวายพิษจะถวายถูกบัตรตามวัตถุประสงค์อีแม่อมานุโมทนาเนอะอีแม่ร่วมทำบุญถวายอีแม่ชื่อหยางเอาอีแม่ปิมปาเนาะแม่ปิมปาตาไลพร้อมครอบครัวแม่โจนะครับบริจาคก้าน้ำก้าไฟอนุโมทนาสาธุ1,000 บาทเนอะสาธุสาธุสาธุครับแม่อุ้ยยมอินแม่อุ้ยจงอินทวังเวียงป่าเป้าร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟ100 บาทสาธุสาธุสาธุเนอะพายจะใส่ขันดอกนะครับขันข้าวตอกดอกไม้อยู่ทางด้านนอกเนอะนะครับขันข้าวตอกดอกไม้นะครับขันน้ำตาลทั้งหลายอยู่ทางด้านนอกเตรียมดอกไม้มาแล้วบอกว่าเพื่อจะใส่ที่ไหนเข้ามาในศาลาใหญ่นี่นะครับอยู่ด้านขวามือผมซ้ายมือท่านเนอะขึ้นมาเลยครับนอกจากร่วมทำบุญปัจจัยกับวัดม่อนฤาษีก็อาศัยในสลุงนี้เนอะเมื่อหนึ่งท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีจะยกปั่นปอนตอนนี้อนุโมทนาสาธุโดยสจหมอบุญดำไปก่อนนะครับอีแม่เนาะอนุโมทนาเนอะแม่เนอะอนุโมทนานะครับเนอะป้าเนอะสาธุสาธุสาธุได้บุญได้กุศลเนอะนะครับจกใจนะครับมีจกมีลาภอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคาพยาธิทั้งปวงสาธุมันหยุดบ่ได้เพราะว่าท่านถ่ายทอดผ่านสถานีวิทยุ9 คลื่นทั่วภาคเหนือดังนั้นถ้าบ่มีคนมาเปลี่ยนสจหมอบุญธรรมก็จะอู้ไปเรื่อยๆแต่ได้เมตตาจากหลวงเอาเป็นค่าน้ำค่าไฟมาอนุโมทนาโยมสาธุสาธุสาธุหลวงพ่อเอาสั่งมาเนาะอนุโมทนาเนอท่านเนอครับเอาสั่งมาเป็นมัจฉาพาโชคเนาะแล้วก็ปัจจัยมาร่วมทำบุญเนาะกับอนุโมทนาท่านเนอสาธุสาธุวัดอย่างฮะวัดวัดพระป่านะครับดอนชื่นนะครับดอยรอเฮานอกครับร่วมทำบุญมาอันนี้เขาชมช่างฟ้อนนะครับช่างฟ้อนของโรงเรียนวัดโรงเรียนวังขามป้อมโดยท่านผอ.สุรพลน่าจะนำน้องๆมาแล้วเอาเลยเริ่มเลยลูกเริ่มเลยพ่อจะยุดไม้ไปได้นะเพราะว่ามันออกรายการวิทยุแต่เรียนให้กับพี่น้องพุทธศาสนิกชนพี่น้องผู้ฟังที่อยู่ต่างบ้านว่าขณะนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนวังขามป้อมได้นำน้องๆนักเรียนมาฟ้อนเพื่อที่จะปูจาองค์กฐินเฉลิมฉลององค์กฐินอันยิ่งใหญ่นำโดยสะพานบุญผู้ยิ่งใหญ่นายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรและกับคณะนะครับเนอะเอามาบนด้วยนะครับเนอะพาจะร่วมทำบุญถวายก้าน้ำก้าไฟให้กับหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อจะได้อนุโมทนาบุญมาบนเพ่นะครับมาข้างเพ่เนอะนะครับเชิญทุกท่านอันนี้วัดไหนเอ่ยวัดไหนนี่เนอะอนุโมทนานะครับเนอะครับเชิญครับวัดพระธาตุดอยยุทธดอนเปาไม่วางเนอะช่วยก้าน้ำก้าไฟมาอนุโมทนาปี้มาให้มาหอมเพิ่มเติมนะครับขออนุโมทนาขอบพระคุณทุกท่านมาทางด้านนี้เนอะเข้าทางด้านข้างนี่นะครับเนอะไผ่มีสั่งขอมาที่นี่เลยครับสั่งที่สจหมอบุญธรรมขอไว้วัดละ1 สั่ง
ขามป้อมโดยท่านผู้อำนวยการสุรพลได้ปาน้องๆมาฟ้อนเฉลิมฉลองกฐินนะครับเพื่อให้เป็นบุญเป็นกุศลกับพี่น้องคณะศรัทธาที่มาร่วมทำบุญได้กินได้ทานได้ช่วยกันให้กันหอมนะครับอนุโมทนาเนอท่านผอ.สุรพลโรงเรียนผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวังขามป้อมอีปอยอย่างขึ้นมาตั้งบนจะเอาอย่างใส่สลุงก็เอาใส่เนอเป็นการน้ำกาไฟหน่อยพอเนาะเอาใส่เตออนุโมทนายกมือเนอสาธุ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 ครับมีแม่มาอีป้ามาตัวกันเนาะป้ออย่างป้อปันน้ำกองเที่ยงป้อปันกองเที่ยงอนุโมทนาเนอร่วมทำบุญการน้ำกาไฟ100 บาทพอจังสปอนก่อนพ่อหลวงอุทิศจาใจมหาสจบอกบุญธรรมที่หน้าพระเจ้าตุนหลวงนี่เด้อที่เดิมร่วมทำบุญตรงนี้นะครับ ไปใส่ถุงย่ามถุงยางไว้เนาะ
ท่านสจ.แอดรองประธานคือน้องๆไปเอาป้ายออกยกโต๊ะออกเนาะเขาจะได้วางแผนเรื่องปัจจัยถวายโอ้อนุโมทนากับท่านอาจารย์มหาภิวัตรเรียบร้อยยังมันต้องเป็นงูกินหางขอบพระคุณท่านอาจารย์พระมหาอภิวัตรกันตะศิโลพระนักเทศน์ชื่อดังของภาคเหนือวัดตุ้งขี้เสือนะครับร่วมทำบุญกับน้ำกับไฟท่านพระครูประจักษ์สังวรคุณเจ้าคณะตำบลชัยสถานวัดอุโบสถบ้านหยวมเด้ออนุโมทนาท่านเจ้าท่านสจ.แอดรองประธานสภาคือน้องๆเจ้าหน้าที่อบจ.ไปยกได้เวลาละเอาโต๊ะที่บ่มีวัดมานะครับแม่นนะครับเพื่อน้องๆอบจ.ไปจัดการเลยตั้งเขาไปเลยเพราะว่า8 โมงครึ่งละนะครับปิดละท่านหัวหน้าต้อยไปสารเนอร์หัวหน้าต้อยพอโต๊ะที่ผมมาวัดผมมาเอาออกเลยครับพอพงทองก็น้องหัวหน้าบอกให้เฮ้ยน้องพอเนาะ พอพงทองเอารายชื่อหัวหน้าส่วนมาให้ผมด้วยผมจะได้เอาทั้งหมดเจ้าหน้าที่เขานะเอามาเขียนใส่A4ไหมผู้หลวงทิศเอากระดาษ A4 ไปให้หัวหน้าให้พอพงทองหน่อยที่นั่งตรงนี้หน้าอบจ.จำก็หน้าชื่อเวทีเป็นบนกับสจ.มาเป็นนายกเขาบอกให้พอเขาละ ว่าบาได้เด้อว่าเล่นบาได้มาตั้งแต่ตี 2เริ่มอาการมึนๆละเอาพี่น้องคณะศรัทธาครับท่านที่มากับสะพานบุญจะเป็นฝ่ายนั้นฝ่ายนี้เจิญมานั่งที่เก้าอี้ต่างในนี่เนอะแถมมาเมินละเอา10 นาทีนะครับดังนั้นท่านก็หาที่นั่งได้นะครับเนอะถ้าถึงพิธีปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเริ่มประกอบพิธีปีปาดกองวงก็จะหยุดหมดจะเกิดความสงบด้วยกายวาจาและใจเพื่อให้เป็นสมาธิได้ประกอบกองบุญกองกุศลนะครับพี่น้องที่จะหอมกับน้ำกับไฟสังฆทานก็มาที่ด้านหน้านี่นะครับเนอะผู้หลวงอุทิศจาใจอยู่ตรงนี้ละเนาะบางท่านบางคนว่าจะเอามาตรงนี้ละต่อหน้าพระเจ้าออกมานะครับตามใจเถอะสั่งเอามาไว้ตรงบนเนี่ยกว้างขวางนะครับหลายท่านไม่ได้มาที่วัดม่อนฤาษีบางคนไม่ได้เคยมาสักเตื่อแต่เจ้าผมมานี่ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีหลวงพ่อขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆโรงเรียนวังขามป้อมเปิ้นฟอนจบหรือยังท่าจันทร์สุรบลครับถ้าจบแล้วก็ให้น้องๆพักเนอกินน้ำกินท่ากันเนาะอนุโมทนาเนอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนอผอ.สุรพลผู้อำนวยการโรงเรียนวังขามป้อมวันนี้ก็ตั้งเป็นกองทุนพัฒนาโรงเรียนนะครับท่านนายกพิชัยเลิศพงศ์อดิศรก็เมตตาคือปัจจัยสนับสนุนในกิจการของโรงเรียนและก็โรงพยาบาลและก็การพัฒนาโครงการเพาะพันธุ์ปลาล้องมะม่วงที่นายกบุญธรรมเป็นผู้ดูแลอยู่นะครับได้เลย
หนึ่งนะครับเนอะนะครับซึ่งสะพานบุญผู้ยิ่งใหญ่พี่ชัยเลิศพงษ์อดิศรนำมาในครั้งนี้นะครับพี่น้องที่อยู่ทางหน้าแป่งทิศแป่งทางน้อยเนอชลบเฮาช่วยพอกำนะครับสังฆทานมาให้เลยป่ะเอาสังฆทานมาให้เพื่อนใกล้จะได้เวลาบุญแล้วเนอะพี่น้องเนอะยังเอาเลยเริ่มได้เลยได้สบายมากนะครับสบายมากรอฟังผู้ใหญ่มาพระท่านนายกรัฐมนตรีคนที่26พระท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์เดี๋ยวสักกรรมมาถึงพอท่านมาถึงปุ๊บเราก็จะเริ่มประกอบพิธีทราบข่าวดีว่าวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และนายอำเภอโดยหล่อจะมาร่วมตุยส่วนพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่ได้รับเมตตาธรรมจากพระเทพมังคลาจารย์ท่านเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ท่าตอนพระอารามหลวงเมตตามาแตนสมเด็จพระมหาธีขึ้นเครื่องบัตันสุมาเตอครับเด้อเพราะว่าได้ประกาศไว้ว่าเจ้าพระคุณจะเมตตามาแล้วก็ขณะนี้ทราบยืนยันแล้วว่าเจ้าพระคุณเดินทางมาบ่ได้มอบหมายภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้คือกับหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระบางทีผมก็ลืมชื่อท่านพระคุณเจ้าไปนะครับพระเทพมังคลาจารย์วัดท่าตอนพระอารามหลวงและสำหรับเจ้าคณะพระสังฆาธิการในอำเภอดอยหล่อเขาเนี่ยนะครับมากันจุตนจุองค์อีแม่ยังแม่จันห้วยโจ้แม่จันจะอย่างแม่จะหอมกาน้ำกาไฟมาอนุโมทนาบุญสาธุสาธุสาธุบ่เป็นยังแม่ตะได้10 บาท20 บาท100 บาท200 บาท10,000 20,000ไปเลยขออนุโมทนาเนอที่มาร่วมทำบุญกันน้ำกับไฟคุณอุดมคุณขจรสารพีนะครับอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุแล้วนี่แถม2 1นอกแม่สายทอง
ใจม่วนใจปวนนะครับสันปะตองเนอครับเนออนุโมทนาได้ไหมเนอเอาใส่ตรงนั้นเนอสาธุท่านสมาชิกสภาจังหวัดท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าสจ.กรุณาเข้ามานั่งตังในประลัมพิธีเนอตอนนี้รีบด่วนเลยครับคำสั่งท่านประธานสภาวิทยารักษ์สามใจว่านายมูลสมบูรณ์บุญเรืองนะครับหันแล้วแวบๆชาติชายพาณิชย์นะเจิญครับท่านประธานสภาบนสั่งมาเนอะพี่น้องที่เคารพทุกท่านวันนี้เป็นวันหยุดราชการวันอาทิตย์แต่ข้าราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านบ่ได้หยุดเนอะท่านมาร่วมงานกฐินงานบุญงานกุศลนะครับขอบพระคุณนะครับท่านปลัดอภิรติชัยได้เสแว่น ลืมเอาแว่นมาเจ้าแล้วก็รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านรองสรศักดิ์วจีสัตย์และรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่พันจ่าเอกวิทยาลีลาศาสตร์รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่รองวีรยุทธและก็หัวหน้าสำนักปลัดนะครับหัวหน้ากันทริดานะครับนามสกุล ท่านหัวหน้าสำนักปลัดนะครับและก็ผอ.สำนักช่างอันนี้จำได้แม่นเพราะว่าผมไปขอเครื่องจักรบ่อยผอ.สมชาติท่านผอ.สมชาตินะครับวัฒนกล้านะครับและก็ผอ.สำนักการศึกษาท่านผอ.สิริวัลย์บุญสิงห์เลขานุการนายกอบจ.เชียงใหม่นะครับคุณสุประภานะครับตันทวงศ์ผอกองยุทธศาสตร์และงบประมาณคนนี้จำมาได้แต่ชื่อว่านางสาวพวงทองโยธาใหญ่เน้นผอกองคลังนะครับต้องเปิ่งท่านละพอนะครับคือพอยุพเรศนะครับสันทวีเพื่อเป็นนางสาวอยู่เนอะและพอกองพัสดุและทรัพย์สินนะครับพออรุณสวัสดิ์ชัยโพธิพอกองการเจ้าหน้าที่นะครับพอทองทรายพวงทรายนะครับหมายมั่นนะครับด้วยตรวจสอบภายในครับนะครับด้านทรายคำสุขวณิชนะครับและผอกองสาธารณสุขนะครับซึ่งเป็นผอกองสาธารณสุขที่อบจ.เขากำลังขยันขันแข็งในการทำเพื่อพี่น้องประชาชนผอ.เสรีเฮงศาสตร์นิมนต์ท่านขอถวายการต้อนรับหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดท่าตอนตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เดินทางมาถึงแล้วเด้อเพื่อหนทางหลวงพ่อเด้อพ่อตัวเนาะพอดีกำลังเดินทางกำลังเตี้ยวเข้ามาในวิหารเนอะขณะนี้พระเจ้าประสงค์พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ
กำลังเดินทางมาถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อเดินทางมาแล้วนอกก็ขอกราบนิมนต์พระสงฆ์ที่ได้รับนิมนต์มาเป็นองค์คติธรรมเป็นคติพจน์นะขณะนี้ท่านรองนายกการบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นาวินสินทุสะอาดเดินทางมาถึงแล้วสจเฮาบ่ต้องเตียวไปเตียวมาเข้าไปอยู่ตังในเลยนะครับตามที่เปิ้นบัญชาเด้อนะครับเปิ้นจะฮื้อจะได้ก็ว่ากันไปจะถ่ายรูปไทยยังก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับเด้อพี่น้องที่เคารพครับวันนี้มีมากพวงหลวงหลายเน้อนะครับผมขอรายชื่อสจยังบ่ได้เตื้อเลขาสภาบ่ทำหน้าที่แต่พอหัวหน้าส่วนเพิ่นส่งมาแล้วนะครับหัวหน้าส่วนเพิ่นส่งมาแล้วแต่ว่ารายชื่อสจบ่ส่งมาผมเตื้อใครทำหน้าที่ตรงนี้จะได้ก็ว่ากันไปนะครับกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์มานี่เนอะเอามาหอมนี่มาขึ้นมามาหอมตรงนี้นะครับสาธุครับขอบพระคุณครับเนอะอนุโมทนาเนอะท่านสจ.พิรุณจากอำเภอเมืองอยู่ตังใดมาที่สจ.บุญธรรมด่วนมาต้องไปพอมาตังเพรายงานตัวครับผมสจ.สรัญใจคำยกมือสาธุมาทำหน้าที่แล้วชาติชายพาณิชย์รายงานตัวภายบอกมาขึ้นบัญชีรายชื่อไปเลยพร้อมเสียบสุมาต้องออกรายการวิทยุสจ.บุญดงวันนี้ออกรายการวิทยุ9 สถานีกันเนอะท่านผอ.พวงทอง9 สถานีทั่วภาคเหนือชื่อเขาดังไปหมดท่านนายกวิชัยเลิศพงศ์อดิศรสะพานบุญผู้ยิ่งใหญ่เมตตาตอดกฐินตกค้างนะครับ300 กว่าวัดนะครับจำนวนเงินนะบัดต้องอู้ถึงพี่น้องลองคือพอเตอะนะตั้งบนโต๊ะเนี่ยถ้าใดผมบอกละนะครับบอกไปก็เกิดว่าถ้าเกิดมันน้อยไปเพิ่นจะว่านักไปเพิ่นก็จะว่าโม่เป็นยังไงเอาหลวงพี่เอาอะไรอู้อะไรขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ที่จะเป็นองค์ประธานพิธีในฝ่ายสงฆ์ในวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็เดินทางมาถึงแล้วเนอะแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะรักษาการเจ้าคณะอำเภอโดยรอก็มาถึงแล้วตอนนี้ก็รอเวลาสักกำหนึ่งเนาะทางคณะกรรมการการจัดงานโดยท่านวิชัยเลิศพงศ์อดิศรกำลังเตรียมจัดการจัดงานอยู่เนาะว่าจะเอากันอย่างใดตอนนี้กำลังนับจตุปัจจัยอยู่ที่จะประถวายเพิ่มแต่หัววัดต่างๆเนาะเมื่อถึงเวลาแล้วหมู่เฮาทั้งหลายเนี่ยก็จะต้องยุดกันแล้วเด้อยุดใส่บาตรตอนนี้ก็ใส่บาตรกันไปเรื่อยๆได้เวลาก็ยังใส่ต่อก็ได้มาเป็นยังเนาะก็ใส่ทางนอกคุณถ้าทางในมันดังกระล่องกระแรงนี่มันจะรบกวนเนาะจะรบกวนนะทางในนี่ก็ขอให้ยั้งก่อนเพื่อทำพิธีทางศาสนาทำศาสนาพิธีให้มันเรียบร้อยเสร็จแล้วใส่ต่อก็ได้ก็เป็นยังใส่ทางนอกไปตัวเราถึงเวลาขอกราบราธนาพระเจ้าพระสงฆ์ภิกษุสามเณรทั้งหลายจะไปเดินมานะครับเพื่อนั่งอยู่ที่ต้นตกเก่าเนอะเพื่อนั่งที่ต้นเพื่อจะได้เป็นเนื้อนาบุญเป็นทายปฏิฆาหกผู้รับเป็นที่เคารพนับถือบูชาของบรรดาพุทธศาสนิกชนที่จะได้ทำบุญร่วมกันในวันนี้ถึงเวลาแล้วก็ขอเมตตาครูบาอาจารย์เด้อเพื่อนั่งกับที่ตอนนี้ไปเข้าห้องน้ำห้องท่าก่อนตอนนี้ก็พระเถระผู้ใหญ่ลงรู้สึกว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อยังมีภารกิจต่อแหมนะต้องรีบด่วนเลยถึงเวลาแล้วเขาจะทำพิธีเลยนะทำพิธีเลยหลวงพ่อจะได้ไม่ได้รอเมินเพราะว่าภารกิจของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดพระเดชมังคลาจารย์เนี่ยจะไปแห่งหลายที่วันนี้
วัดท่านก็มีนะที่วัดมหาวันที่ในตัวเมืองเชียงใหม่ก็มีกฐินเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อมานี่ก่อนนะมานี่ก่อนเซตนี้แล้วถึงจะพลิกไปที่วัดของวัดมหาวันต่อนะฉะนั้นกระชับเวลาหน่อยเนอะอันต้นมันมาใหม่แล้วนะพ่อบุญธรรมนะเพิ่นเก็บโต๊ะไปแล้วกะนะเพราะว่ามาจ้าเนาะปกติเพิ่นมากันตั้งแต่วาแล้วก็มาตั้งแต่ตี 2เป็นต้นไปละตอนนี้เพิ่นเก็บโต๊ะแล้วผมก็มานับผมว่ามาหูเนอะรู้สึกว่าตะกี้ท่านนายกบุญธรรมบุญหมื่นเพิ่นบอกที่ไหนว่างเก็บเลยว่ามันจะเติกแล้วก็จะได้เช็ครายชื่อว่าเหลือหัววัดกี่วัดแต่ละวัดจะได้ไปแห่งตะใดอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะได้เช็คเลยเจ้าหน้าที่ทางเจ้าหน้าที่ก็จะได้เช็คเลยนะครับเพราะว่าทำมาขวายเนาะแสดงว่าชักช้ามาทำตามกำหนดการเนาะก็เป็นไปตามข้อตกลงตามสัญญาเนาะสัญญาต้องเป็นสัญญานัดแล้วไม่มาก็ต้องยกเลิกใช่ไหมครับไว้ว่ากันเนอหัววัดหัววาที่ว่ากันไว้นะครับเขานัดกันไว้2-3เตื้อที่ประชุมกันนะครับเนาะกว่าจะไปเป็นการบุญงานกุศลนั้นยิ่งใหญ่นี่โอ้เขาประชุมกันหลายรอบท่านนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรสะพานบุญผู้ยิ่งใหญ่มาประชุมด้วยตนตัวเองตะวานี่มาจัดสถานที่เกิงวันนะครับแล้วหลวงพ่อตะกี้ทางสื่อมวลชนนะครับผู้ติดตามหลวงพ่อได้แจ้งมาว่านะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ท่าตอนอารามหลวงนะครับหลวงพ่อมีเวลาถึง10 โมงเนอะฝ่ายเลขาฝ่ายพิธีการถึงพระสงฆ์ถึงคารวะช่วยประสานงานเรื่องเวลาที่หลวงพ่อได้แจ้งมาว่าหลวงพ่อถึงเวลาแค่10 โมงและจะเดินทางเข้าเชียงใหม่ตามกิจนิมนต์ดังนั้นท่านอาจารย์ท่านพระครูวัดดอนชื่นก็ประสานกันเรื่องเวลาเลยนะครับตอนนี้ผมคิดว่านิ่งแล้วนะนิ่งแล้วแต่ว่ายังมาถึง9 โมงเตื้อเอาไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าท่านนายกอบจจะบอกว่าเอาเลยเนี่ยนะครับเนาะนะครับเริ่มเลยเนี่ยเขาจะได้แจ้งนะครับอายุวันโนสุขังบาลังเด้อสาธุสาธุสาธุพี่น้องที่เคารพหลายท่านบอกว่าอยู่ตังบนนี่พอโอ้ยมันยังไม่ที่เรามาเอาใจอันพระเทนเน้นน้อยครูบาอาจารย์พระสังฆาธิการพระครูนะครับหลายรูปเหลืองอลามพร้อมกับต้นเงินต้นที่ตั้งไว้พี่น้องคณะศรัทธาใส่ชุดขาวมาเป็นนับหมื่นคนเป็นที่ละเมาเอาใจยิ่งแล้วนะครับเป็นบุญเป็นกุศลพี่น้องเนอเฮาสบายใจทำบุญแล้วสบายใจมาช่วยงานแล้วสบายใจยิ้มแย้มแจ่มใสได้บุญได้กุศลนะครับใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสอิ่มนี่เพราะว่าอิ่มบุญนะอิ่มบุญนิมนต์ท่านพระครูสมนสักหน่อยละตั้งแต่เจ้าละนิมนต์นะไหนท่านพระครูไปไหนที่ใส่บาตรด้านหน้านี่เขาหยุดก่อนที่ตั้งปูนนี่เอาเต็มที่บางคนเตรียมมา500วน2 รอบได้รอบเดียวอีแม่บอกเอาแล้วคนสุดท้ายอีแม่หอมหมดว่ะลูกล่าขัวหอมอนุโมทนานะครับกับครอบครัวพ่อบุญทรงแม่หลวงบุญนำนะครับนินแก้ววงนะครับอ่านพิสุมาเนอนะครับแม่อายเชียงใหม่ปินที่วงนอ200 บาทอนุโมทนาเนอนะครับถ้าพระครูแหละพี่น้องที่เคารพครับในเวลานี้นะครับพระท่านอดีตนายกรัฐมนตรีพระท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ท่านได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับได้ยินเสียงกระซิบว่าท่านเดินทางมาถึงแล้วเดี๋ยวพอก่อนเนอยืนยันสกรรมก่อนแม่นก่อนวัดโอ้พระท่านนั่งที่นี่ละฮะโอ้โตดโคศกแต่ข้าน้อยสมควรตายวัดศรีแดนเมืองบำรุงค่าน้ำค่าไฟเนอะ
นิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับที่รับกราบนิมนต์ท่านอาจารย์วันใหม่ท่านอาจารย์พระครูมนัสสุทธิกรนิมนต์นั่งเลย พี่น้องที่เคารพครับ เพื่อกำลังใจกับประธานในพิธี เพื่อฮือกำลังใจสะพานบุญผู้ยิ่งใหญ่ ประธานในพิธีวันนี้ได้รับเกียรติจากพระท่านนายกรัฐมนตรีลำดับที่26พระท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์และสะพานบุญผู้ยิ่งใหญ่อดีตสวเชียงใหม่ปัจจุบันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่พิชัยเลิศพงศ์อดิศรขอพี่น้องทุกท่านปรบมือฮือกำลังใจทั้งสองท่านเลยครับลุกยืนกันสักน้อย นี่แหละครับช่างภาพไปไหนช่างภาพเดี๋ยวๆนั่นนะครับนี่ช่างภาพไปไหนโอ้นี่บนโอ้สุดยอดผมเอาไม้ฮือแล้วเนอะนะพวกคุณเนอะพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับบัดนี้เราจะได้เริ่มในการประกอบพิธีทอดกฐินนะครับอันเป็นมหากฐินอันยิ่งใหญ่ขอพี่น้องได้สงบด้วยกายสงบด้วยวาจาและสงบด้วยใจนะครับเนอะขอนอบน้อมเอากุณพระแก้วเจ้าทั้ง3ประการอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณครูบาอาจารย์จงมาปกห่มรักษาศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านขณะนี้เวลา9 นาฬิกาเป็นเวลาที่เฮาท่านทั้งหลายจะได้พร้อมใจกันประกอบพิธีทำบุญทอดถวายมหากฐินจำนวน386 วัดณวัดม่อนฤาษีวันนี้วันที่26 พฤศจิกายน 2566 ขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดท่าตอนพระอารามหลวงประธานสงฆ์พร้อมกันนี้ขอกราบนิมนต์พระสงฆ์จำนวน9 รูปดังมีรายชื่อดังต่อไปนี้กราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูวิมลญาณประยุทธ์เจ้าคณะอำเภอสันกำแพงวัดร้องวัวแดงหลวงพ่อพระโกษาธุกิจจานันท์รักษาการเจ้าคณะอำเภอไดหล่อวัดพระธาตุดอยน้อยท่านพระครูสมเมธธรรมเสวีเจ้าวาดวัดปากตังสามัคคีม่อนฤาษีท่านพระครูธีระสุตพจน์วัดผาลาดอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านพระครูมนัสสุทธิกรวัดดอนจื้นท่านพระพงศกรธรรมธีโปวัดม่อนฤาษีท่านพระประดิษฐ์ท่านพระชัยวัฒน์นาคาเสโนวัดพระธาตุดอยน้อยกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ที่มีรายชื่อรายนามนี้ขึ้นสู่อาสน์สงฆ์ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านวันนี้ประธานในพิธีโดยพระท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีจะได้เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยบัดนี้ได้เวลาที่เฮาท่านทั้งหลายจะได้ประกอบพิธีแล้วทุกท่านตั้งอกตั้งใจท่านที่ทำบุญก็ทำไปพิธีก็ทำไปนะญาติโยมบางท่านก็กำลังมาถึงเนื่องจากว่าเดินทางไกลญาติโยมท่านทั้งหลายถ้าใกล้เวลาเพลเวลา10 โมงครึ่งก็ขอให้ญาติโยมที่มาตัวยพระสงฆ์ได้จัดแจงภัตตาหารนำอาหารมาถวายให้พระสงฆ์ในสถานที่แห่งนี้ได้เลยแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบแถมประการหนึ่งคณะที่เจ้าภาพจะเดินไปประเคนนั้นก็ขอให้แต่ละวัดเตรียมเก้าอี้ไว้ประมาณ2 ตั๋วเพื่อว่าจะให้เจ้าภาพต้นได้ไปยืนตรงหน้าเจ้าอาวาสแต่ละวัดเจ้าภาพเพิ่นก็จะเดินไปเสร็จเรียบร้อยเพิ่นก็จะยืนประคองผ้าไตรกล่าวคำถวายเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จะได้นำปัจจัยเพิ่มเติมไปถวาย
หลังจากนั้นเจ้าภาพก็จะได้นั่งเก้าอี้และหับปอนขอแจ้งทุกวัดได้รับทราบตามนี้ท่านสจ.สมบูรณ์บุญเรืองรายชื่อที่ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมขอตะกี้มาที่นี่ด่วนเลยนะครับท่านสจ.แอดท่านขึ้นมาหาผมด่วนแล้วครับรายชื่อที่เขียนตะกี้มีตังใดด่วนเลยครับท่านสจ.แอดขึ้นมาหาผมที่ตังบนนิดหน่อยรายชื่อที่ขอไว้ตะกี้สจ.แอดไปไหนมาเพ่รายชื่อเพ่รอเดี๋ยวถ้าแหมสักกรรมจะให้เวลาแถมประมาณสัก5 นาทีเนอะญาติโยมที่จะทำบุญแถวหน้าที่บริเวณหน้าศาลาก็ขอให้ระงับเฉพาะแถวนี้แถวอื่นๆก็ทำไปเฉพาะแถวหน้านี่เนอะญาติโยมคณะกรรมการก็ดีพี่น้องศรัทธาเฮาช่วยได้บอกกล่าวให้นักศีลนักบุญที่เพิ่นจะมาทำบุญแห่มประมาณบ่เกิน10 นาทีแถวหน้านี้ขอให้ระงับก่อนเพื่อไปทำบุญแถวอื่นๆต่อไปมาก็เขาต้องถวายเวลาให้กับหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เนอะเพราะว่าหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อมีภารกิจขอเริ่มพิธี แต่ว่ารายชื่อที่ท่านได้ขอไปนั้นขอเวลาสัก5 นาทีนะครับเนอะขอเมตตาหลวงพ่อพระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดท่าตอนพระอารามหลวงหลวงพ่อมีภารกิจนะครับซึ่งขาดมาได้จะออกจากที่นี่ประมาณ10 โมงนะครับดังนั้นพิธีการทั้งหลายแถม5 นาทีจะเริ่มแล้วนะครับเนอะแถวตั้งหน้านี่หยุดแล้วนอนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่อบจ.เนอะนะครับแถวหลังนี่บ่เป็นอย่างแถวหน้านี่ขอกำนะครับที่จะหยอดสตังค์นะตะวานะครับพระนาท่านสมชายพงศวัตรไปที่ตำบลหัวมุงเป็นประธานในพิธีงานพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์ก็ไป3 รอบเจ้ารอบบ่ายรอบค่ำแต่พระนาท่านสมชายฝ่ายคารวาสไปเป็นประธานพระราชทานเพลิงศพฝ่ายพระราชทานวันนี้ท่านมาที่นี่เนี่ยนี่คือตัวแทนของพี่น้องประชาชนท่านเป็นอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับและอดีตนายกรัฐมนตรีลำดับที่26ที่พี่น้องหูจักดีหลายท่านบอกว่าท่านสมชายนั้นคนใต้แต่อู้เมืองเนี่ยเก่งกว่าอู้ใต้แถวมอบเดียวนี่นะครับภาษากลางภาษาใต้วันนี้ท่านให้เกียรติมาแต่หลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์หลวงพ่อท่านมีภารกิจแต่ท่านบอกว่าขอเวลาหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อจะต้องไปถึงที่จังหวัดเชียงใหม่11 โมงดังนั้นขอเวลาหลวงพ่อคือคนขับรถได้ขับอย่างสบายท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านบอกว่าขอถวายเวลาหลวงพ่อดังนั้นฝ่ายเลขาประสานงานกับท่านนายกอบจ.เรื่องรายชื่อนะครับอย่างเร่งด่วนนะผมเร่งฝ่ายเลขานะครับไม่ได้เร่งนายกนะ พี่น้องท่านผู้ฟังที่อยู่ต่างบ้านนะครับวันนี้เราถ่ายทอดคลื่นสถานีวิทยุไป9 สถานีประเดี๋ยวนี้น่าจะเป็น10 กว่าสถานีแล้วครับผ่านไปยังภาคเหนือทั้งหมดเลยนะครับเป็นคลื่นเครือข่ายของท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมพอคลื่นของวัดปากทางเจริญซึ่งท่านเมตตานะครับส่งสัญญาณถ่ายทอดสดไปดังนั้นพี่น้องที่มาร่วมทำบุญวันนี้พี่น้องที่อยู่ต่างบ้านท่านก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันถ้าหากว่าเพิ่นเริ่มพิธีท่านก็ยกมือสาธุการประกอบพิธีจะได้ท่านก็อู้ไปแบบนั้นนะครับวันนี้ขออนุญาตอู้ภาษาพื้นเมืองเนอะ
นะครับหลายท่านหลายคนมาจากภาคกลางถ้าผมภาษากลางไปเดี๋ยวมันจะปลาแรดนะ เดี๋ยวมันจะปลาแรดหลายท่านหลายคนนะครับเลิกตอนนี้เข้าที่แล้วนะครับเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับสจ.แอดท่านรองประธานสภาขอรายชื่อด่วนเลยครับมาแล้วยังท่านสจ.แอดบุญยังนะกำลังถ่ายรูปกับผู้ที่มีน้ำจิตน้ำใจผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเดี๋ยวสักคำหนึ่งเด้อนะสองแอดไม่ไหนรายชื่อมายังเหรอฮะรอหลวงพ่อมาได้แล้วนะหลวงพ่อเวลาหลวงพ่อมาได้ละมาเป็นอย่างเอามาเถอะเอาตามนั้นละนะครับเอาคนอื่นใส่แทนเอาที่มีรายชื่อหรือว่ามีท่านที่มานั่งตรงเนี้ยนะครับไผ่ก็ได้ใส่เข้าไปเลยครับไม่ต้องรอละนะเพราะว่าหลวงพ่อท่านมีเวลาแค่นี้แหละครับต้องมันถวายเขาต้องถวายเวลาให้หลวงพ่อเนอะนะครับอาจจะให้หลวงพ่อมอบเวลาให้เขานะครับเนอะมาทีหลังมาเป็นอย่างนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาทีหลังเขาสามารถที่จะฮึประเคนต้นเงินอย่างเท่าไหร่ได้นะครับตอนนี้เขาเริ่มพิธีก่อนนะครับเชิญสจ.แอดเอารายชื่อมาเลยครับสจ.แอดเอารายชื่อมาเลยครับท่านพระครูเพชรธนวิกรมจะเริ่มประกอบพิธีแล้วนะครับอันที่ใส่บาตรไปเนี่ยนะครับกิ้งก้องก็ทำไปเตอะนะครับเพราะว่าตั้งใจมาแล้วแล้วบรรลบกวนตั้งในแต่ว่าปีปาดกองวงจังซอนี่ถ้าว่าเริ่มพิธีถ้าบรรลบตัวนี้มันก็ตึงบรรลบกวนจังซอก็ซอไว้เตอะนะครับชื่ออย่างกับหูจังซอนะผมมาตั้งแต่เจ้าก็ยังมาหันเตอะเพราะว่าผมไม่ได้ลงไปพอแต่หูว่าปีปาดกองวงนั้นมาจากโรงเรียนวังคำป้อมอาจารย์สุรพลพอเพิ่นเอามาแล้วก็ชุดฟ้อนทั้งหลายนะครับดังนั้นพี่น้องเฮานะครับตอนนี้เข้าที่เข้าทางเรียบร้อยเนอะนะครับหลวงพ่อท่านเป็นคนใจเย็นครับแต่ในครั้งนี้หลวงพ่อท่านเมตตาว่าบัดได้แล้วณบัดนี้ได้เวลาที่เฮาท่านทั้งหลายจะได้พร้อมใจกันประกอบพิธีทอดมหากฐิน386 วัดได้เวลาอันเป็นมงคลเวลาที่เหมาะสมทุกอย่างพร้อมแล้วพระสงฆ์พร้อมคณะเจ้าภาพพร้อมก้าวกับผมอาตมาภาพขออนุญาตทำหน้าที่ศาสนพิธีกรดำเนินพิธีการให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีขอเจริญพรเชิญพระท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเชิญท่านทั้งหลายตั้งอกตั้งใจประนมมือนี่มนต์ขยับมาครับคือเชื่อหาที่ย่อมสูงอันนี้อยู่นี่ต่อเพื่อต่อหลังจากท่านอดีตนายกรัฐมนตรีสมชายวงศ์สวัสดิ์ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเรียบร้อยแล้วเจริญพรเชิญท่านได้ถวายเครื่องสักการะต่อประธานสงฆ์ถวายพระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ขอเจริญพรแนะนำเดี๋ยวต่อไปว่าตามเอาท่านเลยเนาะกี่คนว่าตามเนี้ยเนาะมาเถอะขอเจริญพรเชิญท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศร
ได้จุดเทียนสัตพันธ์เล่มที่หนึ่งขอเจริญพรท่านพิชัยเลิศพงษ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้จุดเทียนสัตพันธ์เล่มที่หนึ่งและถวายเครื่องสักการะหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์ขอเจริญพรเชิญนางวาสนาบุญธรรมช่วยนายอำเภอไดหล่อได้จุดเทียนสัตพันธ์เล่มที่สองและถวายเครื่องสักการะต่อประธานสงฆ์พระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปคุณนี่ไงวรเดชเจริญพรเชิญคุณวรเดชรุกขพันธ์บริษัทบีบียอนจำกัดได้จุดเทียนสัตพันธ์เล่มที่สามขอเจริญพรต่อไปขอเจริญพรพลตำรวจตรีพงศักดิ์เชื้อสมบูรณ์ได้จุดเทียนสัตพันธ์เล่มที่สี่ขอเจริญพรไปเอาสักการะอันงามๆมาสองอันเอาวนปิกมาหลังเต็มที่ห้าตังเพก็มีนะคุณสุชาติศิลป์ขอเจริญพรเชิญคุณสุชาติศิลรัตน์อดีตปลัดอดีตรองปลัดกระทรวงพาณิชย์ขอเจริญพรข้างกันสองเล่มนี่ก็มีนะใครหมดแล้วนะจิตทุกอย่างอดีตรองผู้ว่าลองนี่แหละขอเจริญพรท่านนาวินสินทุสะอาดรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ขอเจริญพรอันนี้อดีตผู้ว่าที่ปรึกษานายกองค์การอีกเล่มเดียวเนาะขอเจริญพรเชิญคุณสิทธิชัยจินดาหลวงอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงลำปางที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ขอเจริญพรหมดแล้วเนาะเดี๋ยวจะขอกระจายสตังค์เลยเนาะเดี๋ยวสักกรรมรอหลวงพ่อสมโภชเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะมาสมโภชขอเจริญพรเชิญนายพิชัยเลิศพงษ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้ประเคนขันศีลที่ประธานสงฆ์และตลปัดพัดรองขอเจริญพรตลปัดที่หลวงพ่อสาธุเบอร์หนึ่งอ่ะตนที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวกำเมืองบนว่าจ้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองเป็นมังกละเป็นมงคลได้ผู้รักผู้ใหญ่มาเยี่ยมสถานที่วัดม่อนฤาษีถือว่าเป็นมงคลอันยิ่งใหญ่เราจะได้ไหว้พระและสมาทานศีลหลังจากนั้นพระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่จะได้กล่าวสมโภชนียกถาอนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมต่อไปเชิญทุกท่านตั้งใจไหว้พระและสมาทานศีลพร้อมกันณบัดนี้อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภาคะวันตังอภิวาเทมิสวางคาโตภาคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมะยังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตุติยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสหปัญศีรานิยาจามะตาติยัมปิมายังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิตินาตานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาตินาตานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิจาเมสุมิสาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิส
สาวาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ สุราเมรยมัจจปมาตฐานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาตฐานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ มานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุสาธุสาธุ ก่อนที่พระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์จะได้กล่าวสัมโมทนียกถาอนุโมทนากับเจ้าภาพขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์รักษาการเจ้าคณะอำเภอไดลอได้ถวายเครื่องสักการะต่อหลวงพ่อประธานสงฆ์ขอกราบนิมนต์ครับพร้อมกันนี้ขอกราบนิมนต์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเจ้าอาวาสวัดม่อนฤาษีถวายเครื่องสักการะต่อพระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์ประธานสงฆ์ขอกราบนิมนต์ครับลำดับต่อไปเชิญญาติโยมทุกท่านได้รับฟังสัมโมทนียกถาจากหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดท่าตอนพระอารามหลวงขอกราบนิมนต์ครับ โมทนาสาธุกับปอออกแม่ออกโดยเฉพาะงานนี้โอ้ผมเพิ่งได้มาเจอนะกฐิน300 วัดเนี่ยในชีวิตมาวันเนี้ยนายกเจอหลายครั้งแล้วบ่ได้มา ท่านทั้งหลายหลวงพ่อมาหันวัดมาหันคนได้คำเดียวว่าปีติมีปีติบุญใหญ่อย่างนี้ท่านทั้งหลายหายากปีหนึ่งมันเคยทำมาเคยเนี่ย300 กว่าวัดเกือบ400 วัดโดยเฉพาะงานนี้ก็ประธานใหญ่อดีตรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อันนี้ใบบูจักก็เสียหายเนอะคนนี้ใจบุญใจกว้างดูแลผู้คนมามากมายโดยเฉพาะคนเชียงใหม่ท่านทั้งหลายที่ลืมมาได้วันนี้ก็คือพระเอก คุณวิจัยเลิศพงษ์อดิศรอันนี้ลืมมาได้นี่หัวใจเมานะเปิ้ลเป็นคนผู้แท้ท่านทั้งหลายเข้าวัดนี่ขอบอกมาอย่างเดียวไปตัวบ่มีเว้นว่าเสาร์อาทิตย์ขออย่างเดียวบอกท่านทั้งหลายสมัยนี้เกือบหมดแล้วเนอะไม่ใช่หาเสียงนะแห่งปีปลายนี่นะท่านทั้งหลายมัวเอาถ้าหากว่าพี่ใจอยู่ในใจท่านทั้งหลายก็ต้องมาบริหารบริการคือความอุปถัมภ์ค้ำชูในชาติศาสนาและความมั่นคงของประเทศซึ่งมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นที่พึ่งที่พิงท่านทั้งหลายคุณวิจัยนี่มาเอียงไปทางใดเสมอต้นเสมอปลายในการทำงานของผู้วิจัยนั้นบ่เอียงซ้ายบ่เอียงขวาไม่ใช่โชว์นะไม่ใช่อวดวันนี้ความจริง ความจริง
ไปหาเสียงก็ไปนอนวัด วัดหลวงพ่อนี่โดยเฉพาะวัดร่องบัวแดงนี่ประจำบวชอยู่ในพระพุทธศาสนา และมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณโอ้หลวงพ่อมาย่อก็จำเป็นต้องย่อนี่นะมันมีโอกาสจะต้องย่อกันแล้วท่านทั้งหลายโดยเฉพาะวัดที่บ่มีโอกาสรับกฐินก็มารับกฐินวันนี้ตั้ง300 กว่าวัดมันเป็นโอกาสของคุณพิชัยที่จะได้ทำบุญใหญ่เขาเรียกว่าทำบุญใหญ่เลยนะเรื่องกฐินเนี่ยปีใดมีครั้งเดียวเงินไม่ใช่10,000 20,000 100,000 200,000มันเป็นล้านนะ300 กว่าวัดเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยจีบคุณพิจัยว่าโอ้น่าจะได้อยู่นะ10,000 20,000 30,000นี่อยู่ที่หมู่เฮาช่วยกันหอมช่วยกันบริจาคท่านทั้งหลายเป็นโอกาสที่หมู่เฮาจะได้มาร่วมบุญร่วมกุศลร่วมกับคุณพิจัยเนอะโดยเฉพาะตู้หลวงชื่อว่าพระครูเบศสุเบธรรมครูเบธรรมวิหารบ่เหมือนที่อื่นเนอะบอกว่าประยุกต์ในสมัยใหม่รับคนได้เป็นหมื่นไปหาที่ไหนเพื่อนก็เลือกวัดได้จับกับเหตุกับการหลวงพ่อเจ้ารักษาการเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อมอบที่จะสร้างพุทธมณฑลกำลังขอราชพัสดุอยู่นะกำลังจีบต้องคนต้องเอาใจช่วย190 ไร่ท่านทั้งหลายนี่อาจารย์พระครูสุเมธธรรมเนาะมีคู่แข่งกันเลย จะมีคู่แข่งเลยนี่รักษาการเจ้าอำเภอสร้างพุทธมณฑลเนี่ยมีคู่แข่งเลยอันนั้น190 ไร่อันนี้40 ไร่ท่านทั้งหลายเหมาะสมที่สุดในการที่จะมาเปิ่งปิงกับตู้หลวงวัดมอดฤาษีโมทนาสาธุกับการกับงานทั้งหลายที่เกิดขึ้นในวันนี้บุญหลายบุญนักคือท่านทั้งหลายได้อธิษฐานในใจว่าวันหนึ่งที่ท่านได้มาที่นี่ครั้งหนึ่งที่ท่านได้มาที่นี่คืออยู่ในใจท่านไปตลอดจนตายนั่นนึกแต่วันเนี้ยว่าได้มาทอดกฐิน300 กว่าวัดบ่มีที่ไหนภัยบ่มาเนี่ยเสียใจพูดได้คำเดียวว่าเสียใจท่านทั้งหลายอาตมาภาพในฐานะที่เป็นเจ้าคณะจังหวัดก็เพิ่งได้มาเมื่อกี่เดือนนี้เองต่างคนต่างตั้งใจและก็ได้มาร่วมกฐินใหญ่ของนายกอบจโดยเฉพาะคุณพิชัยอดีตสวก้อง ที่เอาจักกันดีขอบุญกุศลใหญ่หลวงเป็นตบะเดชะป้องกันคือคุณพิชัยกับผู้คณะและคุณสมใจวงศ์สวัสดิ์ได้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยคิดอันใดในชีวิตที่ปรารถนาไว้ขอสมหวังสมความคิดทุกยิ่งทุกประการเตือนสาธุสาธุสาธุขอเจริญพรเชิญพระท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีและท่านพิชัยเลิศพงษ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้ถวายจตุปัจจัยถวายหลวงพ่อณเวลานี้ขอเจริญพรหลังจากท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ท่านอดีตนายกรัฐมนตรี
ได้ถวายหลวงพ่อเรียบร้อยแล้วเราท่านทั้งหลายก็จะได้รับพรจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อต่อไปเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้เข้าสู่พิธีการโดยปุณานมัคคณายกจะได้สุมาคตตาลและกล่าวคำถวายผ้ากฐินตามลำดับไปเจ้าหน้าที่ที่จะมีหน้าที่ทางด้านปัจจัยถวายพระก็เตรียมตอนนี้ได้เลยเนอะท่านประธานสภาเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายก็ขอเจริญพรได้ไปเตรียมปัจจัยถวายแต่ละวัดณเวลานี้ได้เลยแต่ละวัดครูบาอาจารย์ก็เอาดอกที่ประดับผ่านแว่นฟ้าลงก่อนนะครับแล้วเจ้าภาพไปถึงก็เอาผ้าไตรยื่นให้เจ้าภาพนะครับแต่ละวัดนะครับเดี๋ยวสักกรรมนะครับเอาดอกตีครอบผ่านแว่นฟ้าลงมาก่อนนะครับทุกวัดนะครับเอาดอกตีครอบผ่านแว่นฟ้าลงมาก่อนแล้วเดี๋ยวเจ้าภาพไปยืนเทียบตรงหน้าก็เอาผ้าไตรยื่นให้เจ้าภาพประคองไว้นะครับตอนนี้ประธานในพิธีพระท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีและท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้ประเคนถวายทายทานแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดท่าตอนพระอารามหลวงหลังจากนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะได้ให้พรคือพรของเฮาทุกขั้นก็รับพรจากหลวงพ่อรูปเดียวก่อนที่เหลือนั้นครูบาอาจารย์ทั้งนั้นพระสงฆ์พิธี9รูปและพระสงฆ์อีก 1,930 รูปณที่นี่ก็จะได้ให้พรตามลำดับขณะที่เราทอดกฐินเสร็จเรียบร้อยแล้วเชิญประธานในพิธีและท่านนายกนั่งที่พักรับรองเดิมเตรียมตรวจน้ำหลวงพ่อจะได้ให้พรแล้วเราท่านทั้งหลายก็จะได้น้อมส่งหลวงพ่อมีศาสนกิจมากเนื่องจากวันนี้เป็นวันตกแต่งดาวันพวกจะเป็นวันลอยกระทงหลวงพ่อท่านมีศาสนกิจตะวากับวันค่ำวันนี้หลวงพ่อได้ปลีกเวลามาให้หมู่เฮาทั้งหลายก็ถือว่าเป็นความเมตตาอันยิ่งใหญ่ของพระเดชพระคุณทุกท่านรับพรพร้อมกันณบัดนี้ยะถาวาลิวาหาปูราปาริปูเรนติสากะลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิสิตังปฏิตังตุบังกิปะเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนละโสยตามณิโจติละโสยตาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาตนะสีลิสนิจังวุตาปัจจายโนจัตตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุหมดทุกข์หมดโศกหมดโลกหมดภัยแข็งแรงแข็งแรงมีสตางค์ใจกันคู่คนเนอสาธุสาธุสาธุน้อมกราบถวายความเคารพกราบขอบพระคุณในความเมตพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างสูงต่อไปนี้ปู่จารย์มัคคณายกจะได้สุมาควตารเชิญทุกท่านตั้งอกตั้งใจเนอะอาหังวันตามิอิตังโนสภาวะโตปุโชปกรณาวิเศษตนัง
วลาตะขีนายากาญะตัวเลวจีตัวเรมโนตัวเรเตนวาสันจิเตนวากายกรรมเมนวาวาจีกรรมเมนวามโนกรรมเมนวาอาติตาโตสังปัญจุปนาโตสังสปังโตสังกมันตุโนสาตุโอกาสะคาเดสัพพเยืองอันเป็นเครื่องของตานสหบริวารตานตั้งหลายมุนหมู่อนนำมาตั้งอยู่ไว้นานาอันมหามูราสธาผู้ค้าตั้งหลายก็ได้สนงคงควายหามาด้วยจอบอันประกอบด้วยกองธรรมเพื่อจักน้อมนำย่อยื่นด้วยใจชื่นเจยบานยามเมื่อแห้งดาตานี่เราหลอนว่าจุมลูกเต้ายิงใจได้ปมาตะคำกายย่างง่ายบ่ตันได้ยกค่ายคดนี้ก็กลัวเป็นกรรมบ่ดีติดแปดหรือได้กล่าวกำเควดออกปากเป็นกรรมพิษจากกองธรรมปูค้าก็กลัวเป็นโตสกรรมอันใหญ่หรือหมู่ลูกหลานหันใส่ของตาลก็ปากันปาปานบ่อผ่อนได้กินก่อนตาลลุนบ่อตาลได้ปั่นเป็นปูนบิดแบ่งหรือได้เย็ดแข้งเตี้ยวกายหรือน้ำมูกน้ำลายตกสายตั้งเส้นผมน้อยใหญ่มุนมีถ้วยจ้อนขาสีบ่อสะอาดได้ปัดกวาดลืมลงบ่ใจเจตนาจงแต่เราผู้ค้าก็กลัวเป็นบาปเศร้าตัวมาบัดนี้นาศรัทธาผู้ค้าตั้งหลายก็ได้สนงคงควายตกแต่งยังของปิมแปงนำมามีตั้งน้ำสุกันโทตากาอันหอมหืนน้อมนำมายื่นยอถวายด้วยใจภายจื่นจอยผู้ข้าน้อยก็ขอสุมายังสัปปะของนานาตาลขอเมตตาบ้านภายโพดได้ห้ามอย่างทุกโทษตั้งหลายหือได้กลับกลายเป็นอาโหสิกรรมขออย่าได้เป็นนิวรณ์ธรรมไปนาแก่ศรัทธาผู้ค้าตั้งหลายตั้งยิ่งใจใหญ่น้อยขอเป็นบุญจองห้วยอันประเสริฐนำเมื่อเกิดเมืองสวรรค์เตียงแต่ดีลีแด่เตนะโมวิสุทังสปาวัตโธปุจูปกรณาวิเศษตนังตีลพตังกายเยนะวาจามานาสาตุสีนังสปังโตสังขมันตุโนกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์พระสงฆ์แต่ละวัดจำนวน386วัดคณะกรรมการแต่ละวัดเตรียมเก้าอี้ไว้1ตัวแล้วก็เอาวางติดตรงหน้าโต๊ะนะครับ ส่วนในศาลาแถวหน้านี่บ่ต้องมีเก้าอี้นะครับที่อื่นๆก็เตรียมเก้าอี้ไว้นะครับบัดนี้เอาตั้งหลายจะได้กล่าวคำถวายผ้ากฐินญาติโยมแถวหลังจากท่านนายกไปนี่ขอเจริญพรลุกแล้วก็ไปประจำที่แต่ละวัดเลยขอเจริญพรเว้นแถวหน้าเดี๋ยวท่านนายกกับท่านประธานท่านอดีตนายกสมชายท่านก็จะอยู่แถวหน้าทั้งหมดผู้บริหารทั้งหมดท่านรองนายกที่ปรึกษาอยู่แถวหน้าทั้งหมดที่เหลือญาติโยมเจ้าหน้าที่กัลยาณมิตรเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เจริญพรลุกเลยทุกท่านแล้วก็ไปยืนตรงชื่อวัดแต่ละวัดเลยวัดละ1 คนครูบาอาจารย์นิมนต์เอาผ้าไตรยื่นให้โยมเลยนะครับพร้อมปัจจัยเอาวางบนผ้าไตรนะครับศรัทธาลุกเลยเนอะคนทั้งหลายญาติโยมก็เพื่อเป็นการได้บริหารเวลาญาติโยมที่ทำบุญก็ทำไป
ตอนนี้เกียมเก้าอี้ก่อนเนอะเกียมเก้าอี้ไว้เก้าอี้แต่ละวัดเอาวางไว้ตรงหน้าตรงข้ามกับโต๊ะเว้นเฉพาะแถวหน้าในศาลานี่แถวหน้านี้เพิ่นจะยืนแล้วกล่าวคำถวายกล่าวคำบ่ายเสร็จแล้วเพิ่นก็จะไปนั่งเก้าอี้ที่เดิมแต่วัดอื่นๆเตรียมเก้าอี้ไว้1 ตัวเพราะว่าตัวแทนเจ้าภาพเปิ้นกล่าวถวายเสร็จเปิ้นก็จะนั่งฮับปอนณตรงนั้นอันนี้แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบญาติโยมทั้งหลายก็เกียมเนอะเกียมสถานที่ท่านนายกพิชัยเลิศพงศ์อดิศรท่านบอกว่าขอเวลาอีก5 นาทีช่วงเวลาที่รอ5 นาทีนี้เพื่อเป็นการบังเฮิรได้เสียเวลาเอาตั้งหลายมาปฏิบัติโดยการเจริญบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพร้อมกันสัก9 จบเพื่อสวดจบก็คงจะพอดีกับเวลานิมนต์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเจ้าวาดวัดม่อนฤาษีได้นำศรัทธาญาติโยมเฮาเจริญพุทธมนต์บทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณจนกว่าได้เวลาขอกราบนิมนต์ครับศรัทธาทั้งหลายมองดูพุทธรูปเนอะ พอใจซื่อถึงพุทธเจ้าขอพระเจ้าเป็นที่จ้างที่เปิ่งฉับพันนลังสียานุภาเวนะเหมือนพระองค์แผ่รัศมีมาอย่างพวกเขาทั้งหลายพอพุทธรูปประตัวมืนตาก็หันรับตาก็หันใจซื่อถึงพุทธเจ้าบนเนออิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันเทวมนุนสานังพุทโธภควาติสวากาโตภควตาสันติติโกลิหิปัสสิโกโอปัญญิโกตังเวทิตาโอเวนโยเอติสุปฏิปันโนภควโตกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุกกะลาเอสะภควโตโกอาหุนายโยปาหุนายโยนายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุณเกตังโลกัสสะศรัทธาสวดด้วยกันเนอสวดดังๆปากก็ว่าประโดยใจก็น้อมนึกพุทธนิมิตขึ้นมาในใจเนอสื่อถึงพุทธเจ้าขอพุทธเจ้าเป็นที่จังที่เปิ่งที่ระลึกที่ยึดที่เหนียวแห่งจิตแห่งใจเฮาอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวนจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมอันตาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติสวากาโตภควตาอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจัตเวทิตาโพเวนโยเอติสุปฏิปันโนภควโตอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโต
ยติทางจัตตาริปุริสายุกานิอัตถปุริสปุกกาลาเอสะปะกวะโตกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักกินายโยอัญชลีอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันวามนุนสานังพุทโธภควาติสวากาโตภควตาธัมโมติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปันเวทิตาโพวินโยเอติสุปฏิปันโนภควโตอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสายุกานิปุริสปุกกาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยทักกินายโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสติติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษสาพุทโธภควาติสวากาโตภควตาธัมโมสันติติโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินเอติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตโคยายปฏิปันโนสามีจิปฏิปันโนภควโตยติทางจัตตาริปุริสายุกานิอัตตปุริสปุกกาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยทักกินายโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลสาติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสารติสันเทวมนุษสานังพุทโธภควาติสวากาโตภควตาสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจัตเวทิตาโพวินโยเอติสุปฏิปันโนภควโตอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสายุนิอัตตปุริสปุกกาลาเอสะภะคะวะโตกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยกินายโยอัญชลีการณิโยอนุตตรัง
เกตังโลกัสสะติติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรสารติสัทธาเทวมนุนสานังพุทโธภควาติสวากาโตภควตาสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกเวทิตาโพเวนโยเอติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสายุกานิอัตตปุริสปุงเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสะทำจบหนึ่งเนาะศรัทธาทั้งหลายพอพุทธรูปไปเนอะเป็นพุทธนิมิตขึ้นมาในใจมืนตาก็หันรับตาก็หันนึกพุทธนิมิตขึ้นมาในใจใจซื่อถึงพุทธเจ้าบนเนอขอพระพุทธองค์เป็นที่จังที่เปิ้งที่ระลึกที่ยึดที่เหนียวแห่งจิตแห่งใจเฮามีที่เปิ้งจุ่มใจอึกนึกอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมวมนุนนังพุทโธภคะวาติสวากาโตภควตาธัมโมติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปันเวทิตาโพเวนโยเอติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสาอัตตปุริสปุกกาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสะติสาธุสาธุสาธุท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเจ้าวาดวัดม่อนฤาษีได้นำหมู่เฮาท่านทั้งหลายได้เจริญพุทธมนต์พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเป็นที่เรียบร้อยก่อนที่จะได้กล่าวคำถวายผ้ากฐินขอเจริญพรเชิญพระท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีได้กล่าวอนุโมทนาทักทายต่อศรัทธาประชาชนขอเจริญพรจากนั้นก็เป็นท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรต่อไปขอเจริญพรขอเชิญทุกท่านให้เสียงปรบมือต้อนรับท่านอดีตนายกรัฐมนตรีครับขอนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ สวัสดีครับท่านพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่แล้วก็ชาวไทยทุกท่านนะครับวันนี้ที่ได้มีจิตเป็นกุศลร่วมกันมาทอดมหากฐินซึ่งท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นประธานแล้วก็เป็นผู้ดำเนินการในการจัดการทอดกฐินครั้งนี้
เพราะเป็นประเพณีแล้วก็เป็นความตั้งใจของพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับว่าปีหนึ่งเมื่อออกพรรษาจะมีการทอดกฐินแล้วก็จะได้บุญได้กุศลเป็นมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวแต่ว่าปีนี้มีวัดเนื่องจากวัดที่เชียงใหม่มีจำนวนมากนะครับก็มีวัดที่ยังไม่มีเจ้าภาพมาจองในการทอดกฐินท่านนายกก็เลยได้เป็นผู้ตัวตั้งตัวตีนะพูดภาษาชาวบ้านเราก็คือเป็นเก้านะครับ นะไม่ใช่เก้าเป็นที่เป็นโรคนะฮะเป็นผู้นำในการที่นำกฐินนะโดยความเสียสละบริจาคของทุกท่านมาทอดที่วัดนี้ซึ่งเป็นศูนย์กลางของทุกท่านของจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมก็นะครับเชิญจากท่านว่ามาร่วมกันถ้าท่านจะให้ผมเป็นประธานในการทอดผมบอกมาได้ผมเป็นแขกนะแล้วก็ร่วมทำบุญเพราะว่าท่านเป็นนายกอบจเชียงใหม่ดูแลพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ครับบอกว่าทุกข์บอกว่าสุขนะครับก็เพิ่นก็ร่วมรับรู้รับชอบกับเราเพราะฉะนั้นเมื่อเพิ่นเป็นประธานก็ขอเพิ่นได้เป็นผู้นำในการดำเนินการไม่ใช่ปีนี้ปีเดียวนะครับได้ยินว่าเพิ่นญาทุกๆปีที่ผ่านมาก็ญาอยู่ไปเว้นตอนที่เป็นโควิดเนาะ แล้วก็ที่มาทอดใหม่ก็ในนามของนายกอบจแล้วก็ในนามของผู้มีจิตศรัทธาทั้งหมดนะผมก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ในร่วมบุญร่วมกุศลกันมั่นใจว่าบุญกุศลในครั้งนี้จะย่าให้หมู่เราทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการแล้วก็อยู่พัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ไปร่วมกันขอบคุณทุกท่านทุกท่านครับขอบคุณครับพี่น้องที่เคารพปรบมือดังๆกำลังใจกับพระท่านนายกสมชายและบัดนี้สะพานบุญผู้ยิ่งใหญ่ที่ทอดถวายกฐินในครั้งนี้เป็นนักบุญผู้ยิ่งใหญ่เป็นนายกอบจขวัญใจประชาชนปรบมือต้อนรับนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระทั้ง371วัดนะครับกราบเรียนท่านพระท่านนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับพุทธศาสนิกชนนะครับทุกท่านที่มาร่วมทำบุญกฐินตกค้างนะครับ371วัดนะครับวันนี้นะครับผมรู้สึกมีความปลาปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่หมู่เฮาได้มาร่วมทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ประจำปีนะครับก็คือทำบุญมหากฐินตกค้างนะครับสำหรับที่ไปที่มาของการทำบุญกฐินตกค้างนะครับก็คือเชียงใหม่นะครับมีวัดทั้งหมดประมาณ 1,500 กว่าวัดนะครับบางวัดนะครับ10 กว่าปีบ่มีโอกาสที่ได้รับกฐินนะครับเพราะมีเจ้าภาพนะครับแล้วก็ผมนะครับในสมัยช่วงที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดเชียงใหม่ที่มาจากการเลือกตั้งนะครับก็ได้เริ่มทำมาตั้งแต่ปีประมาณ2552นะครับที่วัดป่าเจริญธรรมที่สัปตองแล้วก็ตอนหลังช่วงหลังนะครับก็มาทำที่วัดม่อนฤาษีมาตลอดนะครับปีนี้เราทำบุญมหากฐินสามัคคีนะครับเป็นปีที่11นะครับปีที่แล้วเราทำเป็นปีที่10มีวัดที่มาร่วมรับกฐินนะครับประมาณ300วัดปีนี้171วัดนะครับก็ได้รับการทำบุญร่วมจากพรรคพวกผมนะครับหลายๆคนหลายฝ่ายผมในฐานะที่เป็นสะพานบุญนะครับได้บอกบุญให้ทุกท่านแต่ละคนแต่ละท่านนะครับมาช่วยกันนะครับมาทำบุญร่วมกันและปีนี้นะครับได้รับปัจจัยนะครับประมาณเกือบ12 ล้านบาทนะครับประมาณ12 ล้านบาทนะครับที่มาเอามาร่วมทำบุญกันในครั้งนี้นะครับปีนี้นะครับผมเป็นประธานได้นะครับเพราะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับแล้วก็ยังมีการเลือกตั้งเตื้อ
ปีหน้านี่คือผมคงบ่สามารถจะมาเป็นประธานเป็นสะพานบุญได้นะครับก็ต้องขอเนื่องจากจะมีการเลือกตั้งนะครับจะมีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดใหม่นะครับซึ่งผมจะครบวาระในวันที่20 ธันวาตามกฎหมายนะครับตามกกตตามระเบียบของคณะกรรมการเลือกตั้งเนี่ยบ่สามารถเป็นประธานเป็นสะพานบุญได้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตนะครับพระท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์นะครับมาเป็นสะพานบุญแทนผมนะครับขออนุญาตปีหน้าขอท่านนายกสมชายเป็นประธานแทนนะครับแล้วก็เป็นสะพานบุญผมสามารถที่จะทำได้เพราะกฎหมายห้ามนะครับเพราะว่าปีหน้าผมจะต้องลงปี2568จะต้องลงสมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งครั้งหนึ่งนะครับก็ในการทำบุญในวันนี้นะครับผมก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับจงดลบันดาลให้ทุกท่านทุกคนนะครับที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้และขอให้คนเชียงใหม่นะครับมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้ความสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับขอบคุณครับ พี่น้องที่เคารพสาธุการดังๆ3 ครั้งคือกำลังใจกับนายกวิชัยเลิศพงษ์อดิศรสาธุสาธุสาธุ เราท่านทั้งหลายจะได้พร้อมใจกันประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคีเชิญแขกผู้มีเกียรติแถวหน้าเจริญพรลุกขึ้นแล้วก็มายืนเทียบตรงหน้าโต๊ะของพระสงฆ์แต่ละวัดขอเจริญพรแล้วท่านพิชัยเลิศพงษ์อดิศรท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จะได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ทุกคนบอกว่าจะเป็นสจ.บอกว่าจะเป็นท่านนายกอบต.เทศบาลเจริญพรไปยืนที่แต่ละวัดเลยตอนนี้ทุกท่านที่อยู่ในศาลานี้ขอเจริญพรเลยเป็นเจ้าภาพร่วมกันหมดขอเจริญพรเลยยืนไปประจำโต๊ะแถวหน้านี้ก็จะเป็นท่านประธานในพิธีผู้บริหารท่านรองนายกท่านปลัดสำนักต่างๆสำนักโยธาสำนักช่างสำนักการศึกษาก็ขอเจริญพรท่านนายกบุญธรรมบุญหมื่นได้บริหารจัดการเรื่องคนตอนนี้คือเวลา10 นาทีคุณหมอครับภริยาของท่านนายกอบจเอาที่เก้าอี้แรกเลยนะครับถัดไป1 2มันเรียงเลยนะหันหน้าก็หาพระสงฆ์ครับหันหน้าก็หาพระสงฆ์ว่าเขาจะต้องประเคนครับคุณหมอนั่งมาเรียงตามลำดับเลยครับท่านที่เป็นผู้รักผู้ใหญ่ตรงนี้ครับนะนั่งก่อนนะครับนั่งก่อนเดี๋ยวท่านนายกเพิ่นจะนั่งเก้าอี้ก่อนแล้วเขาก็ลุกยืนครับผมจะรู้ว่าเต็มนะฮะตรงนี้คัน2 เก้าอี้ฮะน่าใส่นั่งเลยฮะนั่งเลยท่านหัวหน้าส่วนผู้รักผู้ใหญ่ที่มาร่วมทำบุญเป็นสะพานบุญเชิญครับด้านนี้เลยครับท่านปลัดครับเชิญครับเดี๋ยวก็ลุกยืนครับก่อนที่คำถวายตอนนี้พอคนก่อนครับแต่ละวัดครับสุมานะครับผมจัดเวลาสักน้อยหนึ่งสัก2-3 นาทีครับท่านท่านหัวหน้าส่วนของอบจเขามายืนประจำที่ก็ได้ครับนะให้มันครบนะครับให้มันครบต่อหน้าพระสงฆ์นะครับพอต้นเป็นหลักครับต้นเงินนะฮะต้นเงินนะพอต้นเงินเป็นหลักถ้าเรียบร้อยแล้วท่านพี่ชัยเลิศพงษ์อดิศรจะได้กล่าวคำถวายผ้าพระกฐินครับเข้า2ก็ได้ครับนะมาเป็นคู่เนี่ยมาเป็นคู่ถ้าสมมุติว่าคู่ภริยาสามีภริยาท่านก็ยืนเป็นคู่ก็ได้ครับเรียบร้อยนะครับนอครับกราบเป็นเชิญท่านนายกครับนะครับลุกยืนขึ้นหันหน้ามาทางพระพุทธรูปคุณหมอครับหันที่บอกครบเดี๋ยวรอสักครู่นะโยมนะญาติโยมวัดอื่นๆโยมหยอดเหรียญตัดไหนเฮ้ยยืนตัดท่านเลยตอนนี้ยุดก่อนนะโยมนะโยมยุดการหยอดเหรียญก่อนโยมที่หยอดเหรียญอยู่วัดต่างๆหยอดตรงวัดไหนยืนตรงนั้นยืนซื่อวัดนั้นเลยโยมเป็นเจ้าภาพด้วยกันเลยตอนนี้ยุดการหยอดเหรียญก่อนโยมยืนอยู่วัดไหนยืนจุดนั้นยุดจุดนั้นแล้วก็นิมนต์พระสงฆ์คณะกรรมการแต่ละวัดเอาผ้าไตรยื่นให้โยมที่อยู่ตรงหน้าเลยครับตอนนี้เลยครับพร้อมกับปัจจัยนะครับเจ้าหน้าที่อบจไปเช็คเตอร์
แบ่งกันคนละแถวละแถวเจ้าหน้าที่อบจศรัทธาที่ยอดเหรียญอยู่เป็นเจ้าภาพพร้อมกับท่านนายกนะท่านนายกเป็นคนของประชาชนต้องการให้ประชาชนเป็นเจ้าภาพร่วมกันทั้งหมดเลยตึงลูกเล็กเด็กแดงยิงใจเท่าแก่น้อยมาจากทั่วทุกสารทิศทุกอย่างพร้อมแล้วเนอะตั้งอกตั้งใจประคองผ้าไตรไว้ที่ข้อศอกญาติโยมเนอะตั้งปุ้นยังมีแต่น่ะโยมช่วยกันพอศรัทธาเอานั่งในนี้ลูกเลยโยมไปเป็นเจ้าภาพด้วยกันไผ่ลูกได้ลูกเลย ไปเป็นเจ้าภาพหายากนะได้ถือพระไตรเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตลูกเลยโยมลูกเลยช่วยกันจนเร็วใจลุกหมดเลยเนี่ยโมเฮานี่ตั้งในนี่ลูกเลยโยมครั้งหนึ่งในชีวิตนะมาให้มาดีมได้กรรมนะพระไตรกฐินนี่นะ ตอดกฐินเนี่ยโยมลูกเลยท่านนายกต้องการให้มีส่วนร่วมทั้งหมดมาเลยปอกก้าแม่ขายชลบอสมเจริญพรเลยลูกเลยโยมไปยืนปุ้นประจำแต่ละวัดเลย ถ้าวัดใดยังไม่มีเตื้อก็ขอให้เอากรรมการวัดนั้นเป็นคนถือเลยตอนนี้เลยเนอะวายาวัจกรแก่วัดล่ามวัดกรรมการวัดก็หลวงทำหน้าที่เลยตอนนี้เป็นอุบาสกเป็นอุบาสิกาแม่ยิงก็ได้เจริญพรเลยถ้าวัดใดยังไม่มีคนกำผ้าไตรเตื้อนิมนต์พระสงฆ์นะครับบอกให้กรรมการแก่วัดวายาวัจกรไปยืนตรงหน้าเลยครับถือผ้าไตรจะได้กล่าวคำถวายแล้วนะครับบัดนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วเชิญทุกท่านตั้งอกตั้งใจตั้งนะโมสามจบพร้อมกันและว่าตามท่านพิชัยเลิศพงษ์อนิสรณ์ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ที่ท่านตั้งใจถวายทานมหากฐินในปีนี้นะโมสามจบพร้อมกันเจริญพรเชิญนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังพันเตสัปปาริวารังสัปปาริวารังกาถินะจิวระทุสังกาถินะจิวระทุสังสังคัสสะสังคัสสะโอโนชยามะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตสังโฆสังโฆอิมังสัปปาริวารังสัปปาริวารังกาถินะทุสังกาถินะทุสังปฏิคันหาตุปฏิคันหาตุปฏิฆะเหตวาจะปฏิฆะเหตวาอิมินาทุเสนะอิมินาทุเสนะกาทินังอัทธรตุอัมหากังทีฆารตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวรกับทั้งบริวารนี้แก่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐินกับทั้งบริวารนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายท่านรับแล้วจงกรานกฐินด้วยผ้านี้เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทินแล้วก็
วัดกรมพุทธานุญาตให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปเพื่อจะกระทำเครื่องกฐินสาธารณกิจตามพระบรมพุทธานุญาตและมีคำท้าอาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธานุญาตสัมมาว่าพระภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุจริตมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแต่ประการมีบุคลิกเป็นต้นภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินสาธารณกิจตามพระตกลงพุทธานุญาตได้บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใดจงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปนั้นเถิด ผ้ากฐินทานกับพังผ้าอนิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ข้าพเจ้าพิจารณาแล้วเห็นสมควรแก่เจ้าอาวาสหรือพระภิกษุสงฆ์ทั้งปวงที่เห็นสมควรที่มาจากวัดต่างๆทั่วสารทิศ25 อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่จำนวน386 หัววัดอันตั้งไว้ณที่แห่งนี้และศรัทธาประชาชนทุกคนพระภิกษุใดผู้มีความสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินสาธารณกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์ถ้าเห็นสมควรแล้วไซจงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิดสาธุ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติจำนวน10 ท่านได้ขึ้นมาประเคนพระสงฆ์ชั้นบนนี้ก่อนตามรายชื่อที่ท่านบุญธรรมบุญมือนายกรัฐมนตรี
งศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านวรเดชรุกขพันธ์นะครับบริษัทวีบียอนนะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญคุณวิวัฒน์ไกรวิสุทธิกุลครับเจเร่นะครับคุณสิทธิชัยจินดาหลวงครับคุณวิภาวรรณวรพุทธิพงศ์ครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ทันตแพทย์หญิงธิตินันท์ตะวันวงศ์ครับหรือเลิศพงศ์อดิศรนะครับบางท่านบางคนคุณพัชราบริษัทสยามไวนารี่จำกัดครบหรือยังครับ10ท่านเหลิมพี่นันเหลิมพอแล้วครบหรือยัง10ทนท่านพลตำรวจตรีพงศักดิ์เชื้อสมบูรณ์ครับกราบเรียนเชิญครับเรียนเชิญคุณกิตติพัฒน์ศรีบุญปวนกราบเรียนเชิญครับครบยังครับได้มีปฏิกิริยามอบผู้อาจารย์อีกใช่ไหมครับอีก1สั่งใช่ไหมมอบผู้อาจารย์ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ท่านปลัดทัชพลอภิรติไมยเรียนเชิญครับท่านปฏิกิริยามอบพ่ออาจารย์ครับแต่สจ.บุญธรรมไม่ใช่พ่ออาจารย์นะครับคือพ่อหนานเฉลิมครับนี่มาแล้วกำลังมาแล้วเอาวางตัวหน้าพ่ออาจารย์หมดแล้วครับครบแล้วครับเอาวางตัวหน้าพ่ออาจารย์นี่นะท่านปลัดอบจ.พ่ออาจารย์มอบพ่ออาจารย์ปฏิกิริยามอบพ่ออาจารย์เนี่ยนั่นปลัดมาเนาะเมื่อทุกท่านได้ประเคนเรียบร้อยแล้วก็ไปนั่งที่พักรับรองเดิมนั่งที่พักรับรองเดิมเสร็จแล้วเราจะได้ถวายผ้ากฐินและบริวารเชิญทุกคนทุกท่านตอนนี้ได้ประเคนถวายพระสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ถวายผ้ากฐินและบริวารกฐินญาติโยมหลังจากที่ได้ถวายผ้ากฐินบริวารกฐินเสร็จสับก็จะได้รับพรจากพระสงฆ์ตามลำดับไปท่านนายกพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จะได้ถวายท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีในการบริหารเรื่องสถานที่จำนวน 200,000 บาทและเจริญพรเชิญพระหลวงอุทิศจาใจผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9ได้มารับเงินจากท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรท่านจะได้อนุโมทนาร่วมกันเชิญพระหลวงอุทิศจาใจขึ้นมารับนะครับเงินสนับสนุนในการจัดงาน 100,000 บาทจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่พระหลวงอุทิศเจิญไว้ๆเลยนะครับบ้านตัวแทนผู้จานครับแทนผู้จานครับอันนี้คือพระหลวงอุทิศครับเดี๋ยวท่านหันหน้ามันผู้จานอันนี้พระหลวงอุทิศจาใจท่านเพิ่นสนับสนุนนะครับในการดูแลพอกอยจัดสถานที่เวทีจั่งฟ้อนจั่งซอนะครับสถานที่ทั้งหลาย10 กว่าวันครับอันนี้มอบเด้อมอบปีหน้านี่มาได้ละเข้าการเลือกตั้ง เชิญทุกท่านได้ประเคน
บริวารกฐินเจริญพรจุดเดิมแถวหน้าจุดเดิมเจริญพรท่านอดีตท่านนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์และแขกผู้มีเกียรติคณะเจ้าภาพได้ประเคนผ้าไตรและบริวารกฐินณเวลานี้เลยขอเจริญพรทุกท่านศรัทธาที่อยู่ตรงหน้าแต่ละวัดลุกประเคนเลยเนอประเคนเลยประเคนผ้าไตรประเคนต้นบาทบริวารกฐินประเคนเสร็จแล้วครูบาอาจารย์เก็บปัจจัยเลยนะครับตอนนี้ยังไม่ให้เก็บนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เก็บยอมประเคนเลยเจริญพรลูกมาช่วยกันท่านมีส่วนร่วมประเคนเสร็จก็เก็บปัจจัยเลยนะครับโยมประเคนเรียบร้อยก็นิมนต์กรรมการเก็บปัจจัยใส่ย่ามพระคุณเจ้าเลยเนอะเกณฑ์เรียบร้อยช่วยกันเกณฑ์แล้วยังบ่าวอนุญาตให้เก็บอย่างเตือนเนอะปั่นปอนอีตังแล้วหมดก่อนนะครับแล้วช่วงบ่ายยังจะมีหยอดอยู่นะโยมจะมาหยอดเหรียญอยู่วัดใดติ่มฝั่งปีกอยู่ถึงบ่าย3นะครับอยู่ใกล้ๆนี่จะมีแต่ละวัดเพิ่นมาหยอดเหรียญอยู่นะครับเมื่อประเคนเรียบร้อยก็จะได้คือปอนปูจานก็จะได้อีตังหยาดน้ำตามลำดับไปท่านนายกบุญธรรมบุญหมื่นช่วยบริหารจัดการเวลาตอนนี้ก่อนประเคนแล้วครับปอนแล้วก็อีตังหยาดน้ำพี่น้องครับเตรียมน้ำยาเลยนะครับเนอะประเคนเรียบร้อยแล้วทุกหมู่ทุกมวลนะครับเนอะเมตตาท่านพระครูนะครับท่านเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงประธานสงฆ์คือปอนครับยะถาหยาดน้ำเนอะพี่น้องเนอะก่อนที่ท่านผู้ทรงเกียรติเจ้าภาพกฐินทุกท่านที่มีส่วนร่วมจะรับพรเชียงใหม่ได้มอบหมายให้หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงว่าก่อนให้พรขอได้เสริมบุญเสริมบารมีเสริมความดีให้กับท่านนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่23ของประเทศไทยเราท่านให้เกียรติมาเป็นประธานมาร่วมมานี่และก็เจ้าภาพใหญ่ก็คือท่านนายกพิชัยเลิศพงษ์อดิศรที่เป็นขวัญใจของพี่น้องชาวเชียงใหม่เรา25อำเภอทุกท่านโอกาสวันนี้ถือว่าเราทุกท่านเป็นผู้ที่โชคดีในชีวิตที่ทุกท่านได้พิชิตการเวลามาสู่วัดม่อนฤาษีแห่งนี้เพื่อร่วมทอดกฐินสามัคคี350วัดบ่งบอกถึงคุณธรรมและความดีที่เราท่านทั้งหลายมุ่งสรรสร้างระหว่างกันท่านทั้งหลายเพราะนั้นวันนี้หลวงพ่อเจ้าอำเภอสันกำแพงวัดโรงวัวแดงได้มีโอกาสมาร่วมอีกเมื่อปีที่แล้วก็มานั่งอยู่ที่นี่นะก็เป็นวันที่เป็นวันประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่งของเมืองเชียงใหม่ของเราท่านทั้งหลายเพราะนั้นวันนี้หลวงพ่อขอฝาก5ดีวิถีพุทธสู่สันติสุขสันติภาพโลก5ดีวิถีพุทธสู่สันติสุขสันติภาพโลก1วันดี2สัญลักษณ์ก็ดี3สถานที่ก็ดีกิจกรรมก็ดีกัลยาณมิตรก็ดีท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นการทอดถวายกฐินจะจบวันพรุ่งนี้หลังเที่ยงคืนมีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านหลาย10ล้านก็ทอดไม่ได้ต้องรอไว้ปีหน้าเพราะฉะนั้นวันนี้หลวงพ่อดีใจที่ได้มาพบท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านคหบดีที่มาร่วมให้กำลังใจท่านพิชัยเลิศพงษ์อดิศรโดยเฉพาะท่าน
นายกสมชายวงศ์สวัสดิ์ที่ไม่ทอดทิ้งคนเชียงใหม่ของเราก็จะมาร่วมกิจกรรมโดยเฉพาะที่เมืองสันกำแพงที่หลวงพ่อเป็นอธิบดีสงฆ์ของอำเภอสันกำแพงอยู่นั่นหลายท่านสุรพลเกียรติชยากรที่ยังอยู่ในหัวใจของพี่น้องชาวเชียงใหม่เราตลอดที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็ท่านพิชัยเลิศพงษ์อดิศรตอนที่เป็นนายกอายุ57หลวงพ่อได้ทำตลปัดให้75 ใบที่เอาใช้อยู่ข้างหน้าเนี่ยแล้วก็เกิด